เชี่ยเอ้ยกล้องแม่งสโลว์ชิบหายสวัสดีครับทำไมพี่บิ๊กชอบหายตัวเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่กล้องมันแบบว่ากล้องจากไชน่าเมดอินไชน่ามันก็แบบว่า แต่ว่าคุณภาพดีนะภาพชัดนะอาจจะแบบโฟกัสสโลว์นิดหน่อยสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีคนทางบ้านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พี่บวงควงเอควงอะไรดีพี่บวงวันนี้ วันนี้ควงอะไรดี ควงอะไรดีวันนี้ อ้าวก็ปกติเป็นหน้าที่พี่บิ๊กนะที่จะต้องเลือกว่าจะควงอะไร วันนี้ควงกระดอไปก็ได้นะฮะสบายๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่น่าตื่นเต้นและเป็นวันพิเศษมากพี่บวงเพราะว่าอยู่ดีเราก็ได้มีโอกาสอันพิเศษมากๆที่ได้คุยกับพี่แดนนี่ฟิตเวย์ครับขออนุญาตเชิญเข้ามาเลยพี่บวงไม่การเสียเวลาได้ครับต้อนรับพี่แดนนี่ครับช่องแชทฮะรวนหนึ่งให้กับพี่แดนนี่ฟิตเวย์ครับ let's go สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีแฟนคลับของบิ๊กกระบวงด้วยนะครับโอ้ครับ thank you very much เลขหนึ่งครับโอ้รวยรัวมากบางคนให้11เลยมาเยอะครับนะครับบางคนให้เป็น1,000ด้วยสวัสดีครับพี่แดนนี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับพี่ที่ได้มีโอกาสนั่งพูดคุยทำความรู้จักครับครับเช่นกันนะครับเคยติดตามช anel ของน้องเหมือนกันครับผมเล็กๆน้อยๆนะพี่ครับไม่เล็กน้อยครับผมว่าเป็นช anel ที่ดังนะน้องๆที่ออฟฟิศผมดูแทบทุกคนแล้วพี่ครับผมก็ยังดูนะใช่ภาพจำมันเป็นยังไงพี่ภาพจำมันเป็นไงฮะภาพจำนะครับทุก3 วิต้องมีคำว่าเจียวอ่ะจริงเหรอพี่มันไม่ทีขนาดนั้นภาพจำของผมเลยคือภาพจำของผมคือเป็นนี้เป็นหลักแต่ว่ามีสาระนะมีสาระแบบมันคอนทราสต์มันรายการมันจะมีความคอนทราสต์มันจะสามารถวิเคราะห์เหมือน logical ทุกอย่างไปหมดเลยเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาเจียวเสร็จปั๊บสักพักหนึ่งเจียวมันก็จะวนกลับไป logical ใหม่แล้ว logical มากเลยแล้วจู่ๆมันก็จะไปเจียวมันเป็นวิธีการนำเสนอที่แปลกนะผมว่าผมก็ไม่ได้วางแผนแบบนี้พี่มันเป็นแบบธรรมชาติออกมาครับ natural มันเป็น natural ถ้าเกิดว่าแนะนำตัวพี่แดนนี่คร่าวๆเนี่ยพี่แดนนี่ตอนนี้แนะนำตัวเป็นยังไงบ้างครับพี่มองตัวเป็นอินฟลูหรือว่าเป็นพ่อค้าหรือยังไงครับรบกวนแนะนำตัวให้กับคนทางบ้านผมไม่ใช่อินฟูนะฮะก็คือหลักๆผมก็เหมือนกับแค่เป็นคนที่ขายเวย์แล้วก็โชคดีที่ว่าปกติเนี่ยเวลาเราขายของเราก็ต้องเหมือนกับเราก็ต้องเรียกว่าอะไรนะเราก็ต้องขอบคุณลูกค้าถูกไหมครับแต่คราวนี้ลูกค้าบางท่านนะฮะลูกค้าบางท่านเขาก็ให้เกียรติว่าเขาเป็น FC ของเราครับแต่ว่าผมเองไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นอินฟูแต่มองตัวเองว่าเป็นคนที่โชคดีว่าเราเป็นพ่อค้าขายของนะครับแล้วปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาต้องมีอำนาจเหนือพ่อค้านะครับแต่อันนี้ลูกค้ากลับซื้อของเสร็จแล้วมาบอกว่าเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นความโชคดีครับแล้วอย่างนี้ถ้ามองตัวเองเป็นอินฟูไหมไม่มองตัวเองไม่เคยมองตัวเองเป็นอินฟูแล้วก็ผมเองไม่ได้ชอบกับการที่ไปออกกล้องหรือทำคอนเทนต์แต่ว่าทำเพราะว่ามันดีกับที่เองตอนเริ่มต้นเนี่ยตอนเริ่มต้นพี่แดนนี่คือเริ่มมาก็คือขายเวย์เลยเหรอครับหรือว่าก่อนหน้านั้นเคยแบบว่ามีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายการแบบว่าคุมน้ำหนักอะไรแบบเนี้ยมีไหมฮะตอนแรกผมมาถึงผมเริ่มขายเวย์เลยนะครับคือตอนนั้นผมอายุประมาณสัก18แล้วก็เริ่มนำเวย์เข้ามาขายเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยากเป็นนักเพาะกายแล้วก็ไม่มีเงินที่จะซื้อเวย์กินเพราะว่าได้เงินเดือนจากแม่15,000แล้วก็เรียนอยู่มสวนะครับแต่ว่าก็เหมือนกับว่าไม่ได้เรียนต่อไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่เอกจิตวิทยาแล้วก็ผมอยากย้ายไปเอกคณิตศาสตร์แล้วก็ย้ายไม่ได้นะครับมันติดเรื่องทางระเบียบของคณะผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นผมไม่เรียนละผมก็อยากจะออกมาเป็นนักเพาะกายแล้วก็ไปเจออาหารเสริมที่ชื่อว่าเวย์โปรตีนครีเอทีนตอนนั้นเนี่ยได้เงินเดือนจากแม่อยู่15,000ถ้าซื้อครีเอทีนกับเวย์โปรตีนอย่างละ1ชิ้นเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยผมต้องเสียเงินอยู่ที่ประมาณสัก 11,000 บาทก็เหลือประมาณสัก 4,000 ไม่กินข้าว 4,000 ใช่ซึ่ง 4,000 นี้ก็ต้องจ่ายค่าหอค่าอะไรซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันไม่พอก็เลยเกิดไอเดียว่าเราคงต้องหาทำธุรกิจอะไรสักอย่างเพื่อมาเลี้ยงรายได้ตรงเนี้ยตอนแรกก็คิดว่าจะไปเป็นเทรนเนอร์แล้วก็คิดอันนี้ด้วยนะจะไปถักโครเชต์อันนี้หามากเลย
what คือไอ้ถักโครเชต์เนี่ยมันเป็นความคิดแวบเดียวเลยแต่มันเป็นความคิดแบบผมมานั่งแท็กซี่ผ่านร้านหนึ่งร้านเนี้ยอยู่ข้างถนนเขาบอกว่าเขาจะขายอันเนี้ยโครเชต์ชุดเนี้ย50 บาทครับถ้าเราถักเสร็จเอากลับมาขายเขาจะรับ 1,000 ครับผมก็ไปซื้อมาชุดหนึ่งถักไปประมาณคือเย็บไม่เป็นเลยครับถักไว้ประมาณ2 ทีก็ไม่เอาละเลิกไม่ไหวครับนะเพราะว่าตอนแรกก็คิดไงถ้าเกิดเราขายสัก1,000 อันมันก็ได้1,000,000แล้วก็ไปจ้างคนนู้นคนนี้คิดอย่างนั้นตอนหลังไม่ไหวครับเอามาเปิดถุงยังไม่ทันจะได้เริ่มหยิบเข็มเลยก็ยอมแพ้ละไอ้เรื่องขายเวเนี่ยคือตอนนั้นได้กลับไปที่อเมริกาไปหาแม่แล้วก็ไปเจอเวถัง 6,500 เนี่ยที่ตะกี้นี้ว่า2 ชิ้น 11,000 นะแต่เวเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6,500 ที่เมืองไทยครับนะครับก็พูดชื่อได้แหละเป็นแบรนด์ชื่อ GNC แต่ก่อนเขาก็จะอยู่ในห้างเดี๋ยวนี้เขาก็ยังอยู่แต่ในถังเดียวกันนั้นน่ะที่เมืองนอกเนี่ยขายปลีกนะ800 บาทโอ้คือราคาต่างกันมากเกิดไอเดียว่าไม่ได้เกิดไอเดียขายนะเกิดไอเดียว่าเดี๋ยวผมจะซื้อสัก6 ถังกลับไปจะได้ประหยัดครับอ๋อครับผมก็เลยซื้อมา6 ถังใช่ซื้อมา6 ถังแล้วก็เอาเข้ามาในด่านศุลกากรคราวนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยโดยปกติเขาก็จะมีเกณฑ์นะว่านำเข้าได้เท่าไหร่เกณฑ์เนี่ยระเบียบมันอยู่ประมาณกิโลนึงครับแต่ว่า6 ถังเนี่ยมันก็ประมาณสัก14 โลได้ครับคราวนี้เขาก็ตอนแรกเนี่ยคือเขาก็เปิดแล้วเขาก็จะไม่ให้แต่ว่ามีพี่หัวหน้าของตม.เนี่ยนะครับเขาบอกว่าปล่อยน้องมันไปเถิดผมอายุ18ไงตอนนั้นปล่อยน้องมันไปมันจะไปอย่างนี้ครับคือถ้าไม่มีพี่คนเนี้ยอาจจะไม่ได้เริ่มขายเวนะครับจำชื่อพี่เขาไม่ได้แต่จำหน้าเขาได้จำฟีลลิ่งได้ก็ได้6 ถังนี้มานะครับก็เอามากินเองแล้วก็มีเพื่อนตอนนั้นไม่ได้สนิทกันมากเล่นฟิตเนสเขาชื่อซีเล่นที่บ้านขมิ้นยิมมันจะเป็นยิมแบบยิมเพาะกายบ้านขมิ้นยิมนี่อยู่ตรงข้ามกองทัพเรือเดือนละประมาณ700 บาทวิธีเช็คว่าจ่ายเมมเบอร์ไม่จ่ายเมมเบอร์เนี่ยจะมีอาเจกเป็นเจ้าของอาเจกจะนั่งมองหน้าแล้วถามว่าเดือนนี้จ่ายยังนี่วิธีเช็คครับคือแค่ความเชื่อใจเนี่ยอาเจกเนี่ยคือแกมีกล้ามแล้วแกมีเด็กด้วยแกมีเด็กอายุ20แต่ตัวแกอายุ70จะมีกล้ามนะแล้วแกปักเทสแกก็จับเด็กแกอยู่ข้างบนคราวนี้อาเจกแกก็มีอยู่รอบนึงแกล้มลงไปหัวฟาดพื้นแกก็เลยเหมือนกับว่าแล้วแกก็กลับมาแข็งแรงมีกล้ามแต่ว่าแกจะจำไม่ค่อยได้แล้วแกก็ไม่เคยจดว่าใครจ่ายค่าสมาชิกวันไหนแกจะใช้วิธีการมองหน้าแล้วถามว่าเฮ้ยมึงจ่ายยังวะมึงจ่ายจริงใช่ไหมแล้วถ้าเกิดใครที่ดูลังเลก็แปลว่าอย่างใครที่หนักแน่นก็นั่นไปมันเทสสกิลด้วยจ่ายแล้วครับจ่ายแล้วมันได้ไม่ได้นะครับบ้านขมิ้นยิมผมมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากคือแกก็จะมีความเป็นคนแบบรุ่นเก่าเก่าเกมผมถามแกว่าเฮียทำไมไม่มีแอร์แล้วก่อนผมเล่นแอร์มาเล่นหรูมาเล่นโรงแรมประมาณ2 เดือนแล้วผมก็รู้สึกว่าผมต้องมายิมที่มันดิบผมจะได้มาค้นพบวิชาการสร้างกล้ามที่แท้จริงผมถามเฮียทำไมที่นี่ไม่มีแอร์แกบอกผมว่าอะไรปะแดงนี่ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนก็เปรียบกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นเหล็กนะถ้าติดแอร์เนี่ยกล้ามมันไม่มามันต้องตีตอนร้อนตีเหล็กเลือดมันจะได้ไปนะอันนี้ความจริงไหมเนี่ยแฟกต์หรือว่าเป็นความเชื่อหรือเป็นยังไงฮะไม่แฟกต์ไม่มีแฟกต์เลยครับผมว่าเฮียแค่ประหยัดแต่ว่ามาถึงว่าเนี่ยนะครับเฮียแกก็จะมีอารมณ์เนี่ยแต่เป็นคนน่ารักนะแล้วก็นึกภาพนะแกจะมียิมใช่ไหมครับแล้วก็มีดัมเบลแบบเก่าๆครับเก่าๆไอ้ที่นี้คือดัมเบลมันจะหลวมต้องคอยคันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันหล่นใส่หน้านะครับแต่ยิมมันฮาร์ดคอร์จริงนะแล้วข้างหลังแกก็จะเลี้ยงลิงที่แกเหมือนรับซื้อมาแบบผิดกฎหมายเอาไว้ขายด้วยใช่ได้เอาไว้ขายนะครับแล้วก็ที่เนี่ยผมมาเจอเพื่อนคนนั้นชื่อซีซึ่งผมก็เลยได้ซีก็ถามผมว่าแล้วเวเดนี่ซื้อที่ไหนอะไรเนี่ยผมก็บอกผมไปที่อเมริกามาซื้อมาถังละ800แล้วผมก็เลยขายให้เขาถังละ800โอ้ขายราคาทุนเลยขายราคาทุนเพราะว่ามันก็แบบมันไม่ได้ตอนนั้นมันไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจนะฮะก็คือรู้จักกันในยิมแล้วเจอไหน22 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือตอนนั้นคนไทยยังไม่รู้จักโปรตีนผงหรือยังไม่กินโปรตีนกันเลยใช่ไหมหรือว่ามันมีน้อยมากแล้วมองว่าโปรตีนผงนี่คือสเตียรอยด์เขาจะบอกมันเร่งกล้ามมันเป็นยาเร่งกล้ามแล้วก็
เป็นผงปุ๊บกินเข้าไปเขาบอกมันจะดูดน้ำจากไตแล้วทำให้ไตตันแล้วไตพังนี่เป็นความเชื่อ ของตอนนั้น ประมาณนี้ณตอนนั้นใช่ครับ โอเค เขาจะคิดว่ามันเป็นสารเคมีมันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับต่อครับ ครับคราวนี้มันก็มีเหมือนกับแบบมีแบบเนี่ยอายุแถวๆประมาณผมหรือว่ามีนักเพาะกายอะไรเงี้ยที่พวกนี้เขาก็จะกินเวย์ครับโดยที่เขาก็รู้ว่าเวย์โปรตีนมันก็ไม่ได้เป็นยานะครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะรู้ชัดเจนเลยว่าอะไรคือยาอะไรไม่ใช่ยาเพราะว่าตัวเขาเองก็ปักยาฉีดยากันอยู่นะครับคราวนี้เพื่อนคนเนี้ยก็ผมก็ขายให้แกไปหลายถังนะน่าจะ2-3 ถังประมาณเนี้ยหมายถึงว่าแกก็มาซื้อทีละถังนะจนมันเป็นถังสุดท้ายผมจำได้เลยมันเป็นรถกล้วยแกโทรมาหาผมรับสายแกถามว่ามีอีกไหมผมบอกไม่มีแล้วผมก็เนี่ยกำลังกินอยู่ถังสุดท้ายเหมือนกันเป็นรถกล้วยเขาก็เลยให้คำพูดคำหนึ่งผมมาว่าแดนนี่แต่เราให้นายได้มากกว่า800นะคำนี้แหละมันเป็นคำที่ทำให้ผมคิดว่าเราสามารถที่จะขายเวย์ได้นี่วะเราทำกำไรตรงนี้ได้นี่ว่าฉุดประกายมากกว่าเดิม800นะครับนะครับผมก็เลยไปทำงานเป็นเทรนเนอร์ที่แคลิฟอร์เนียฟิตเนสครับประมาณสัก3 เดือนได้ใน3 เดือนเนี้ยผมเก็บเงินได้อยู่ที่ประมาณสักราวๆ300,000ครับแล้วก็ผมก็เอา300,000เนี้ยไปซื้อเวย์คือทำ3 เดือนได้300,000คือเป็นเทรนเนอร์ได้เดือนละ100,000เลยเหรอฮะอันนี้คือสมัยก่อนด้วยนะคืออย่างนี้ฮะคือผมเนี่ยเขาไม่รับผมเป็นพนักงานประจำเพราะว่าผมไม่จบป.ตรีแต่บังเอิญว่าผมไปเล่นที่แคลิฟอร์เนียฟิตเนสหลังจากที่เล่นที่บ้านขมิ้นนะผมก็ไปเล่นที่แคลิฟอร์เนียฟิตเนสนะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นฝรั่งครับแกก็แต่งตัวโสมๆทุกวันแต่ว่าตัวแกใหญ่ผมก็เลยไปถามแกว่าแกทำยังไงแกถึงตัวใหญ่เป็นช่วงร้อนวิชาเขาชื่อไซมอนคราวเนี้ยก็คุยกับแกไปมาสักประมาณ 3-4 วันก็ไปเล่นด้วยกันนะก็คือซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเขาหนัก330 ปอนด์คือ150 กิโลอ่ะแบบกล้ามนะแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนกับก็คือคุยกันเหมือนภาษาพ่อกายอย่างเงี้ยคราวเนี้ยก็มารู้หลังจากนั้นไปอาทิตย์นึงว่าเขาเป็น Vice President ของที่ California Fitness เขาก็เลยบอกผมว่าแดนนี่ยูเหมือนแบบว่าพอมีความรู้ยูมาสนใจมาทำงานเป็นเทรนเนอร์ไหมผมก็เล่าให้เขาฟังว่าผมอยากขายเวย์อยากจะเริ่มต้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่างั้นยูมาเป็นเทรนเนอร์เดี๋ยวไอคุยให้แล้วก็แต่ว่าผมก็ไม่มีเงินเดือนนะปกติเงินเดือนจะเริ่มต้นฐาน 8,000 แต่ผมไม่มีเงินเดือนผมก็ไม่ซีเรียสครับผมก็ไปลองดูแล้วก็ไปขายก็ปรากฏว่าขายได้นะครับขายได้แล้วก็ได้คอมรวมกันมาได้เดือนประมาณ100,000 3 เดือนแล้วผมก็ออกมันมีค่าคอมด้วยโอเคมีแต่ค่าคอมอย่างเดียวครับไม่มีอย่างอื่นมีค่าคอมกับค่าเทรน2 อย่างครับแล้วก็คือ3 เดือนแล้วก็ออกก็เอาตรงเนี้ยไปซื้อเวย์มาเริ่มขายครับก่อนหน้านี้มันมีแพชชั่นมายังไงฮะถึงจะมาเข้าไอ้เรื่องออกกำลังกายได้มาจากสาวเหรอหรือมาจากอะไรสาวครับตอนนั้นผมมาจีบคนหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงอยู่นะฮะจีบสาวเป็นหลักใช่คือเดี๋ยวนะก็มีผู้หญิงมาวันนี้นี่คือธุรกิจพันล้านมันมาจากแพชชั่นของการที่จะจีบสาวเหรอผมว่าโลกมันเริ่มต้นด้วยวิธีนี้ทุกคนครับเชี่ยหมายถึงว่าคนเราอยากมีเงินไปเพราะอะไรก็เพราะว่าอยากมีอำนาจเพื่ออะไรมันก็ผมว่าก็เพื่อ2 อย่างครับก็เพื่อสาวกับเพื่อของโลกมันก็มีอยู่แค่เนี้ยครับไม่งั้นเงินมันก็ไร้ความหมายคนนี้ก็อยากว่าถ้าไม่มีคือผมไม่ได้มองเรื่องทะลึ่งหรือเรื่องเงี่ยนเป็นเรื่องไม่ดีนะแต่ผมบอกว่าถ้าไม่มีความเงี่ยนเนี่ยโลกไม่ก้าวหน้าคือถ้าไม่มีเทสโทสเตอโรนเนี่ยโลกไม่ก้าวหน้าไอความคำว่าไฟเนี่ยมันมาจากโฮอร์โมนตัวนี้ไงถูกไหมมันถึงพยายามตะเกียกตะกายพยายามสู้กันพยายามอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้พูดถึงฮอร์โมนเงี่ยนของผู้ชายอย่างเดียวไหมหรือว่าของผู้หญิงด้วยหรือของผู้ชายของผู้ชายอย่างเดียวแล้วของผู้หญิงมันไม่มีค่าพี่ความเซลล์ของผู้หญิงผมว่าแรงขับมันน้อยกว่านะแรงขับในแง่แบบเหมือนแบบจะเอาให้ได้อะไรแบบเนี้ยความแบบบ้าเลือดเสี่ยงที่จะได้แบบเข้าไปเซิร์ฟเกิร์ฟความคลักนะฮะความคลักอันนั้นคือจุดเริ่มต้นแล้วทำไมถึงเน้นเป็นเพราะกายบางคนสมัยก่อน
อาจจะไปสายดนตรีพี่แบบว่าทำให้สาวประทับใจก็ไปเล่นดนตรีหรือว่าอาจจะไปเล่นกีฬาผมเคยแล้ว ของพี่ ผม ทำไม เค ถึ ย ง แล้ว มาเป็นอย่างนี้ ผมกลับมาเมืองไทยแรกๆตอนม.3 เขาบอกแดนนี่ถ้าอยากจีบสาวได้ ต้องดีดกีตาร์เป็น ผมก็ลองดีดทรงซานอยู่4 คอร์ดครับทรงซานเบสิกเริ่มต้น4 คอร์ดแล้วจับไปประมาณ3 วันก็ไม่เอาแล้วไม่ใช่แนวครับ ก็เลยมาเป็นกล้าม ก็มีสาวเนี่ยก็เลยอยากจะมาชวนเขาไปว่ายน้ำก็เลย ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นกล้ามชวนเขาไปว่ายน้ำแล้วก็รู้สึกว่าเรามีพุงก็เลยจะไปซิทอัพ7 วันนัดเขาไว้7 วันก็ไปซิทอัพก็เลยไปซิทอัพ7 วันในระหว่างที่ซิทอัพเนี่ยก็ได้เห็นว่ามีคนอื่นมาเล่นแล้วเขาก็มีกล้ามแล้วเขาก็ยกดัมเบลลูกใหญ่นะครับแล้วก็มีเทรนเนอร์ที่เขาตัวผอมกว่าผมเขาชื่อแจ็คผมจำคนนี้ได้เลยเขาก็บอกว่าแดนนี่เป็นฝรั่งแต่ทำไมยกได้น้อยจังความจริงกรรมพันธุ์เราต้องแข็งแรงนะแต่ทำไมกล้ามเนื้อเราถึงอ่อนแอจังไอ้คำเนี้ยมันก็เหมือนกับแบบเจ็บอะมันเจ็บให้เราต้องแบบเจ็บมีพลังใจครับครับประมาณว่าใหญ่แต่นิ่มอย่างเงี้ยใหญ่แต่มันใช้งานไม่ได้นี่หว่าเป็นคำดูถูกในวัยเด็กทำให้เรารู้สึกว่าตรงนี้เราต้องแบบว่าเติมเข้าไปให้มันเต็มในฐานะที่เป็นลูกฝรั่งเลยมันเป็นดูถูกคลาสสิกก็คือดูถูกในท่าเบนเพสในท่าดันอกเนี่ยคนเริ่มเล่นเวทเนี่ยมันจะเป็นอะไรกับท่าดันอกมากมันจะแบบยกได้เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เห็นคนที่ตัวเล็กกว่าเรามาแล้วก็ยกน้ำหนักได้สบายอะไรแบบเนี้ยก็คือแปลว่าตอนสมัยเด็กๆพี่แดนนี่ชิฟจากการที่ไม่รู้ว่าจะเรียนยังไงดีแล้วก็อาจจะมาทางเทรนเนอร์ไหมไม่รู้แต่จากพัชผูกลายเป็นว่าเราได้เห็นช่องโอกาสในการที่จะทำธุรกิจเวย์โปรตีนใช่เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นก็คือเหมือนแบบบ้าพวกเหมือนกับบ้าพวกอาหารเสริมหรืออยากอ่านเกี่ยวกับพวกยาเล่นอยากอ่านเกี่ยวกับพวกยาอนาโบลิกแล้วก็อยากอ่านเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบที่เมืองนอกเขาสร้างกล้ามกันยังไงเขาอะไรไงมันก็เลยคลุกอยู่กับตรงนั้นคราวนี้พอคลุกอยู่กับตรงนั้นมันก็เกิดคำถามว่าเราจะไปซื้อของพวกเนี้ยยังไงดีพอจะไปซื้อของพวกนี้ไงดีที่เราไม่มีเงินเราก็เลยต้องหาวิธีว่ามันไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจมันคิดว่าถ้าผมซื้อมา24 กระสอบแล้วกินฟรี4 กระสอบแล้วขาย20ก็โอเคแล้วผมเองโดยส่วนตัวใช่ไหมผมคิดว่ามันน่าจะมีคำถามที่ทุกคนสงสัยก็คือตะเกียสรุปได้สาวไหมครับพอแบบว่าพี่แบบว่าอยากได้สาวเราก็เลยแบบว่าไปออกกำลังกายแล้วสรุปมันเป็นไงหรือว่าเราก็แบบพอโดนดูถูกเราไม่สนใจสาวแล้วเราออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ยังสนใจสาวอยู่ก็ได้ทั้งคนนั้นก็ได้อยู่ไม่ได้ล้มเหลวได้อยู่โอเคใช่ครับต้องแชทจะไปคู่กันได้ขอโทษที่ขัดนะตะกี้เราพูดถึงเรื่องของแบบการเริ่มซื้อขายช่วงแรกแล้วเราซื้อมาเยอะแล้วเราก็มองว่ามันมีกินฟรีบ้างอะไรแบบนี้ก็ตั้งใจจะซื้อมากินฟรีเองครับก็นำเข้าผิดกฎหมายแต่ว่าอายุความหมดเราพูดได้นะครับคืออายุความหมายความว่าการกระทำความผิดแต่ละอย่างครับมันจะมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินกี่ปีแล้วในประมวลกฎหมายอาญามาตรา95เขาก็จะเขียนไว้ว่าถ้าโทษเท่านี้ปีนะครับหลังจากจำนวนปีเท่านี้ไปแล้วดำเนินคดีไม่ได้แล้วนะครับเช่นฆ่าคนตายเนี่ยถ้าเราหนีได้20 ปีต่อให้เจอภายในปีที่วันที่1ของหลังจาก20 ปีไปในวันที่1ก็คือดำเนินคดีไม่ได้แล้วเข้าใจนะครับคือผมเองเนี่ยก็พวกนี้มันเป็นเวย์โปรตีนมันต้องมีขอใบอนุญาตนำเข้าเลยใบอนุญาตนำเข้าในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ประมาณว่าเราเนี่ยจะต้องไปดีแคร์สูตร 100% ให้กับอย.ไทยฟังว่าไอ้สิ่งที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยมันมีอะไรนะครับคราวนี้แบรนด์เวย์ที่ผมสนใจจะนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นแต่บริษัทใหญ่ๆที่เมืองนอกนะครับแล้วไอ้เราไปซื้อ10 ถุงเนี่ยและอีเมลไปขอสูตรเขา 100% เนี่ยเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วถูกไหมครับครับฉะนั้นเราถ้าเกิดไปซื้อจากพวกรีเทลเลอร์ครับหมายถึงว่าคนซื้อตามเว็บไซต์ซื้อตามอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่มีเอกสารพวกนี้ให้กับเราอยู่แล้วมันก็เลยต้องนำเข้าแบบมุดเข้ามานะครับมุดเข้ามาก็คือไม่ลงว่าเป็นอาหารเสริมลงว่าเป็นอย่างอื่นนะครับผมก็ไปลงเป็นของใช้ส่วนตัวผมจำได้นะครับโดยอาศัยว่าเราเคยอยู่เมืองนอกมานะครับแล้วก็หน้าฝรั่งคิดเอาเองนะแต่งเรื่อง
แล้วก็ถ้าเกิดเราลงมาเป็นของใช้ส่วนตัวเนี่ย มันก็น่าจะได้มั้งอ่ะก็เลยซื้อแล้วก็นำเข้ามา ปรากฏมาถึงปุ๊บก็จะโดนจับนะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่จับเขาเห็นเขาก็สงสารนะฮะสงสารเขาก็เลยปล่อย เพราะว่าเรายังเด็กอยู่ครับ ก็ประมาณนั้นเพราะว่าไปแบบซื่อๆไปแบบไม่ได้จ้างชิปปิ้งเคลียร์ไงคือเคลียร์ของเอง ครั้งแรกก็เคลียร์ของเองเลยเพราะว่าไม่รู้ว่ามีชิปปิ้งนะครับก็คุยกับคนที่เฟรดว่าพอจะรู้จักกับใครที่ศุลกากรไหมอะไรยังไงไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูให้แต่ในความจริงปุ๊บเนี่ยพอของมาถึงเนี่ยเขาไม่ได้ดูให้หรอกถูกไหมฮะผมก็เลยไปออกของเอง แล้วพอไปออกของเองเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ดูอาการออกว่าไอ้เนี่ยไม่เคยมาออกของหรอกชีวิตเนี้ยผมก็ไปชุดนักศึกษาไปชุดนักศึกษาแล้วก็เดินแบบเพราะว่าด่านศุลกากรตอนนั้นที่ลาดกระบังมันมีหลายจุดมากอะผมงงว่ามันต้องไปไหนครับเอกสารถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าคลองเตยต้องไป13จุดนะก่อนจะออกของได้คราวนี้ก็ไปแล้วก็ไปเหมือนกับว่าพี่เขาก็ถามว่าเอกสารนี้มาไหมเอกสารนั้นมาไหมผมก็บอกว่าไม่ได้เอามาคราวนี้ผมก็เลยคุยกับพี่เขาเลยว่าพี่ของผมมันเป็นโปรตีนพี่มันปลอดภัยมันมาจากอเมริกาครับแต่ว่าผมมันลงมาเป็นของใช้ส่วนตัวบอกแกก่อนครับแกก็เลยไม่ได้จับเพราะว่าถ้าเกิดไปเปิดแล้วเห็นต่อหน้าเนี่ยแกก็คงจับนะครับแล้วแกก็คุยกันในนั้นช่วยกันที่จะปล่อยออกมานะครับแล้วผมก็มีจ่ายเงินไปแหละนะครับก็จ่ายเงินไปตามธรรมเนียมผมมาพูดอย่างนี้ได้เลยพี่แบบชิวๆอย่างนี้เลยมันพูดออกสื่ออย่างนี้ได้เลยพี่แบบว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่แบบในตอนนี้ในเน็ตยังมีโพสต์กันอยู่เลยเคยเห็นคนที่รับเคลียร์ของเข้าเป็นกิโลไหมใช่ไอ้พวกนี้ผิดหมดคือศุลกากรเนี่ยไม่เคยมีหลักเคลียร์ของเป็นกิโลนะถ้ารับเคลียร์ของอะไรก็ได้เป็นกิโลเนี่ยแปลว่าพวกนั้นเนี่ยยอมรับแล้วนะว่าทำผิดกฎหมายนะครับแล้วก็อันนี้ที่ผมบอกก็คือเรื่องนี้มันผ่านมาแล้วเท่าไหร่นะ22 ปีใช่ไหม22 ปีประมาณใช่ไหมครับอันนี้จริงๆ10 ปีก็พูดได้ละเพราะว่าถ้าโทษไม่เกินกี่ปีมันก็ต้องไปดูว่าข้อหาอะไรที่เขาจะฟ้องนะฮะแต่ว่าตรงนี้ผมเองก็มองว่าอายุความมันขาดยิ่งกว่าขาดไปแล้วก็ผมก็ไม่ได้จดแวดไม่ได้เสียภาษีไม่ได้อะไรหรอกไอ้พวกเนี้ยถึงเวลามันก็จะมีครูมาสอนเราเองครับหมายความว่าพอเราขายของไปเนี่ยเราขายไปปุ๊บสมมติเราไปขายตัดราคาคนอื่นเนี่ยเขาก็จะล่อซื้อเราเอาใบเสร็จเราแล้วก็ไปส่งให้กับสัมภากระดูว่าเอ้ยเนี่ยเขาไม่ออกบินมาตรวจสอบหน่อยสิมาซื้อสินค้าแล้วก็บอกว่าเนี่ยมาซื้อสินค้าอยู่นี้นะมารับของตรงนี้ประจำเลยไม่มีอย.อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะโดนเจ้าหน้าที่มาจับยึดของพอยึดของมันเสียของมันก็เอาของคืนไม่ได้ถูกไหมมันก็ต้องพยายามค่อยๆหาวิธีทำที่มันถูกต้องขึ้นเรื่อยๆพี่แดนนี่ขายอยู่นานไหมกว่าจะมาเป็นผู้ผลิตอ่ะมันแบบว่าผมขายแบบกองโจรอยู่สักพักหนึ่งจนกระทั่งเมื่อสักประมาณขายมา3 ปีแบบกองโจรนั่นคือใช้ชื่อบุคคลนี่แหละนะครับนำเข้ามาแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนหลังก็ไปเปิดบริษัทแล้วก็ขอเป็นตัวแทนจำหน่ายคราวนี้เราก็จะขออย.ได้ถูกต้องแล้วครับแล้วก็ขายเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ6 ปีได้ครับจนได้เป็นตัวแทนจำหน่ายมันไล่ไปเรื่อยๆเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในภาคพื้นเอเชียอะไรอย่างเงี้ยของยี่ห้อชื่อว่าไดมาไทส์นะครับผมเคยได้ยินครับคราวนี้ไดมาไทส์เนี่ยเขาเนี่ยขายกิจการเขาทิ้งให้กับโพสที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับเคลล็อกส์ครับอาหารเช้าครับเขาก็มาเทคแต่มาไทยไปแล้วก็มันเกิดการเปลี่ยนชุดของผู้บริหารพอมันเกิดการเปลี่ยนชุดของผู้บริหารปุ๊บเนี่ยแนวคิดมันก็เปลี่ยนไปนะครับหมายถึงว่าพวกเนี้ยเวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องมาลื้อตั้งโต๊ะใหม่ว่าประเทศนี้จะให้ใครเป็นตัวแทนแล้วก็ราคาที่ขายให้กับผมเนี่ยอย่างเช่น account ผมเนี่ยเขาก็จะดึงขึ้นมาว่าเขาขายคนเนี้ยเขาได้มาร์จิ้นตามที่เขาต้องการหรือไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้เขาก็จะต้องมาคุยกับผมว่าเขาจะปรับราคาผมขึ้นหรือเขาจะบังคับให้ผมเพิ่มยอดครับซึ่งไอยอดเนี่ยมันเพิ่มไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราก็โตมาในฐานที่มันสูงมากแล้วครับ
แต่ว่าคนพวกเนี้ยเขาก็จะเอาตัวเลขไปทำ feasibility ในจินตนาการของเขาในจินตนาการเขานะแล้วเขาก็จะบอกว่าประเทศไทยมันไปได้มากกว่านี้อีก x เท่าประเทศฟิลิปปินส์ควรจะไปได้มากกว่านี้มาเลควรจะไปได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยแล้วก็มาบอกเราว่าให้ทำตัวเลขนี้เราก็บอกว่าเราทำไม่ถึงเขาบอกทำไม่ถึงไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยส่วนลดเนี่ยมันต้องรีโมทกลับคราวนี้ส่วนลดที่หายไปส่วนต่างเนี่ยเมื่อเทียบต่อกำไรสุทธิที่ผมเหลืออยู่เนี่ยมันเป็นอัตราส่วนที่สูงมากครับก็เลยมองว่าตั้งแต่ดัมมาไทยเปลี่ยนชุดผู้บริหารใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะมีความเป็นคอร์ปอเรทจัดๆเลยคือทำอะไรปุ๊บมันบอกปุ๊บมันทำเลยพอมันทำปุ๊บต่อรองอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นจะไม่เหมือนกับชุดเก่าครับก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็เลยเริ่มทำอาหารเสริมของตัวเองก่อนก็เริ่มจากของง่ายๆเริ่มจากแอลคาเนทีนเม็ดCLA เม็ดอะไรแบบเนี้ยลองดูว่าเอามาขายคู่กับเวย์ในมาไทยแล้วมันไปได้ไหมก็ไปได้แล้วตอนหลังก็ว่าจ้างโรงงานที่อเมริกาผลิตเวย์เพราะว่าตอนนั้นก็ยังเชื่อคนที่อเมริกาคนไทยเนี่ยยังเชื่อมั่นในสินค้าที่มาจากอเมริกาก็เลยมองว่าถ้าเราทำแบรนด์เราก็ต้องบอกว่ามันมาจากอเมริกานะครับเพื่อให้มันไม่มีเพื่อให้เวลาที่มันเปลี่ยนจากดัมมาไทยไปเป็นตัวเนี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่สวิชมากครับถูกเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแค่ราคาถูกกว่าครับแล้วตอนหลังค่อยมาเปลี่ยนจากเป็นเจ้าอื่นครับหรือยังไงหรือว่าเราก็ใช้ USA ยาวก็ผมก็ใช้ USA ไปอยู่มาสัก2 ปีได้ครับคราวนี้พอใช้ USA มันก็มีประเด็นว่า1คือเขาผลิตให้กับหลายเจ้าบางทีเขาก็ผลิตของให้กับเราไม่ทันนะครับ2เรื่องราคาเนี่ยจริงๆราคาที่เขาให้มันโอเคนะครับแต่ว่าในเรื่องของ R&D เนี่ยเขาไม่ค่อยลงทุนเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตรับจ้าง OEM เขาก็พยายามที่จะ stay lean มากๆครับนะครับแล้วเวลาจะพัฒนาสูตรหนึ่งมันอาจจะใช้เวลาแบบ9 เดือนถ้าเราทำที่ไทยเนี่ยเทียบกันนะ2 อาทิตย์จบแล้วก็ลิ้นของ R&D เขาอ่ะมันไม่มีความเข้าใจในรสชาติคนไทยเช่นรสช็อกโกแลตไม่ใช่ปัญหาแต่รสชาไทยเนี่ยเป็นปัญหามากเคยให้เขาทำชาไทยแล้วเขาเอารสซินนามอนมาให้กินเพราะว่าเนี่ยคือชาไทยเขาขนาดว่าให้ยี่ห้อเลยนะให้ยี่ห้อให้ไปซื้อในห้างที่อเมริกาว่าเนี่ยไปซื้อยี่ห้อนี้มาแล้วเอามานั่นครับหรือว่ารสทุเรียนอย่างเงี้ยเขาก็R&Dเขากินไม่ได้แม้แต่คนเดียวก็เขาไม่มี R&D ที่เป็นเอเชียและกินทุเรียนได้มันก็จะมีความลำบากมากในการจะ approve แต่ละอย่างก็เลยมองว่าผมมันมีที่อยู่ใกล้ๆกับคลังสินค้าเอาไว้เก็บเครื่องมือกายผมก็เลยดูว่าผมอยากจะลองผลิตเวย์เองก็ไปตั้งโรงงานแล้วก็ก็เลยไปดูพวกเรื่องเกี่ยวกับ BOI ส่งเสริมการลงทุนครับนะครับที่มันยกเว้นภาษีนิติบุคคลแล้วก็ภาษีเงินปันผลนะครับแล้วก็เอาไปสร้างโรงงานมันก็จะได้ประโยชน์1นะเราสามารถผลิตได้ flexible ขึ้นเพราะเป็นโรงงานเราเองนะครับ2เรื่องนำเข้าเนี่ยเราจะมีปัญหากับศุลกากรน้อยลงมากเพราะว่าต้องบอกว่าเวลานำเข้าเนี่ยถ้าสินค้ามาเป็นสำเร็จรูปนะครับศุลกากรจะตีความได้กว้างมากนะครับแล้วเราจะเถียงกับเขาได้ยากวิธีเดียวที่เราจะเถียงชนะเขาเนี่ยคือเราต้องทำหนังสือแทงเข้าไปที่กองพิกัดว่าสินค้าตัวนี้ให้กองพิกัดตีมาเลยว่าเป็นไรแล้วกองพิกัดเนี่ยเมื่อตีมาแล้วถือว่าปิดปากในตรวจเพราะว่าถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่การตีกองพิกัดบางทีก็ไม่ได้เป็นคุณกับเราเพราะว่าสมมติในตรวจปกติเนี่ยคิดเราอยู่พิกัด 5% เพราะเขามองมันเข้า5ครับไปถามกองพิกัดอาจจะ10 20 25ก็ได้นะครับก็เลยแต่ว่าพอนำเข้าเป็นวัตถุดิบเนี่ยวัตถุดิบมันมีความนิ่งมันไม่มีส่วนผสมอื่นๆเวมันก็เวพิกัดนี้เลยแต่ถ้าเกิดเวโปรตีนรสช็อกโกแลตมันมีเวโปรตีนมีโกโก้มีสารให้ความหวานรวมกันเนี่ยมันก็จะไปเข้าพิกัดเป็นโกโก้ก็ได้ก็โดน 10% ถ้าตีเป็นเวก็3ถูกไหมถ้าไปตีเป็นอย่างอื่นมันก็จะแพงขึ้นไปอีกมันมีความซับซ้อนแล้วเรารู้สึกว่ามันมีความเป็นเบี้ยล่างเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาเพราะว่าในเชิงข้อกฎหมายเนี่ยหรือข้อเท็จจริงเนี่ยเราไปเถียงเขาก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยดุลพินิจเนี่ยมันอยู่กับเขาถูกไหมฮะพอดุลพินิจอยู่กับเขาปุ๊บสุดท้ายเราชนะแต่ว่าถ้
ถ้าตามหลักเนี่ย ผมเข้าใจว่าเขากักของเราได้45 วันนะ อืม ก็เขาก็ไม่ปล่อยเขาก็ไม่ปล่อยเขาก็มีดุลพินิจเขามองแบบนี้ เรามองอีกแบบหนึ่งครับ อืม ก็เลยอยากจะทำอะไรให้มันทำแบบนี้รู้สึกว่ามันคลีนนะครับ เราก็ไปให้กองพิกัดชี้ทีละตัวแล้วว่ารอแมทตัวเนี้ยเข้าพิกัดไหนเข้าพิกัดไหน อ่าฮะ แค่ชี้เวย์ได้ตัวเดียวก็ผลิตเวย์ได้20 รถละ ครับ อืม อืมแล้วก็มาสร้างโรงงานที่เมืองไทยนะครับ ก็สร้างเป็นคีนรูมคำว่าคีนรูมคือโรงงานอาหารเนี่ยปกติในประเทศไทยเนี่ยเขาก็แค่แบบว่าคุณสร้างคุณไม่ต้องมีแอร์ก็ได้ อืม แต่ว่า ครับ ขอให้แค่ถูกสุขลักษณะนะครับ อืม ตอนนี้ถ้ามีแอร์ขึ้นมาเนี่ย มันก็ดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอย่าง เก็บ พว รั ก กษา เวย์อย่างเงี้ยมันไม่ชอบร้อน อ่า ครับ พอร้อนมันก็มีกลิ่นง่ายถูกไหม ครับ เข้าใจฮะ ครับ คราวนี้ที่ผมต้องทำเป็นคีนรูมเนี่ยเพราะว่าคีนรูมเนี่ยมันทำให้อากาศในนั้นนะมันสะอาด อืม นะครับ ซึ่งไออากาศสะอาดเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต่อการผลิตเวย์แต่มันจะช่วยกรองกลิ่นอื่นๆ ที่อยู่รอบๆโรงงานเราได้ เช่น สมมุติว่าบางทีเนี่ยผมอยู่สมุทรปราการ ครับ พอฝนตกทีเนี่ยมันจะมีบ่อขยะมหาศาลเลย อ่า แล้วกลิ่นเนี่ยมันจะลอยมา อ่า คราวนี้ถ้าโรงงานไหนไม่มีไอ้ระบบกรองอากาศคีนรูมตัวเนี้ย สินค้าของเขาอะมันก็จะผสมไปกับไอ้กลิ่นกรองขยะเนี่ย อ้าวเข้าไปอา ถ้า หา เขา ร ผลิต จบเลย ใช่ คือหน้าฝนก็คือปิดไปเลยผลิตไม่ได้เลย นั่น ถูกไหมฮะ ใช่ใช่ ครับ ก็เลยทำคีนรูมเพราะเหตุผลนั้น ครับ แล้วถามเป็นความรู้ได้ไหมฮะไอ้คีนรูมเนี่ยทำขึ้นมามันลงทุนเยอะไหมครับ ลงทุนเยอะมากไหมเทียบกับถ้าไม่มีห้องแอร์ไม่มีการกรอง แตกต่างกันนะแตกต่างกันผมว่าอาจจะแตกต่างกันตารางเมตรละประมาณ 20,000 บาทนะเพราะว่ามันต้องดูว่าเป็นคินรูมคลาสไหน อันนี้เป็นคินรูมคลาสดีออกคือคินรูมมีอยู่4 คลาสนะฮะถ้าท่องง่ายๆก็100,000 แสนเนี่ยเอาไว้ผลิตยาเม็ดนะครับหมื่นก็ยังไว้ผลิตยาเม็ดเหมือนกันนะครับ แล้วก็พันเนี่ยผลิตยาฉีดละครับ ส่วน100เนี่ย จะเป็นผลิตยาฉีดเหมือนกันแต่จะเป็นจุด CCP เท่านั้นคือจุดที่ต้องการการปนเปื้อนน้อยๆเท่านั้น เช่น จังหวะตอนจะฟิลเพราะว่ายาเนี่ยไปฆ่าเชื้อมาแล้วกำลังจะฟิลอันนี้จะต้องใช้100 อืม ครับ แต่ว่าข้างนอกเท่าไหร่ก็1,000,000ครับ พอไปอยู่ในนั้นมันก็100,000ก็คือมันก็น้อยลง10 เท่า พอมาขายแบรนด์ของตัวเองเนี่ยกับสวิชที่เราเคยเอาแบรนด์คนอื่นเข้ามาเนี่ย มันแบบว่ายอดมันเปลี่ยนแบบว่ากระชากเลยไหมครับมันตรงนี้เราแบบว่าเราต้องมั่นใจขนาดไหนแล้วถึงแบบว่าเฮ้ยโอเค เราตัดอันเดิมแล้วเราจะมาเป็นอันใหม่แล้วตรงนี้โปรเซสนี่ยากไหมพี่หรือว่ามันง่ายห ก็ รือยังไง อย่างที่บอกตอนแรกๆก็ค่อยๆเปลี่ยนกันฮะลองจากตัวอื่นก่อนที่ไม่ใช่เวย์นะครับ อ่า แล้วก็มันก็ไปได้นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงนั้นน่ะจริงๆ ผมว่าเว็บผมอะทำเรื่องพวกการเขียนสรรพคุณสินค้าดีนะครับ เวลาลูกค้าอ่านเนี่ยแล้วเขาซื้อเป็นโปรโมชั่นเซตเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อเพราะตัวสินค้า แต่เขาซื้อเพราะว่าเขาอ่านว่าในเซตเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไร อืม แล้วก็ช่วงที่ผมเริ่มออกมาฉีกเสื้อเนี่ยมันอยู่ช่วงประมาณปี 2015 ซึ่งคือช่วงเวลาที่ผมเปิดตัวแบรนด์ตัวนี้แหละ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมจะใช้นักกีฬา แล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่สามารถสื่อสารกับนักกีฬารู้เรื่อง อ่า เพราะคือต้องบอกว่านักกีฬาเพาะกายบางคนเนี่ยเขาจะมีความบ้านๆมากเลย เขาก็จะถ่ายรูปสินค้าแล้วเขาก็จะเบ่งกล้ามผมใช้ตัวนี้ คราวนี้แอดแบบเนี้ยมันเวิร์กเมื่อสมัยแบบ30 ปีก่อนของตอนนั้นนะแต่ว่าถึงเวลานะประมาณช่วงปี 2014-2015 มันไม่เวิร์กอะไรแบบนั้นครับผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดผมไดเอทนะครับ แล้วผมออกมาพูดกับลูกค้าเองเนี่ย มันน่าจะเล่าเมสเสจได้หมดกว่านะครับ ก็เลยเริ่มไดเอทแล้วก็ออกมาทำคลิปเล่าไปอันที่1อันที่2อันที่3ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็เหมือนกับว่าติดเป็นกระแสขึ้นมาเองไอการฉีกเสื้อเนี่ย จริงๆมันไม่ได้คิดมาก่อนนะแต่ว่าคือฟิลมันได้ พอมันจะจบคลิปพอมันจะจบคลิปมันไม่รู้จะจบยังไงแล้วมันไม่รู้จะจบยังไงก็เลยหาอะไรก็ได้ที่มันเป็นตัวบอกว่าคลิปนี้จบแล้วก็คือการฉีกเสื้อครับใช่ชี้แล้วเป็นภาพแบบว่าเป็นภาพจำเลยนะแบบไอคอนิก11 ปีจาก2015พี่ประมาณตอนนี้เริ่มมาทำคอนเทนต์นี้คือเอาตรงๆว่าขนาดว่าตบเมื่อก่อนอ่ะผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องแบบว่าจะออกกำลังกายหรือจะกินเวย์อะไรเงี้ยแต่คือถ้าเป็นเห็นพี่ฉีกเสื้อเนี่ยคือรู้ว่าอันนี้คือเวย์แบบว่ามันติดตามากครับ
เป็นสุดยอดมาร์เก็ตติ้งนะ อันนี้ไม่รู้ว่าพี่แบบวางแผนมาล้ำลึกไหมหรือว่ามันก็ทำออกมาจากใจ ไม่ แล้ว ไม่ ก็ ไม่ได้วางแผนครับพวกนี้ผมว่ามันเหมือนกับมันก็คงเหมือนน้องตอนที่ทำรายการน้องไปเห็นไอเดียแล้วก็ดูใช่ไหมแล้วก็ ครับ แล้วก็ลองทำไปดูทำแล้วก็ปรับทำแล้วก็ปรับ ลองทำ ของผมก็เหมือนกัน อ่า อืม คือคลิปแรกที่ผมฉีกเสื้อจริง ๆ เลยเนี่ยนะครับ คือผมทำจ็อบว่าจ้างโปรแกรมเมอร์ ครับ แปลกไหมไม่ได้คุยกับลูกค้าด้วยนะ อ่าฮะ คือเหมือนว่าช่วงนั้นน่ะบริษัทผมอ่ะเป็นแรกๆในประเทศไทยเลยที่ทำอีคอมเต็มรูปด้วยตัวเอง อืม นะครับ แล้วผมก็อยากจะจ้างโปรแกรมเมอร์ที่มีความสามารถมา ผมก็เลยจัดแข่งที่เรียกว่าแฮกเกอร์ทอน ก็คือเหมือนกับว่าให้คนที่เขาอยู่สาย security ครับมาสร้างโจทย์ แล้วก็เกณฑ์โปรแกรมเมอร์มา มาแข่ง แล้วก็แฮกใครแฮกได้ก็รู้สึกจะได้เงิน ผมจำไม่ได้แล้วว่าที่1-2 แสนหรืออะไรประมาณเนี้ย โอ้ ซึ่งมันก็เป็นที่ตื่นเต้นของวงการในสมัยนั้นมาก อืม นะครับ อืม แล้วก็จะได้รับเข้าทำงานแล้วก็ผมก็ยินดีที่จะเข้าทำงานฟิตเวย์อะไรแบบเนี้ยคราวเนี้ย มันก็จะมีรางวัลที่มันเล็กกว่านั้นนะครับ แล้วสมัยนั้นหูฟังยี่ห้อบีทมันดัง ผมก็ซื้อหูฟังยี่ห้อบีทนี่แหละมา5 รางวัล ก็คือจะให้โปรแกรมเมอร์คนที่2ที่3ที่4ที่5อะไรเงี้ยได้ แล้วก็จะทำคลิปออกมาเล่าถึงแฮกเกอร์ทอนตัวเนี้ย แล้วก็เล่าไปเล่ามาก็แบบจำได้เลยตอนนั้นวิศวะคณิตกรแบบอะไรเงี้ยครับนั่นอะไรแล้วก็ฉีกเสื้อ ก็เลยเป็นคลิปแรกนั้น นั่นเราเสียเสื้อไปหลายร้อยตัวแล้วนะพี่แดนนี่ชีวิต หลาย แบบ ร้อยตัวแล้วก็มีคนบอกว่าเสื้อเปลืองนะครับ แต่ว่าผมอ่ะเคยไปคุยกับโอกิวี่นะ ฮะ แล้วโอกิวี่เนี่ย เออ คิดค่าทำโลโก้วิ6 ล้านอะ โอ้ motion graphic สมัยปี 2013 6 วิละล้านอ่ะ วิละล้าน แล้วผมก็นั่งคิดว่าแต่เสื้อผมตัว150อ่ะก็ไม่ต้องคิดอ่ะ ฉีกเสื้อดีกว่า แต่ว่าพี่แดนนี่มาวันนี้นี่คือเรียกว่ามาถึงจุดที่เราคาดหวังแล้วไหมหรือว่าเรามองว่าฟิตเวย์มันต้องไปแบบว่าคือไปตี เยอะ ต้องไป ไปกว่านี้ ตี เยอะ กับไอแบรนด์ต่างชาติเลยเราอยากทำขนาดนั้น ใช่ นี่คือเป้าหมาย ครับต้องไปมันจะมีอย่างที่จริงๆ บริษัทที่ไม่ธรรมดาจริงๆที่ผมมองนะก็คือ iHerb กับ MyProtein ครับ iHerb เขาก็จะเป็นเว็บขายอาหารเสริมที่บริษัทแม่เนี่ยอยู่ที่อเมริกานะครับ แล้วก็ตลาดเขาส่วนใหญ่จะเป็น international นะครับเขาก็จะมีแบรนด์ประมาณสักแบบ 3-4 หมื่นแบรนด์เลยรับทุกแบรนด์มาแล้วก็ขายหมดแล้วก็มี house brand เป็นของตัวเองด้วย ครับ นะครับ ครับ แล้วก็คีย์ของเขาก็คือทำ cross border e-commerce เป็นหลัก คือโลกสมัยเนี้ยมันจะต่อไปในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการผ่อนผันปริมาณการนำเข้าให้สูงขึ้นได้ เช่นปกติไปก่อนนำเวย์เข้าได้1 กิโลนะครับ ต่อไปอาจจะบอกว่าเฮ้ยต่อคน10 กิโลได้เลยนะครับ มันก็ทำให้เหมือนแบบว่ามันไม่ติดกำแพงของแต่ละประเทศไง ต่างชาติก็สามารถเข้ามาที่เราได้แล้วก็สามารถไปที่คนอื่นได้ ครับ อารมณ์เหมือนของที่มาจากจีนตอนเนี้ยอารมณ์แบบนั้นนะครับแต่ว่าพอพวกมันเป็นพวกเครื่องสำอางกับพวกฟู้ดเนี่ยจริงๆมันยังติดในเรื่องของกฎหมายอาหารและกฎหมายเครื่องสำอางอยู่ ครับ แต่ว่าเหมือนรัฐเขาก็พยายามจะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในทุกๆปีว่าไอ้แคตตากรีนี้จะปรับปริมาณการนำเข้าเนี่ยให้มันสูงขึ้นเวฟให้คนสามารถคอนซูมจากนอกประเทศได้ ครับ แล้วมันจะทำให้ตลาดเนี่ยโตครับ แล้วปัจจุบันนี่ฟิตเวย์ขายในประเทศไหนบ้างครับ นอกจากประเทศไทย เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นพี่เดนนี่ก็บอกว่าเคยเป็นตอนนี้ก็มีที่เวียดนาม มาเลเซียพม่าครับเป็นหลัก เริ่มไปแล้ว ดูไบมีนิดหน่อยครับ พี่แบบว่ามีจุดขายเลยไหมว่าทำไมของเรามันถึงแตกต่างแล้วมันถึงแบบว่าผลแลบอย่างเดียวผมไม่มีอย่างอื่นเลยของผมคือผลแลบแล้วก็คือฟิตเวย์เป็นแบรนด์ที่ไม่มีลูกเล่นผมจะบอกแบบนั้นเราไม่มีลูกเล่นเวลาเราขายเวก็เป็นเวปกติธรรมดาขายแอสตาก็เป็นแอสตาปกติธรรมดาฟิชออยล์ปกติธรรมดาแต่ว่ามันมีแอสตามันมีฟิชออยล์แล้วมันมีเวอยู่ในนั้นจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อาศัยว่าเราใช้เทรดมาร์คแล้วมันเลยดีแต่เราอาศัยผลแลบแล้วก็วิทยาศาสตร์ครับเป็นตัวยืนยันอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อว่าผมมาตรวจแลบมาตั้งแต่ปี2012แล้วจริงๆแล้วนะครับนะครับแต่ว่าที่ผมมีผลแลบ amino acid breakdown นะฮะที่เขาเป็นประเด็นกันว่าเฮ้ยวิธีการปลอมโปรตีนด้วยการ spiking เนี่ยผมมีผลแลบเนี่ย
ที่ผมหาเจอเป็นหลักฐานเนี่ยปี 2013 หมายถึงว่าผมเริ่มตรวจตั้งแต่ปี 2013 ครับ ใน amino acid breakdown นะ แต่ถ้าตรวจไนโตรเจนเนี่ยผมตรวจแต่ปี 2010 แล้ว คือผมเชื่อมาตลอด แล้วผมโดนโจมตีด้วยว่าผมมาขายของปลอมพอผมโดนโจมตีว่าผมมาขายของปลอมเพราะคนเนี่ยจะไม่ชอบผมเยอะมากเพราะว่าคือนึกออกไหมว่าตอนที่ผมเริ่มขายเวย์ผมก็ไม่ได้เป็นคนแรก ครับ มันก็จะมีเจ้าที่ขายเวย์อยู่ประมาณสัก3-4 เจ้า แล้ว 3-4 เจ้าเนี่ยเขาก็จะโทรมาคุยกับผมว่าให้ผมเนี่ยหัวราคากันกับเขาคือ3 เจ้านั่นเนี่ยเขาก็คุยกันว่าเขาจะขายไอ้ถุงที่ซื้อมาถุงละ 1,500 เนี่ยเขาจะขายถุงละ 6,500 กันครับถุงละ 6,500 เขาจะไม่ขายถุง 6,500 แล้วผมเนี่ยก็ไปตั้งบนเว็บไซต์ว่า 3,900 ครับสักพักหนึ่งเนี่ยพวกนี้เขาก็จะโทรมาแล้วเขาก็จะบอกว่าให้ปรับราคาขึ้นให้หน่อยเขาจะคุยดีๆนะตอนแรกนะเขาจะคุยดีๆก่อนแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเรามาแข่งกันเองเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือลูกค้านะใช่เลยซึ่งเขาบอกว่าทำแบบนั้นอ่ะมันก็เหมือนกับเฉือนเนื้อกันเองอ่ะเพราะว่ามันก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าทำตลาดพังพี่ขายอยู่เดือนละ100 ชิ้นถ้าแดนนี่มาตัดราคาพี่ชิ้นละ 2,000 บาทพี่ก็หายแล้วเดือนละ 200,000อย่างเงี้ยแล้วแดนนี่ก็หายไป 200,000แล้วแดนนี่ว่าคุ้มไหมล่ะแดนนี่อาจจะยังทำมาไม่นานนะมันมีต้นทุนนู้นต้นทุนนี้ต้นทุนนั้นนะครับแต่ว่าผมเองอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรลึกซึ้งนะคือผมซื้อมาเนี่ยรวมทุกอย่างเนี่ยรวมค่าเคลียร์ด้วยนะก็ 1,500 แล้วผมก็ขาย 3,900 คือมันก็เฮลตี้มาจิ้นแบบสุดๆแล้วอ่ะโอเคก็ 100% นิดๆใช่ครับซึ่งผมก็มองว่าถ้าเราขายแพงกว่านี้สุดท้ายวันหนึ่งมันก็จะมีคนที่เอาเข้ามาแล้วก็ขายถูกไปอีกเอาเข้ามาแล้วขายถูกไปอีกแล้วก็จะเสียลูกค้าไปครับครับก็เลยทำให้คนกลุ่มเนี้ยเขาไม่ชอบเขาก็เลยมาโจมตีว่าไอ้ของผมที่มันขายได้ราคาเนี้ยเพราะมันปลอมของเขาเนี่ยจริงๆพี่โดนบ่อยไหมโดนโจมตีบ่อยไหมเหตุการณ์ที่ต้องเจอเรื่องดราม่าบ่อยครับบ่อยแล้วก็หลายรอบด้วยบ่อยแล้วอันนี้ผมถามเพิ่มได้ไหมครับเพราะว่าผมเคยได้ยินมาจากคนที่ทำธุรกิจแนวนี้เหมือนกันแล้วก็พอเริ่มโตมันก็จะมีศัตรูแต่ว่าของที่อื่นที่ผมได้ยินมามันจะโหดกว่านี้มากคือบางที่ก็คือมีแบบว่ายิงขู่หรือแบบบางคนก็ต้องจ้างบอดี้การ์ดอะไรแบบนั้นเลยต้องมีทีมบอดี้การ์ดดูตลอดเวลาจะไปไหนมาไหนทีมบอดี้การ์ดจะเป็นคนจัดการอันนี้มีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมครับยังไม่มีแบบว่ามายิงขู่นะครับมีแต่ว่ามีคนโทรมาหาว่าตอนนี้กำลังจ้างคนจะมาเก็บนะครับแต่ว่าโดนยิงขู่เนี่ยยังไม่เคยแล้วพี่ทำไงครับมันจะมาเก็บแล้วว่าเราทำไงอ่ะทำอะไรไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันก็ไม่มามันก็เป็นบลัฟแล้วก็ฉีกเสื้อแบบแม่สู้แม่งไปเหรอครับมันก็เป็นบลัฟเป็นบลัฟนะพวกนี้มีบลัฟเยอะบลัฟมาขอเงินก็มีนะฮะมีอีเมลมาอย่างเงี้ยบอกว่ารู้มาตลอดว่าเราเนี่ยทำเรื่องผิดกฎหมายเราไม่จ่ายภาษีขอให้โอนเงินเข้าไปในบัญชีนี้ภายในเวลาวันนี้ไม่อย่างนั้นจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้จริงๆก็ผิดรีดเอาทรัพย์เรื่องปวดหัวของคนทำธุรกิจครับแต่ว่าเขาก็แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็จะมีครูมาให้เราได้เรียนรู้ก็คือเนี่ยล่อซื้อออกบินไม่ออกบินแต่ก่อนแวดผมก็ไม่ได้จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างเงี้ยครับเหมือนกับ 99.99% ในประเทศไทยนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยก็คือทำให้มันถูกต้องหมดหรือศุลกากรก็เหมือนกันศุลกากรมันก็จะมีอารมณ์ว่าอย่างเช่นเนี่ยเรารู้ว่าคนเนี้ยโกดังอยู่นี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปรู้มาว่าเนี่ยเขาเอาของเข้ามาที่ท่านี้ถ้ายิ่งรู้ชื่อบริษัทเนี่ยยิ่งง่ายเนี่ยครับก็จะไปแจ้งเขียนเป็นขอรางวัลนำจับแล้วก็จะไปแจ้งว่าเดี๋ยวจะมีของผิดกฎหมายนะเข้ามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมีคู่แข่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าเขาแจ้งแล้วเขาได้รางวัลนำจับด้วยนะแล้วคือต่อให้เดี๋ยวนะต่อให้มันจะเป็นของถูกกฎหมายแต่ว่าถ้าเขาไปแจ้งว่าจะมีของผิดกฎหมายเข้ามาตามหลักเขาก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจอะไรอย่างนี้เหรอแบบนี้ป่ะแต่ว่าตอนนั้นผมนำเข้าผิดไงไม่มีใบอนุญาตไงครับอันนี้ถือว่าเป็นการแกล้งกันทางธุรกิจอะไรแบบนี้ใช่ครับเพราะว่าทุกเจ้ามันก็รู้กันหมดว่าผิดทุกเจ้าอย่างเงี้ยอย่างเช่นถ้าเกิดผมดูเวเมืองนอกตอนนี้ผมก็รู้เลยว่าเจ้าเนี้ยผิดชัวร์
ผิดในที่นี้คืออาจจะนำเข้ามาถูกแต่ขึ้นทะเบียนอาหารเท็จขึ้นทะเบียนเท็จคืออย่างนี้ สมมุติว่าผมเอาอาหารเสริมเข้ามาจากอเมริกานะฮะอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่เสรีมากอินกรีเดียนคุณจะใส่อะไรก็ได้เยอะแยะไปหมดเลยแล้วคนก็จะชอบเพื่อเหตุผลนั้นคราวนี้พวกเนี้ยมันก็กลัวโดนเจ้าหน้าที่จับมันก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนอาหารไว้ปรากฏว่าไอ้ส่วนผสมพวกนี้มันขึ้นไม่ได้เลยมันสมมติมีอยู่5 ตัวมีแค่ตัวเดียวที่มันผ่านในประเทศไทยมันก็จะต้องไปขึ้นไว้ว่ามีตัวนี้แค่ตัวเดียวแล้วก็ใส่ชื่ออื่นๆลงไปที่เป็นชื่อหลอกที่เมืองไทยให้แล้วก็ได้เลขทะเบียนมาฉะนั้นพอเราดูผิวเผินเนี่ยก็บอกให้ตัวนี้มีอย.เวลาที่เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรสมัยก่อนดูเนี่ยก็โอเคตัวนี้มีอย.มันก็จะพอที่จะต่อรองแล้วก็คุยได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยเขาไม่เชี่ยวชาญเรื่องของอาหารวันหนึ่งเนี่ยเขารับหลายแบบมากครับคราวนี้มันก็เลยมีคนที่ทำแบบนี้แต่ตอนหลังเนี่ยระบบรัฐเขาก็เปลี่ยนไปอย.เนี่ยเขาก็ไปตั้งหน่วยงานแยกในกรมศุลเขาเองเลยแล้วก็ให้ผู้ประกอบการทุกคนที่จะนำเข้าอาหารเสริมเนี่ยคีย์ข้อมูลไว้ล่วงหน้าว่าจะเอาอาหารเสริมรายการไหนเข้ามาบ้างแล้วถึงเวลาเนี่ยเจ้าหน้าที่กรมศุลนะจะสุ่มตรวจสินค้านะครับแล้วถ้าเกิดเขาไม่แน่ใจเนี่ยเขาก็จะส่งหาเจ้าหน้าที่อย.เจ้าที่อย.ก็จะเอามาดูเฮ้ยฉลากจากเมืองนอกเขียนว่ามี5 ตัวนี้นี่นะแต่ทำไมในใบอนุญาตสูตรคุณเนี่ยที่คุณขึ้นทะเบียนไว้มีแค่ตัวเดียวอย่างนี้มันก็ไม่ตรงสิครับฉะนั้นคนที่มีเลขอย.แบบเนี้ยเขาก็ต้องไปจ่ายตังค์เจ้าที่กรมศุลว่าไม่แทงถามอย.ได้ไหมเพราะมันเป็นดุลพินิจของเจ้าที่ในตรวจว่าจะแทงไปถามอย.ไหมเข้าใจอย่างเงี้ยเวลานำเข้าอาหารเสริมจากเมืองนอกมันจะมีประเด็นประมาณนี้ตลอดเรื่องนี้ก็ไม่ได้ดูเหมือนจะปวดหัวกว่าไอ้ดราม่าล่าสุดที่เป็นของกูรูเช็คใช่ไหมปวดหัวกว่าเยอะปวดหัวกว่าเยอะมันเป็นใจแข็งแค่ไหนมันก็ต้องบอกว่ามันก็จะนอนไม่หลับถูกไหมเพราะว่ามันมีความไม่แน่นอนน่ะแล้วก็คือตำรวจก็มาวุ่นวายเต็มไปหมดครับถูกไหมครับเขามาวุ่นวายเต็มไปหมดเพราะว่าเราจะทำอะไรบางทีมันก็ไม่ถูกทุกอย่างมันก็พันกันไปหมดอย่างเงี้ยเลขทะเบียนก็ไม่ถูกต้องภาษีก็ไม่ได้เสียอะไรแบบเนี้ยพอถึงเวลาจะออกมาบอกเฮ้ยสินค้าตัวเองไม่มีปัญหามันก็จะโดนขุดแผนอื่นขึ้นมาถูกไหมแล้วประเด็นนี้ล่ะแล้วประเด็นนั้นล่ะครับคราวนี้ว่าพอมาทำให้มันถูกต้องพอเราผลิตเองปัญหาพวกนี้มันก็หายไปหมดแต่มันก็มีปัญหาอีกด้านหนึ่งอีกแทนเพราะว่าตอนนี้เราต้องมาเป็นคนผลิตแล้วไงมันก็ technically challenging ครับต้องชอบทำแล้วก็ภาษีมันก็เยอะไงถูกไหมคืออย่างผมไม่ได้มีเจตนาโม้นะครับแต่ว่าอย่างเช่นว่าสมมติงบการเงินผมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมันประมาณ 1,160 ล้านนะถ้าเกิดแต่ก่อนรายได้นะฮะถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยผมไม่ได้เสียแวดผมก็จะประหยัดได้คร่าวๆก็ 7% ของตรงนั้นนะผมก็จะประหยัดไปได้ปีละ70 ล้านครับครับโดยที่ลูกค้าก็จ่ายเงินเท่าเดิมหรืออะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับเพราะแวดจริงๆที่มันจะไปเสียเนี่ยมันจะเสียน้อยมากครับแล้วบริษัทแบบนี้เยอะในประเทศไทยก็คือหมายความว่าลักษณะของบริษัทพวกนี้มันจะเป็นบริษัทที่ขาดทุนต่อเนื่องครับแต่ยังทำอยู่ครับซึ่งแล้วผมครับซึ่งมันเป็นหลักความจริงที่มันอยู่ในประเทศไทยนะฮะคือเราไปกินร้านอาหารข้างทางก็ได้แล้วเราก็ลองบอกเขาว่าพี่ขอใบกำกับหน่อยก็ไม่มีให้ผมเคยทำนะเขามีให้แต่ว่าพวกนี้เขามีให้แต่ว่าเขาจะเลือกออกเฉพาะคนถ้ามีคนไหนไปขอเขาก็ออกแล้วเขาก็จะจดเอาไว้ว่ามันมีการออกไปในบินนี้ถึงเวลาเขาส่งสำนักงานบัญชีเนี่ยเขาก็จะต้องส่งบินของเราไปด้วยเพื่อให้เวลาที่เราไปใช้บินภาษีเนี่ยเคลมเนี่ยแล้วทางฝั่งตัวเองเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาครับคือการหลบแวดเนี่ยมันมี2แบบ1ไม่ไปจดเลยไม่จ่ายเลยนะครับแบบเนี้ยคนปกติไม่ค่อยทำเพราะคนปกติรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยพวกนั้นต้องเป็นอาชญากรแบบมืออาชีพจริงๆเลยนะครับใช่คือถ้าไม่จดมันโดนคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาก็จะไปจดทะเบียนแล้วก็ให้มันมีไว้หน่อยว่ามีจดแวด
อืม แล้ว ครับ ก็ส่งบางบิน อันนี้ อย่าง คือ เช่ ความเป็นจริง อย่างเช่นเนี่ยผมโดนคู่แข่งทักเข้ามาว่าเอ้ยขอบินหน่อยผมก็ออกบินให้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร อืม ครับ อืม แต่จริงๆกฎหมายบอกไว้ว่าคุณต้องออกทุกบิน อืม ถูกไหมครับฉะนั้นเราเข้าเซเว่นเราจะเห็น เราจะเอาไม่เอาเขาก็จะให้ใบเสร็จเราอยู่นั่นแหละ อืม อืม อืมครับ แล้วผมถามนิดนึงครับ คือเท่าที่ฟังมาเนี่ย มันเหมือนว่าตั้งแต่ตอนที่พี่เริ่มทำตั้งแต่20 กว่าปีที่แล้วมาถึงตอนเนี้ย มันฟังดูราบรื่นคือในมุมของคนฟังนะ มันมีจังหวะไหนไหมที่มันแบบเป็นเรียกว่าพายุลูกใหญ่เลยที่แบบไอ้ชิมไม่ไหวแล้วว่ากู เออ อ อ ยากจะเลิกทำแล้วว่าหรือว่ามันจะล้มละลายมีไหม เออ ถ้าเอา เออ ที่ เออ พี่นึกได้ มันไม่น่าจะแบบว่า อืม ง่ายอย่างนั้นไหมพี่หรือไง ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาคนมากกว่าปัญหาพนักงานมากกว่า อ๋อ ถ้าเป็นแบบนั้นนะจะเป็นปัญหาพนักงานมากกว่า เช่น มีโปรแกรมเมอร์จะยึดเว็บไซต์ไปอะไรแบบเนี้ย อ๋อเป็นปัญ แล้ว หา เว็บ ภาย ไซ ใน ต์มัน เล็ เป็น ก ช่อง ๆน้ ทา อง ย หลักของเรา เออ เว็บไซต์เป็นช่องทางหลักของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ๆแต่ทางธุรกิจก็คือไม่มีปัญหาอะไรก็คือมาแบบว่าโอ้โหตั้งแต่ ก็ เริ่มต้น อันนั้ จ น น เป็นปัญหาธุรกิจไงเพราะว่าถ้ามันยึดเว็บไซต์ไปก็ใช่ไหมล่ะธุร ใช่ กิจ ใช่ มัน ใช่ ก็ หมายถึงว่า มันก็ดับไปเลย คือการที่ ก็มี พี่ เรื่องเวย์ปลอม พี่แดนนี่มา เวย์ ทำ ปลอมที่โดนหนัก เรื่องเวย์ปลอมเหรอ ใช่โดนโจมตีเรื่องเวย์ปลอมเพราะว่าทุกเจ้าเขาลงขันกันโจมตี อันนี้คืออัน อืม เดียวกับอันล่าสุดไหมไม่คนละอันกัน ไม่ใช่ครับ อันล่าสุดนี่ยังถือว่าเบาครับเบามาก โอ้โหแล้วคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยนะ บางทีคนมันไม่สนใจความจริง ถ้าสมมุติว่าเขามาโจมตีแล้วคนเชื่อเยอะๆ มันก็ส่งผลกระทบจริง ๆ กับรายได้ของ ตอนนั้นต้องบอกว่าจริงๆมันมีคือคนในวงการเล่นกล้ามเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มมีพรรคมีพวกกันนะครับ แต่ว่า อืม ผมเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สนิทกับคนในวงการนี้กับใครเป็นพิเศษถูกไหมฮะแล้วก็เหมือนกับผมก็ทำการค้าปลีกแล้วก็เป็นคนคล้ายๆกับว่ายอมหักไม่ยอมงออย่างเงี้ยคือผมชอบใครผมก็คุยกับคนนั้นนะครับ ผมไม่ชอบใครผมก็จะไม่แกล้งแสดงออกว่าผมคุยได้ อืม ครับคราวนี้ในวงการเพาะกายสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีนักเพาะกายที่เขาอายุเยอะกว่าเรานะครับ แล้วเขาก็ต้องการให้เราเข้าหาเขาแบบเคารพเขานะครับครับคราวนี้ผมก็มองว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นสายในสมาคมในอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ไหว้เขาไม่ทักเขาอย่างเงี้ยฮะจุดเริ่มต้นมันก็จะเริ่มจากประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะเริ่มจากป้าเนี่ยแดนนี่เป็นคนแบบนี้แล้วก็มีคนที่มาขายเวย์นะครับ คนขายเวย์คนเนี้ยเขาก็ขายโปรตีนเนี่ยต่ำกว่าฉลากเนี่ยไปประมาณ 50% แล้วผมเนี่ยก็เอาไปตรวจแลบเอาไปตรวจแลบสมัยนู้นเลยนะแล้วก็ส่งบอกเจ้าของเว็บบอร์ดเพราะว่าคนนี้เขาขายในเว็บบอร์ดผมก็ขายในเว็บบอร์ดนี่เหมือนกันผมก็ส่งบอกเจ้าขายเว็บบอร์ดนะครับพอคนนี้เขาทราบว่าผมเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลแล้วก็เป็นคนออกมาแฉตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าโปรตีนเขาตก 50% จริงและเขาขอโอนเงินคืนลูกค้า 50%คือโปรตีนเคลมว่ามี90แต่ความจริงมี 4-5เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดโอนมา 2,000 เดี๋ยวคืนให้ 1,000 นะครับ ก็ได้ไปครึ่งนึงแล้วครับคราวนี้ว่าคนเนี้ยจริงๆแกผมไม่อยากพูดชื่อแกเรื่องมันผ่านมานานแล้วแต่แกเป็นคนที่เป็นคนมีเสน่ห์แกเป็นคนมีเสน่ห์เวลาใครคุยกับแกก็จะรู้สึกว่าแกเป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ตัดสินคนเป็นคนเข้ากับคนได้อะไรเงี้ยครับมันแกก็เลยมีพรรคพวกประมาณนึงคราวนี้ไอ้พรรคพวกกลุ่มเนี้ยมันก็สะสมตัวแล้วก็ก่อขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่ๆไอ้กลุ่มใหญ่ๆเนี้ยก็เลยมาตั้งกลุ่มใน Facebook ขึ้นมากลุ่มนึงถูกไหมฮะแล้วก็เอาสินค้าฟิตเวย์เนี่ยไปโพสต์แบบในนั้นเสียหายแล้วถ้ามีใครก็ตามเนี่ยที่ชมสินค้าฟิตเวย์เนี่ยนะครับที่มาในเพจฟิตเวย์แล้วชมสินค้าฟิตเวย์นะคนกลุ่มนี้ก็จะลุมทักไปหาอินบ็อกซ์แล้วก็ไปพูดเรื่องลบๆเกี่ยวกับสินค้าฟิตเวย์คนนี้ฟังแล้วก็บอกว่าแบบประมาณว่าไปบอกลูกค้าว่ามึงกล้ามกระจอกมึงไม่รู้หรอกมึงโดนแดนนี่หลอกอะไรแบบเนี้ยกูเป็นระดับนักกล้ามอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ลูกค้าก็เหมือนกับแบบว่าเปลี่ยนไปอยู่ข้างนั้นแทนแล้วก็เนี่ยทำแบบเนี้ยเหมือนก่อกวนธุรกิจอยู่อย่างเงี้ย
อืม จนกระทั่งเขาก็ไปเจอลูกค้าคนหนึ่งของฟิตเวย์ที่เขามาซื้อสินค้าฟิตเวย์เป็นเด็กมหาลัย ครับ เด็กมหาลัยคนเนี้ยก็ก็ถูกคนกลุ่มเนี้ย ชักใยแล้วก็หลอกใช้นะครับ แล้วเขาก็ด่าสินค้าฟิตเวย์นู่นนี่นั่นคราวเนี้ย ผมก็เลยฟ้องเด็กคนเนี้ย ว่าหมิ่นประมาทเพราะว่าเด็กคนเนี้ยเปิดชื่อจริงว่าตัวเองคือใครแต่คนที่เหลือเนี่ย มันจะใช้เฟซอวตารหมดคือเด็กเขาโดนชักใยโดนยืมมือมาอีกทีนึงโดนยืมมือมานะครับ ก็ไปฟ้องพอฟ้องเด็กคนนี้ปุ๊บเด็กคนนี้มันก็บอกว่าฟิตเวย์แม่งมีหมายสารมากูแม่งไม่กลัวหรอกเวย์แม่งผสมหมอยอะไรเงี้ยมันก็จะพิมพ์แบบเนี้ยพวกเนี้ยเวลามันออกมารีวิวสินค้าเนี่ยมันจะไม่ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยโปรตีนตัวนี้ผลตรงนี้แลบอย่างนี้ครับพอผมเอาผลแลบให้ดูมันก็จะบอกว่าระวังไว้ไอ้นี่มันเป็นอัจฉริยะหมายถึงแดนนี่นะแดนนี่มันเป็นอัจฉริยะมันมีวิธีที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างบนโลกนี้แต่ว่ามันก็จะมีการคุยกันเรื่องตลกด้วยว่าเนี่ยมันเดินไปเห็นข้างบ้านแล้วมองเข้าไปไอ้คนในกลุ่มนี้นะมองเข้าไปแล้วมองเข้าไปข้างบ้านแล้วเห็นเนี่ยผมเนี่ยกำลังปลอมเวแล้วกำลังแปลกเวอยู่เลยนะครับแล้วมันก็บอกว่าผมมีไร่มันสำปะหลังที่จีน What the fuck ไร่มันสำปะหลังนะเชื่ออะไรเนี่ยเพราะว่าถามว่าเอาไว้ทำอะไรแป้งเนี่ยมันต้องบอกว่าเวผสมแป้งมันบอกว่าเวฟิตเวผสมแป้งคือไดมาไทต์ผสมแป้งมันก็เลยบอกว่าผมมีไร่มันสำปะหลังอยู่ที่จีน แล้วก็เลยปลูกมันสำปะหลังเอามาสกัดเป็นแป้งแล้วก็เอาแป้งเนี้ยไปใส่กระป๋องแล้วก็ไปแปะฉลากเป็นไดมาไทต์เป็นออปติมัมเป็นอะไรแล้วเอาเข้ามาขาย แล้วเวลากินเนี่ยกล้ามก็เลยแฟบแต่ถ้าเกิดกินของแท้กล้ามก็เลยฟูพี่ฟ้องไอ้ยี่นี่ไปอ่ะไอ้ยี่นี่คือโดนฟ้องไปไอ้ยี่นี่บอกว่าโปรตีนมีหมอยนั่นแหละที่โดนฟ้องไอเวผสมหมอยเนี่ยผมยังจำได้เลยว่าผมมาไปเบิกความที่ศาลครั้งแรกในชีวิตผมนะตอนนั้นปี56ครับศาลท่านนี้เป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงแล้วก็ท่านขึ้นคนเดียวนะครับเพราะว่าความผิดหมิ่นประมาทเนี่ยโทษมันต่ำโทษมันแค่2 ปีนะฮะศาลท่านขึ้นคนเดียวแล้วผมก็ต้องอ่านว่าผมเสียหายยังไงพี่ผมขอโทษเลยพี่เยี่ยผมแตกแล้วผมขอไปสงบสติอารมณ์นึงโดนโปรตีนผสมหมอยก็เลยไปเยี่ยแตกของจริงอันนี้ที่เล่ามานี่คือเรื่องจริงหมดมันจะการโจมตีมันจะแบบมันจะ primitive ครับมันจะไม่ได้โจมตีแบบใช้แฟกต์หรือว่ามีชั้นเชิงอย่างเงี้ยโอ้อันนี้เรื่องตั้งแต่กี่ปีแล้วฮะนี่น่าจะประมาณปี56มั้งอ๋อประมาณ9 ปีแล้วใช่ไหมครับใช่ไหม56อุ้ย10 กว่าปีแล้วเกิน10 กว่าปีโอ้แล้วไอตอนนั้นที่เขาบอกว่าลุมโจมตีกันแบบเนี้ยมันกระทบเยอะไหมฮะทางตัวเลขหรือว่าทางตัวเลขจริงไม่ทางตัวเลขจริงต้องบอกว่าทุกครั้งที่มีการโจมตีทางตัวเลขจะดีขึ้นตลอดนี่มันก็เป็นเรื่องที่ผมแปลกใจนะเพราะว่าคือต้องบอกว่าข้อดีของคนกลุ่มนี้เวลาเขาโจมตีเนี่ยเขาโจมตีแบบ primitive มากพอเขาบอกว่าเวผสมหมอยเนี่ยคนมันจะแบบไม่น่าจะใช่เรื่องจริงละถูกไหมแต่ถ้าเกิดเขาออกมาคือเขาจะเอาเรื่องง่ายๆนะถ้าเขาให้เอาผลแลบออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยโปรตีนมันตกไป 50% Photoshop ผลแลบขึ้นมาสักใบหนึ่งก็ได้แล้วสร้างกระแสแบบเนี้ยผมว่าผลเนี่ยมันจะไปกว้างกว่านี้มากก็จริงครับแล้วก็สมัยนั้นมันจะเป็นการใช้วิธีการดูแพคเกจจิ้งสมมุติว่ามีผมนำเข้าแบรนด์มาใช่ไหมอย่างไดมาไทต์อย่างเงี้ยบางล็อตเนี่ยเขาก็ใช้ฝาที่เป็นฝาเรียบๆบางล็อตเขาก็ใช้ฝาที่สกรีนคำว่าไดมาไทต์คนมันก็จะไปบอกว่าไอ้ฝาเรียบเนี่ยของปลอมไอ้ฝาที่สกรีนโลโก้มาเนี่ยของจริงมันจะใช้วิธีการดูแบบนี้แล้วมันมีอยู่รอบหนึ่งไดมาไทต์เนี่ยแม่งดันทำช้อนแล้วก็พิมพ์คำว่าไดมาไทต์บนช้อนนะแต่ว่าสะกดคำว่าไดมาไทต์ผิดสะกดว่า DY แล้วก็ AMTIZE มันก็มีคนไปเจอผมไม่ได้เจอนะมันมีคนไปเจอแล้วก็บอกว่าเนี่ยจับได้แล้วก็ฟิตเวย์แม่งปลอมชัวร์เพราะว่าช้อนสะกดผิดไงไอโรงงานที่จีนนั่นน่ะ
มีอยู่จริงชัวร์ไอโรงงานจีนเนี่ยสะกดช้อนผิด The fuck ครับ ผมก็เลยส่งอีเมลไปหาเดมาไทก็ทำจดหมายชี้แจงกลับมาว่าช้อนเขาพิมพ์ผิดจริง แล้วเขาก็สินค้าล็อตที่ช้อนพิมพ์ผิดเนี่ยมีส่งไปประเทศไหนบ้างรวมถึงประเทศไทยให้รายละเอียดอย่างเงี้ยพอคนไปเห็นจดหมายชี้แจงเนี่ยมันก็บอกว่ามันเห็นผมไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ครับ แล้วหิ้วเงินเนี่ยประมาณ500 ล้านบาท what ขึ้นไปบนเครื่องบินไปที่เดมาไทยแล้วก็เอาเงินเนี้ยไปวาง เพื่อให้ออกจดหมายใบนี้ออกมา มันที่ผมบอกว่าจินตนาการมันจะแบบ มันไม่ปกติอ่ะใช่ โอเคฮะกลับมาต่อเรื่องตอนขึ้นศาลครับตอนขึ้นศาล ก็ตอนขึ้นศาลก็ต้องไปอ่านเนี่ย คือจริงๆแล้วตามหลักกฎหมายเขาไม่ให้อ่านนะแต่ว่าอันนั้นศาลเขาอนุโลมอ่ะ ครับ ว่าเนี่ยหมิ่นประมาทยังไงเสียหายยังไงก็ไปนั่งอ่านฟังแล้วศาลเป็นผู้หญิงแบบอายุน้อยๆหน้าตาแบบน่ารักเนี้ยเราต้องไปอ่านผสมเส้นหมอยเนี่ยนู่นนี่นั่นอย่างนี้ผมก็เนี่ยที่ผมจำได้เพราะว่าเหตุผลนี่แหละครับแล้วสุดท้ายคือเขาก็ฝั่งนู้นเขาก็สารภาพกับศาลเขาขอไม่สู้ขอสารภาพแล้วก็เขาก็ศาลก็ลงโทษจำคุกแต่ว่าเขาก็ต้องขอโทษด้วยการโฆษณาลงหนังสือพิมพ์น่าจะ3 ฉบับละ3 วันอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็เอาอันนั้นโพสต์ขึ้นนะครับก็หลังจากนั้นมาก็ไม่มีกลุ่มนี้ก็หายไปละเพราะว่าต้องบอกว่าเด็กคนนี้สุดท้ายแล้วอะวันที่เขาอยู่บน Facebook เนี่ยมีเพื่อนเป็น100เลยแล้วก็วันนั้นเนี่ยไม่มีใครมาเขาที่ศาลแม้แต่คนเดียวเลยไม่มีใครบอกเงินค่าคดีให้กับเขาโดดเดี่ยวเลยโดดเดี่ยวจริงๆเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าในกลุ่มเนี้ยนะตอนที่ผมฟ้องไปนะพอฟ้องไปเนี่ยมันจะมีหมายไปใช่ไหมตอนที่เขาก็โพสต์หมายลงเลยนะว่าเนี่ยฟิตเวย์ส่งหมายมาแล้วมันมีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าผมรู้จักกับรองผบ.ตร.ไม่ใช่ผมนะหมายถึงไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยมันบอกว่ามันรู้จักกับรองผบ.ตร.มีเส้นมีเส้นนะครับคือรองผบ.ตร.เขาไม่มายุ่งกับเรื่องอะไรแบบนี้หรอกเวแบบเวติงตองเนี่ยคือแล้วไอ้คนเนี้ยสักพักมันก็มามันบอกว่าอะไรปะว่าแดนนี่แม่งเส้นใหญ่ว่ะแม่งรู้จักกับผบ.ตร.ไปคุยมาแล้วกับรองเอาไม่อยู่แดนนี่รู้จักกับผบ.ตร.ผมก็แบบว่าผมไม่รู้จักกับผบ.ตร.คือมันจะมีความแบบแอคชั่นอ่ะมันอย่างหนังเนี่ยที่ผมบอกเวลามันพิมพ์อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะดาเมจน้อยกว่าดราม่าอันล่าสุดซึ่งเขาเป็นคนมีชื่อเสียงถูกไหมมันดูสเกลต่างกันเยอะมากแต่อันนั้นมีฟ้องแล้วอันนี้เป็นยังไงพอจะเล่าได้ไหมพี่หรือว่ามันอยู่ในกระบวนการเล่าไม่ได้ตอนนี้คืออย่างนี้ผมต้องบอกว่าอันนั้นกระทบมากกว่านี้เยอะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าคนกลุ่มเนี้ยที่ผมบอกเขาก็จะทำตัวเป็นเหมือนบูลลี่แล้วก็ไปไล่ด่าทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ฟิตเวย์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงโดนกระทืบเดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นมันรบกวนมันแอทแทกเราแบบว่าเข้ามาที่แพลตฟอร์มเราแล้วใช่ครับถูกครับแล้วก็เหมือนกับสมัยนั้นคนที่เล่น Facebook เหมือนกับว่ายังไม่ได้เหตุผลจัดเหมือนคนสมัยเนี้ยครับคือผมต้องบอกพัฒนาการของ Facebook เนี่ยคือคนมัน logical ขึ้นกว่าปี2556เนี่ยมากๆเลยครับ10 ปีผ่านมาใช่ครับแล้วอันล่าสุดเล่าได้ไหมพี่ว่าจบอะไรยังไงมีอัปเดตไหมฮะผมก็คือทราบว่าพี่ก็ได้เห็นเราครั้งแรกก็คือเห็นพี่บวงนี่แหละเขาทำคลิปสรุปของพี่พี่จะมีชี้แจงอะไรไหมว่าพี่บวงเขาพูดอะไรถูกหรือผิดอะไรยังไงกับไอตัวดราม่าครั้งนั้นครูเช็คพี่วิจารณ์ได้นะตัวตนอยู่นี่เลยไม่ครับก็ไม่เขาพูดไปตามเนื้อฮะเขาก็พูดเหมือนกับที่ผมเขาก็พูดไปตามเนื้อไม่ได้พูดอะไรที่ผิดนะฮะแต่ว่าคราวนี้กับทางกูรูเช็คเนี่ยผมก็มีไปแจ้งความมาไว้นะครับแล้วก็กำลังเตรียมเรื่องฟ้องคือมันต้องแยกอย่างนี้ว่าในสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับเราแบ่งเป็นเรื่องทางแพ่งนะครับทำให้เกิดความเสียหายเราก็ต้องฟ้องไปแต่มันก็จะมีเรื่องทางอาญาด้วยว่าอันเนี้ยมันเข้าลักษณะเป็นการหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทเป็นการไขข่าวนะครับคราวนี้อาญาเนี่ยหมิ่นประมาทมันมีประเด็นว่านะครับเมื่อรู้เรื่องและรู้ตัวว่าใครเป็นคนหมิ่นประมาทนะครับ
ต้องไปแจ้งความไว้ภายในเวลา3 เดือน หากไม่แจ้งความจะถือว่าคดีขาดอายุความ ครับ ครับ ก็เลยต้องไปแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวนก่อนเพื่อเป็นหลักฐาน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยดำเนินการฟ้องคิดว่าอีกประมาณสัก2 เดือนเนี่ยจะฟ้อง ไม่สามารถ คื เจ อ ร ค จา ดีเนี่ย มีเจรจากันไหมพี่แบบว่าเฮ้ยหลังไม ยัง ค์ ยังไม่ได้มีเจรจาครับ อืม คิดว่าศาลก็คงให้เจรจานะครับ แต่ว่าผมเองก็จะยืนเรื่องของค่าเสียหายที่ตั้งใจเรียกไปเป็นหลักนะครับ หลักการเรียกค่าเสียหายเนี่ยอันนี้ก็จะใช้ตัวที่เคยโพสต์ขึ้นไปบน Facebook ก็คือจะเอามูลค่ากิจการไปประเมินนะครับ แล้วก็ เห็นอยู่เลย จะเป็นผู้ประเมินที่อยู่ในลิสต์กลต.นะครับ แล้วเขาก็เชี่ยวชาญด้านนี้แหละเขาก็มีประสบการณ์เกือบ20 ปีนะครับ ก็จะเอาเขาเนี่ยไปเบิกความเป็นพยานว่าในความเห็นทางวิชาการของเขาเนี่ยบริษัทฟิตเวย์มีมูลค่าเท่านั้นเท่านี้บาทเพื่อให้ศาลเห็นว่าโอเคสิ่งที่ทางนู้นเนี่ยหมิ่นประมาทไปนะครับ ก็น่าจะเกิดความเสียหายและความเสียหายที่น่าจะเกิดนั้นเนี่ยน่าจะเกิดเป็นเงินกี่บาท เห็นแล้วผมเห็นพี่คำนวณออกมาเป็นตัวเลขชัดเจนแล้วก็บอกว่าจะนำเงินตรงนี้เอาไปใช้จ่ายอะไรยังไงไปบริจาคอะไรสักอย่าง จะนำเงินทั้งหมดที่ได้เนี่ยฮะทั้งหมดที่ได้ไม่ว่าจะได้มาโดยวิธีไหนเนี่ยก็คือจะนำมาแจกกลับคืนลูกค้าครับแต่จะเป็นลูกค้าที่ซื้อของไปแล้วนะฮะไม่ได้เอามาแจกลูกค้าในอนาคตเพราะถ้าไปแจกลูกค้าในอนาคตเนี่ยคือมาร์เก็ตติ้งนะครับแต่ถ้าเกิดไปแจกลูกค้าในอดีตเนี่ยมันก็ไม่ใช่มาร์เก็ตติ้งก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่เขาออกมาโพสเนี่ยมันอาจจะประมาณสัก17 ชั่วโมงมั้งก่อนที่ผมจะออกมาแก้ไขนะครับก็ต้องบอกว่าลูกค้าฟิตเวย์เนี่ยแหละเขาก็เชื่อมั่นแล้วเขาก็ช่วยดีเฟนส์ฟิตเวย์ครับในช่วง17 ชั่วโมงตัวนั้นนะไม่งั้นโพสต์นั้นมันก็จะยิ่งไหลไปมากกว่านั้นแต่เขาก็มีทำคลิปขอโทษแล้วพี่หรือว่ามันไม่จบหรอหรือยังไงฮะพี่แบบว่าดูแล้วมันไม่เคลียร์แล้วยังไงคือเขาบอกว่าเขาไม่จริงใจเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเรียกเอนเกจแต่ผมว่ามันชัดว่าเขาตั้งใจเรียกเอนเกจนะฮะโอเคก็เรียกว่ามันยังไม่เพียงพอกับสิ่งที่เขาทำไปพี่มันก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องประมาณนี้เนาะครับก็เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพี่ออกมาชี้แจงแล้วมันเป็นเหมือนกับว่าภาพจำผมเลยที่บอกว่ามาดูได้ว่าเรามีไอ้ผลตรวจเนี่ย400-500 กว่าตัวซึ่งตอนนั้นน่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เราต้องมีไอ้ผลแลบมันต้องมีเยอะขนาดนั้นไปเพื่ออะไรแต่ผมมาเข้าใจทีหลังอันนี้ผมไม่รู้เข้าใจถูกหรือเปล่าว่ามันต้องมีเยอะเพราะว่าทุกล็อตการผลิตเนี่ยแม้คือแบบว่าพี่ตรวจตลอดไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราบอกว่าฟอร์มูล่าเราเป็นแบบนี้สูตรเราเป็นแบบนี้แล้วเราก็ตรวจครั้งเดียวพอไม่คือผลิตปุ๊บพี่ตรวจผลิตปุ๊บพี่ตรวจอันนั้นคือจุดขายใช่ถูกครับใช่ครับก็ที่ผมบอกจริงๆแล้วอาหารเสริมหรือว่าธุรกิจทุกธุรกิจผมไม่มีอะไรเลยผมถามง่ายๆอย่างเมื่อคู่เนี้ยที่บอกว่าเป็นไมจีนะฮะใช่ไหมฮะแล้วคุณภาพดีมันพิสูจน์ได้ด้วยผลแลบนะผมเชื่อแล้วจริงๆแบรนด์เนี่ยมันก็ควรจะใช้ผลแลบพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทองอาหารเสริมเสื้อผ้าทุกอย่างมันสามารถตรวจได้ด้วยผลแลบหมดแล้วผมก็มองว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีเดียวเลยที่จะทำให้แบรนด์สินค้าเนี่ยมันแตกต่างจากแบรนด์อื่นนะครับเพราะว่าคนทุกคนพูดว่าสินค้าคุณภาพหมดผมเนี่ยไม่เห็นด้วยแล้วก็ทำไม่เป็นนะครับถ้าจะให้ผมมาพูดว่าเฮ้ยตัวนี้กินแล้วมันดีมากเลยมันพวกเรากินแล้วสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรามันดีขึ้นกินแล้วมันใหญ่ขึ้นจากเดิมไม่มีแรงก็มีแรงเวลาผมเห็นแอดอย่างเงี้ยผมจะรู้สึกว่ามันไม่มีแก่นสารนะมันเป็นคำพูดลอยๆที่ใครพูดก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราซื่อสัตย์แล้วเราจริงใจกับลูกค้าจริงนะครับพิสูจน์ด้วยผลแลบแน่นอนผลแลบที่แบรนด์ไปตรวจเองเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือเท่ากับการโดนสุ่มตรวจแต่ว่าถ้าแบรนด์ที่ไม่มีผลแลบเลยแปลว่าของตัวเองอยู่ข้างในเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลย การที่แบรนด์ตรวจทีมันแค่ทำให้แบรนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะจับผิดตัวเองเนี่ยได้มากขึ้นใช่แล้วก็มีโอกาสที่จะตรวจสอบคุณภาพของซัพพลายเออร์ได้มากขึ้นก็คือว่าเราเปิดเลยชัดๆว่าเรา proof เรา promise อะไรให้คุณเราก็มีสิ่งนั้นอันนั้นคือจุดขายของพี่แล้วเราขายความคือผมขายความเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงๆครับขายความเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตรงๆที่ผมบอกว่าผมไม่ใช่อินฟูแต่มีรูปผมอยู่ข้างหน้าสินค้าจุดประสงค์ก็เพื่อจะบอกว่าถ้ากินสินค้าตัวนี้แล้วมีปัญหาก็ไอเนี่ยแหละที่อยู่หน้ากระป๋องที่ต้องรับผิดชอบ
คือเรียกว่าเราใช้เครดิตตัวเองเป็นตัวยืนยัน ก็ไม่เรียกว่าใช้เครดิตดีกว่า เรียกว่าถ้าสินค้ามีปัญหาไอ้คนนี้แหละ ที่ต้องรับผิดชอบ มันไม่ได้ไปแอบซ่อนอยู่เบื้องหลังหนังสือรับรองหรือว่าอยู่เบื้องหลังนอมินี พี่พอจะแนะนำให้กับคนที่ฟังอยู่ทางบ้านตอนนี้ 4,400 ท่านนะฮะเข้ามานั่งฟังพี่แดนนี่ครับฟิตเวย์คือมีคนก็พยายามดิ้นรนนะยุคสมัยนี้พยายามจะทำธุรกิจเริ่มต้น แล้วผมว่าภาพของพี่แดนนี่อ่ะในมุมผมนะมันคือแบบคนที่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าลัคกี้หรือว่าเก่งหรือว่าจับทางถูกหรือพี่เข้ามาจังหวะพอดีที่พอพี่เข้ามาในโลกของโปรตีนผงเนี่ยแล้วธุรกิจมันแบบว่าพี่เข้ามาต้นน้ำพอดีเลยอย่างเงี้ยอันนี้พี่ประเมินอดีตที่ผ่านมา22ปีของพี่ยังไงว่าพี่ฟลุกหรือพี่เก่งหรือว่ามันคืออะไรคือจุดที่ทำให้พี่ประสบความสำเร็จได้ครับก็เหมือนย้อนกลับไปก่อนที่เราคุยกันตอนเริ่มของพอดแคสต์เนี่ยที่น้องบอกว่าพี่เป็น1 ในล้านแล้วพี่บอกว่าพี่ไม่เห็นด้วยพี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นลัคกี้สัก 99% แล้วก็อาจจะเป็นความพยายามความตั้งใจเนี่ยอยู่สักแค่ 1% คราวนี้เหตุผลมันเป็นแบบนี้ครับคือผมอะเปิดที่ประเทศอเมริกาครับแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยผมก็กลับมาเมืองไทยแล้วบ้านผมเนี่ยอยู่ที่สาธุประดิษฐ์เอ้ยใกล้ๆกันเลยใช่แล้วก็ผมอะได้เรียนโรงเรียนสารศาสตร์วิทยาโรงเรียนเดียวกันเอารุ่นพี่นี่รุ่นพี่ครับคราวนี้สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่าถ้าเราเรียงคนในประเทศไทยณตอนนั้นนะฮะว่า1นะครับได้เกิดเป็นลูกครึ่ง2เดี๋ยวนะพี่ครับไปด้วยเสียงหายครับทำไมอยู่เสียงหายพี่แดนนี่เอ้ยเสียงหายแล้วพี่เสียงหายพี่มือถือดับพี่แดนนี่เสียงหายโอเคได้ยินไหมฮะได้ยินเสียงมันหายไปตอนที่หนึ่งก็คือเป็นลูกครึ่งอันนี้คือที่เป็นลูกครึ่ง2ก็คือเกิดอยู่ที่สาธุประดิษฐ์นะครับบ้านก็ต้องมีหลังละประมาณสักแบบ6 ล้านสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะมากถูกไหมฮะครับแล้ว3ผมก็ได้เรียนสารศาสตร์พิทยาซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่ถือว่าดีมากสารศาสตร์นะครับแล้วก็4คือผมก็ได้กลับไปเรียนที่อเมริกาอีกก็ได้ภาษาอังกฤษนะครับเมื่อแรงค์อันนี้ออกมาในประเทศไทยนะตอนนั้นน่ะทั้งหมด60 ล้านคนน่ะผมติดอยู่ในท็อป600,000แน่นอนหมายถึงว่าผมเกิดมาเทียบในประเทศไทยผมก็เป็นท็อป 1% อยู่แล้วการที่ผมจะสำเร็จแล้วก็มีบริษัทขายได้ยอด1,000 ล้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันมี 99% ที่เกิดมาแล้วไม่ได้โชคดีเท่าผมเนี่ยเขาแพ้บายครับถ้าผมถามว่าถ้ามีนักมวยคนหนึ่งบอกว่าชนะมา100 ไฟต์แล้วมันชนะบายมา99 ไฟต์เรายังจะบอกว่าคนนั้นเก่งอยู่ไหมฉะนั้นก่อนที่เราจะนิยามว่าใครเก่งหรือไม่เก่งเราต้องมา adjust พื้นฐานชีวิตให้มันเริ่มต้นในจุดเดียวกันก่อนแล้วหลังจากนั้นเทียบแล้วจึงจะรันออกมาแล้วบอกได้ว่าอันนี้เก่งหรือไม่เก่งฉะนั้นในความเห็นผมก็ว่าไม่เก่งครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความฟลุกนะพี่แบบว่ามาถึงวันนี้ได้ใช่ไหมกับการอยู่ในอุตสาหกรรมเดิมอุตสาหกรรมเดียวและเป็นแพชชั่นเดียวที่เริ่มขายพี่ไม่เคยมีขายสินค้าอะไรตัวอื่นก่อนธุรกิจอื่นไม่มีก็คือธุรกิจแรกธุรกิจเดียวฟิตเวย์โปรตีนถึงวันนี้ต้องบอกว่าตอนเด็กๆเคยขายโปเกมอนการ์ดแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เคยขายสแตมป์คือผมมาเคยขายโปเกมอนการ์ดสมัยอยู่อเมริกาอยู่ประมาณช่วงม.1 ม.2 เฮ้ยขายได้สูงสุดวันละ$300นะอันนี้คือขายจริงจังเหรอมันคือแบบพวกเป็นพวกแบบสะสมการ์ดเหรอสะสมการ์ดคือผมที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีการ์ดอังกฤษแล้วก็การ์ดญี่ปุ่นแล้วก็โปสเตอร์ผมขายหมดเลยเฮ้ยแล้วคือสมัยก่อนจะเป็นคือเป็นซองนะมี11 อันใช่ไหม1 อันจะมีฟอยล์เนี่ยผมก็มีขายเป็นซองนี้ด้วยแต่ก่อนผมมารับมาซองละ$3ผมก็มาปล่อยต่อที่โรงเรียนซองละ$7เพราะว่าร้านข้างๆโรงเรียนขาย$11
อืม แล้วก็ผมก็มีเอาแรการ์ดอ่ะมีการ์ดชาศาสตร์การ์ดอะไรแบบแรๆอย่างเงี้ยมาขายที่โรงเรียน คือพี่ขายอย่างเดียวไหมหรือพี่เล่นด้วย อืมผมขายเป็นหลักอ่ะผมสะสมอะผมไม่เล่นแต่ผมสะสม อ๋อเนี่ยช่วงนี้ คื ผ อ มก็แบบ ผมอะ ว่านั่งเล่นการ์ดอยู่เหมือนกัน เออไม่คือตอนนั้นนะมันนานมากแล้ว ผมมาสะสมเป็นหลักก็จะสะสมพวกการ์ดฟอยล์อย่างเงี้ยฮะ อืม การ์ดฟอยล์วีเนโซร์การ์ดฟอยล์อะไรนะบลาสตอยส์แล้วก็ ครับ ชาร์ซาร์ดครับ อุ้ยแต่ว่า สมัยนั้นผม ถ้า จำได้มี155ตัว มีมิวทูมีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ยุคเก่า ถ้า แก่ ตั้งแต่สมัยก่อนเก็บมาจนถึงตอนนี้ไอ้ชาริซาร์ดนี่มันน่าจะแพง มั มาน ก น่า แล้ว จะ อะ ก ค ระ รับ ตุยกระจายแล้ว ของผมหายไปไหนเราก็ไม่รู้ ใช่ไหม ไม่อยู่แล้ว แต่ธุรกิจนั้นมันเจ๊งลงเพราะว่าจริงๆแล้วในโรงเรียนนะเขามีกฎอันนี้ที่อเมริกานะว่าห้ามขายของ อืม นะครับ แล้วก็ผมอ่ะจะขายการ์ดทุกๆช่วงเวลาพักใช่ไหมฮะ อ่าฮะ แล้วก็ในขณะที่ผมกำลังขายการ์ดอยู่อ่ะผมหอบโปสเตอร์หอบอะไรเงี้ยมันก็มีคนหนึ่งวิ่งมาข้างหลังผมแล้วก็ผลักให้ผมเนี่ยล้มลง พอผมล้มลงปุ๊บเนี่ยมันก็มีไอคนที่มาผลักผมเกือบอีกประมาณ2คนเนี่ยมันก็ห่อโฟลเดอร์ผมเนี่ยแล้วก็วิ่งหนีไปซึ่งไอโฟลเดอร์พวกนั้นอ่ะคือการ์ดแรงๆทั้งนั้นเลย โอ้โหคือเรียกว่าโดนขโมยเลย โดนขโมยครับ แจ้งตำรวจ คราวเนี้ยไม่ได้แจ้งตำรวจไปแจ้งครูใหญ่ เอาไปแจ้งครู พอไปแจ้งครูใหญ่แล้วก็ให้หาว่าใครเป็นคนเอาไป แม่ผมก็ไปด้วยนะแม่ผมก็ไปแจ้งด้วยครับครูใหญ่ก็ช่วยหาอยู่2 วันหลังจาก2 วันก็กลับมาประกาศผ่านไมค์ที่โรงเรียนเลยนะว่า ห้ามทำธุรกิจนี้ต่อทุกคน เชื่อ ก็กลายเป็นว่า ถ้าผมไม่แจ้งอ่ะชีวิตจะดีกว่าเดิม ก็แค่เสียนั้นไป อันนี้คือบุญทางหากินเลย พอแจ้งปุ๊บก็เหมือนกับธุรกิจก็ถูกแบนไปเลย ธุรกิจแรกของชีวิต ขายการ์ดกับโปเก ใช่ มอน ธุรกิจครับ อืม ก่อนหน้านั้นตอนเด็กๆขายสแตมป์ก่อนขายโปเกมอนนะขายสแตมป์ เป็นนักสะสมโดยอินเนอร์อะไรปะเนี่ย หรือยังไงฮะ มัน โปเกมอนนี่อินเนอร์เลย แบบดูแล้วก็ท่องทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกวันนี้ ท่องชื่อการ์ตูนอ่ะ ทุกวันนี้เป็นพ่อค้าประสบความสำเร็จแล้วมันเราเอาเงินมาเปย์ให้ตัวเองแบบเซลล์กับเรื่องนี้ไหมฮะ หรือว่ามันยังมีพาร์ทนี้ ไม่เหรอ เราตัดทิ้งไปแล้วเหรอ ไม่มันหมายถึงว่ามันก็เป็นช่วงชีวิตหนึ่งอะฮะ ผมเปลี่ยนความชอบไปเรื่อยๆไงตอนป .4 ตอนช่วงประมาณสักป .4 ชอบสแตมป์ ครับ ป .5 ชอบรามเกียรติ์ ครับป .6 ชอบคณิตม .1 โปเกมอนอะไรอย่างเงี้ย ครับ แล้ววันนี้ล่ะ วันนี้พี่แดนนี่ วัน วั นี้ ย มีของ 40 สะส ปี มอะไรไหมฮะ ทุกวันนี้นอกจากหน้าฉากของการเป็นคนขายเวย์โปรตีนและนักออกกำลังกายแล้ว มันมี ครับ มุมอื่นของแดนนี่บ้างไหมฮะที่จะแชร์ ผมก็อยากเป็นนักคณิตศาสตร์นะแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะคิดสักทฤษฎีคณิตศาสตร์สัก1 ทฤษฎีนะครับ ให้ได้ก่อนตายสักอันหนึ่งคือต้องบอกว่าทฤษฎีคณิตศาสตร์จริงมันมีออกมาเยอะมากนะทุกวัน ครับ แต่ว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยผมเคยไปคุยกับอาจารย์คนหนึ่งแกชื่อว่าดร.ณรงค์แกก็เป็นอาจารย์สอนคณิตที่มสวนี่แหละ ครับ คือแกชีวิตแกถนัดเรื่องของพวก number theory แล้วแกก็คิดได้22 ทฤษฎี แล้วแกได้เงินณขณะนั้นนะฮะรวมแล้ว 110,000 บาทก็คือครั้งละ 5,000 ที่คิดได้อันหนึ่ง ค่าสูตรคณิต ผม ศาสตร์ ก็ใช่ ผมก็อยากจะได้ไอ้ 5,000 บาทเนี่ยมา สักครั้งหนึ่งในชีวิต ทำไมอะแพชชั่นของการชอบคณิตศาสตร์มันมายังไงพี่ก็แปลกอยู่เนื่องจากแบบว่าเด็กทางกายภาพอะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนก็พวกเด็กแบบว่าเก่งพละเก่งแบบว่าเก่งออกกำลังกา ไม่ ย หรอกผมไม่เก่งพละผมเริ่มมาจากคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ อ๋อ ครับไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยมีกล้ามอะไรแบบเนี้ยครับไม่ได้เด่นด้านพละครับแต่ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยผม on off กับมันมานานแล้วนะครับมีช่วงม .6 เนี่ยที่ผมก็ชอบคณิตศาสตร์มาก แล้วก็ไปเอ็นคณิตศาสตร์แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีนะครับคือช่วงม .6 เทอม2เนี่ยผมชอบคณิตถึงขั้นว่า ผมก็ทำจนเลิกกับแฟนเลยแล้วก็คือนั่งทำอยู่ทั้งวันอะไรแบบเนี้ยครับคือยังไงทำตัวเลิกกับแฟนมันคือยังไงนะฮะมันเกี่ยวโยงไงฮะคือผมเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนเลยนะอยู่ศิลป์ฝรั่งเศสไม่ตั้งใจเรียนเลยจนกระทั่งเทอมสุดท้ายเนี่ยผมเจออาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์กอบศิริครับที่โรงเรียนสตรีวิทย์คือผมอยู่มัธยมปลายผมเรียนสตรีวิทย์นะครับแล้วคณิต2เนี่ย
สมัยนั้นมันเป็นเรียกว่าคณิต2เลยคณิต ครับ 2เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด13 บท อืม ครับ ผมก็ศึกษาคณิต2ทั้ง13 บทเนี่ยภายในเทอมเดียว อืม ครับที่ปกติต้องเรียนกัน3 ปีถูกไหมแต่มันเป็นเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเพราะว่าฉลาดมันเป็นแค่ว่าเราชอบ อืม อืม เราชอบมันมากแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสวยงามมันอธิบายได้ทุกอย่าง มันอธิบายได้มากอย่างเรื่องที่เล่าตะกี้เนี้ยเรื่องอัตราส่วน99:1เนี่ยมันก็เป็นความคิดทางคณิตถูกไหมฮะ ใช่ แต่ที่บอกว่าเอ้ย อืม แต่พี่มาได้ถึงวันนี้มันก็โคตรเจ๋งถูกไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในคณิตเนี่ยมันก็จะมีอธิบายปรากฏการณ์ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆก็อาจจะเป็นปรากฏการณ์แบล็กสวอน อืม ปรากฏการณ์แบล็กสวอนคือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งแต่มันเกิดขึ้นได้ และมันเกิดขึ้นจากความแรนดอม ครับ อืม การประสบความสำเร็จของผมในการขายเวย์เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์นี้ก็ได้นะครับ ก็คือหมายความว่าคนเรามันมีค่าเฉลี่ยความเก่งอยู่ อืม แล้วมันก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือความขึ้นลงหมายถึงว่าเป็นปัจจัยภายนอกอย่างเงี้ย เช่น อืม เขาเก่ง แต่เขาไปจับผิดทางอ่ะมันก็จะโดนดิสเคาท์ลงเขาไปจับถูกทาง มันก็จะขึ้นถูกไหมฮะ ครับ ซึ่งไอความขึ้นลงตรงเนี้ยโดยปกติเนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่ที่เต็มที่ก็3ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ครับ อืม แต่ว่าถ้ามันเจอแบล็กสวอนขึ้นไป มันก็อาจจะไปถึงเป็น100ส่วนเบี่ยงมาตรฐานไปเลยก็เป็นได้ อืม ครับ มันก็เลยนิยามยากว่าอะไรคือความเก่งความไม่เก่ง ครับ อืม เพราะว่าผมก็ต้องบอกว่าผมทำงานในบริษัทผมก็เจอน้องๆพนักงานที่ผมคิดว่าเขาก็เก่งกว่าผมทุกด้าน อืม แต่ถ้าวัดที่จำนวนเงินสุทธิเขามีน้อยกว่าผมมาก แต่เขาเก่งกว่า อืม ทุกด้านครับ ฉะนั้นเนี่ย ความเก่งมันไม่ได้ correlate กับจำนวนเงิน อืม แล้วทุกวันนี้ยังมีพาร์ทอื่นพาร์ทเล่นเกมอะไรอย่างงี้ยังมีบ้างไหมพี่เด็ก Gen Y อย่างเราอะสมัยก่อนเด็กๆเราก็โต แต่ก่อนผมชอบ Counter Strike มาก ที่ไม่เรียนเพราะว่าไปเล่น Counter Strike เสพติดเกมเหมือนพี่บวงเลยครับ ติดมากครับ แต่ว่าเล่นชอบ Counter Strike แล้วก็มีอยู่ช่วงนึงเล่น Ragnarok แต่ Ragnarok ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อืม แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือพี่เอาเวลาให้กับการทำธุรกิจหมดเลยเหรอครับ ไม่มีพาร์ทแบบว่าปนเปื้อ ไม่มีพักผ่อนไม่มีแบบว่างานอดิเรก นี่แหละก็ตอนนี้ผมสนใจหลักๆ ก็อยู่สัก3เรื่องวนกันอยู่ก็คือสนใจกฎหมาย โอ้ สนใจคณิต แล้วก็สนใจเรื่องของวิธีการตรวจแลบถ้าพักผ่อนของผมก็คือว่าการได้อยู่กับ3เรื่องเนี้ยก็เป็นการพักผ่อน อืม โอ้วันไหนว่างๆเปิดแบบมาตราในกฎหมายลองอ่านดูหน่อยอะไรอย่างนี้ ใช่ฟิลนั้นเลย แล้วก็มันก็จะมีแบบดีกาแปลกๆอะไรเงี้ยที่อ่านแล้วมันฟินแล้วมันก็มีความลึกซึ้ง หรือไปเจอพวกหนังสือกฎหมายสมัยเก่าๆที่เขามีการใช้คำภาษาไทยโบราณที่มันงดงามอ่ะมันก็จะเป็นเชิงปรัชญาเพราะว่าผมชอบเพลงเพื่อชีวิตด้วยไงเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยมันก็จะมีความเป็นปรัชญาใช่ไหม ครับ อืม ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ก็อาจจะแบบเข้ากับรายการนะเคยได้ยินเพลงนส3 กของคาราบาวไหม ไม่เคยครับ นส3 กเนี่ยมันแปลว่าเรามีสิทธิ์ครอบครองที่ดินมีสิทธิ์ทำกิน แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน อืม อืม เหมือนกับว่าถ้าที่ดินในกรุงเทพเนี่ยมีโฉนดใช่ไหม เข้าใจ เราก็สามารถเราก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่เราก็สามารถขายได้ ครับ แต่นส3 กเนี่ยมันก็คือสิทธิ์ทำกินน่ะ อืม ก็คือให้ชาวบ้านเข้าไปปลูกผักทำกินได้ แต่ว่าได้ครอบครองไหมก็ไม่ได้ครอบครอง อืม อืม ได้ครอบครองแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของ ครับ อืม นะครับพี่แอดเนี่ยคาราบาวแกเป็นอัจฉริยะมากนะแกก็แต่งเพลงเนี้ยเมื่อประมาณสักเกือบเกิน30 ปีที่แล้ว นะครับแล้วถ้าเกิดเราฟังดนตรีเนี่ยมันจะโจ๊กมากเลย อืม แต่ว่าคำว่านส3 กของแกเนี่ยหมายความว่าสมัยนั้นเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเขาขายลูกสาวจากภาคเหนือเนี่ยลงไปภาคใต้ อืม ถูกไหมฮะก็คือให้เด็กเนี่ยไปขายตัว อืม ใช่ไหมครับ หมายความว่านส3 กเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าไออวัยวะเพศเนี่ยจิ๋มเนี่ย จิ๋มฮะ เป็นของตัวเด็กเนี่ยได้ครอบครอง แต่ไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์เจ้าของกรรมสิทธิ์คือแม่ที่มีสิทธิ์ขายสิทธิ์ในร่างกายเขาได้แค่ครอบครอง แต่เขาไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงของร่างกายเขานะครับ เชี่ เนี่ย ยลึกซึ้งขนาดไหน ซึ่งอันเนี้ยมันไปเชื่อมกับประมวลกฎหมายที่ดินไง
คือผมไปศึกษาประมวลกฎหมายที่ดินแล้วผมก็ชอบฟังเพลงเพื่อชีวิตมาก่อนแล้ว อ่า แล้วพอมาฟังเพลงนี้อ๋อเพิ่งเข้าใจอย่างนี้นี่เอง คือสิทธิ์เก็บกินน่ะมีสิทธิ์เก็บกินก็คือขายร่างกายเสร็จได้เก็บได้กินข้าวโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้แม่จะขายเปลี่ยนมือไปต่อยก็นั่นก็สิทธิ์ของแม่ เพราะเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่แท้จริง คือตัวแม่ ไม่ใช่ตัวเด็ก แล้วพี่แอนก็ร้องว่า10 นิ้วที่มีไม่พอทดแทนคุณกำเนิด เนี่ยไม่พอนส3 กพี่แอดก็ให้อีกว่า3 กย่อมาจากอะไร กินกามเกียรติก็ที่ต้องทำก็เพราะว่าต้องกิน เพราะมีน้องที่ต้องส่งที่บ้าน ถ้าไปฟังในเนื้อเพลงเนี่ยเขาจะบอกมีน้องชายวัยกำลังหม่ำกามก็เหมือนกับว่านะครับมนุษย์มันก็อยู่กับกามแล้วก็เกียรติก็คือเหมือนกับว่าไอ้เกียรติตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญชี้นส3 กเนี่ยประมวลกฎหมายที่ดินเราจำหลักง่ายมากเลยคือเพลงนี้ขึ้นมานี่คือมันชัดมากพี่ไม่เอาช่วงเวลาตรงนี้ที่เรามีทรัพยากรมีเวลามากขึ้นแล้วมีอะไรอย่างนี้แล้วกลับไปในพาร์ทเรียนเคยมีความฝันไหมหรือว่าเราแค่อยากจะศึกษาเฉยๆแล้วไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปในระบบการศึกษาแล้วผมก็ไปเรียนผมก็ไปเรียนผมก็ไปโรงเรียนผมไปโรงเรียนกฎหมายที่ศรีปทุมแต่ว่าผมก็จะไปเลือกเรียนกับเฉพาะบางอาจารย์กับเฉพาะบางวิชาคือผมจะไปนั่งฟังดูก่อนว่าอาจารย์คนเนี้ยสอนน่าสนใจไหมครับถ้าสอนน่าสนใจผมก็จะไปเรียนทุกคาบเลยมีคนหนึ่งสอนน่าสนใจมากแกเป็นผู้พิพากษานะครับมาอยู่สัก30 ปีนะครับแล้วเวลาเขาสอนเนี่ยเขาก็จะขยี้ทุกตัวอักษรบนกฎหมายเลยแต่อาจารย์บางท่านก็จะเป็นลักษณะว่าโอเคมันเป็นภาคพิเศษนะถูกป่ะฉะนั้นก็จะบอกทุกคนว่าออกสอบไม่ยากขอให้ซื้อหนังสืออาจารย์เล่มมา700ผ่านแน่นอน แล้วก็ไอ้ข้างหลังหนังสือเนี่ยมันจะมีข้อสอบอีก23 ข้อวันแรกแกก็บอกว่าแกจะออก7 ใน 23แต่จะไม่บอกว่าข้อไหนแต่พอซื้อหนังสือเสร็จแกก็บอกหมดเลยว่า7 ข้อในข้อไหนแล้วโจทย์จะเปลี่ยนแค่ว่าจากในกเนี่ยเป็นใน A แต่โจทย์เดิมแล้วก็ให้คำตอบหมดเลยก็คือเฉลยคำตอบที่ให้หมดเลยก็สามารถเขียนลงกระดาษ A4 ได้2 หน้าแล้วเอาเข้าไปในห้องสอบได้แล้วก็ลอกจากกระดาษ A4 เนี่ยลงข้อสอบอันนี้คืออาจารย์ที่ดีนะผมก็บอกว่าผมไม่เห็นด้วยผมก็ไม่เรียนไม่เอาผมไม่เรียนครับผมก็ไม่เอาแบบนี้ผมก็ไม่เรียนดีคือหมายถึงว่ามันก็ไม่ตรงกับมันก็จะมีปัญหาว่าเรียนจบไปแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องไงมันไม่ได้ประโยชน์ไงได้แต่ใบเกรดใบจบอย่างเดียวแต่ว่าความรู้มันไม่มาครับแต่ผมก็เข้าใจคนอื่นที่เขามาเรียนนะว่าเขามาเรียนเพราะว่าเขาจำเป็นต้องมาเพื่อมันก็จะมีบางคนที่เขาต้องมาเพราะว่าเขาทำงานอยู่สายบุคคลแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้จบนิติเนี่ยเขาขึ้นไม่ได้ขึ้นตำแหน่งไม่ได้อะไรเงี้ยเรียกว่ามาเรียนเพื่อขึ้นตำแหน่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ความรู้ในการทำงานจริงๆก็เลยเป็นทรงนี้ไหมฮะผมเรียกว่าเขาไม่อินดีกว่าเขาไม่อินแต่ว่าคนที่อินได้มันก็เหมือนกับต้องแบบมันต้องถูกจุดอย่างผมเคยไปเรียนทำอาหารแต่ว่าผมเรียนไป5 นาทีแล้วผมก็ไม่เอาละมันไม่ถูกมือมันก็เขาก็คงรู้สึกแบบเดียวกันอย่างนั้นกับวิชากฎหมายอย่างเงี้ยแล้วก็กับคณิตอย่างเงี้ยคณิตเนี่ยผมต้องบอกว่าคณิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนกฎหมายนะกฎหมายเนี่ยเวลามันฟินมันยังฟินไม่แรงนะคือปกติเนี่ยถ้าเราคุยถึงว่าชักว่าวเสร็จเนี่ยมันก็ฟินแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเราแก้โจทย์คณิตได้มันจะฟินคูณกว่านั้นนะแบบ10 เท่าแล้วออร์แกซัมเนี้ยแม่งอยู่เป็นวัน what จริงแต่ว่ามันต้องเป็นโจทย์แบบนี้นะมันต้องเป็นโจทย์ที่เราเข้าใจแต่เราแก้ไม่ได้แต่เราเข้าใจประมาณ30%แบบแกะได้คลำได้เดาทางได้แล้วมันมีอยู่ข้อหนึ่งผมคิดไป2 ปี2 ปีครับมันก็ไม่ได้เป็นโจทย์ที่ยากคิดไป2 ปีมันก็คิดไม่ออกมันก็วนอยู่งั้นนะมีเวลาก็คิดนะครับอยู่ในหัวก็คิดเขียนไว้บนกระดานด้วยเขียนไว้บนกระดานแล้วก็นั่งมองตอนคืนแล้วหลังจาก2 ปีมันคิดออกแต่เราภูมิใจคือถ้าเรา Google แล้วคำตอบมันออกมาเฟลแบบขั้นสุดเลยนะเพราะว่าพอเราเปิดดูเฉลยมันจะมาอย่างนี้แค่นี้เองทำไมคิดไม่ได้แค่นี้เองแต่ว่าพอมันคิดพอมันแก้ได้นะมันฟินแต่มันก็จะมีความกลัวหลังจากฟินเสร็จมันจะกลัวว่า
โจทย์ข้อต่อไป เราจะ ถ้าเรา ได้ ไป ไหม เปิด เราจะติดอยู่นานแค่ไหนวะแล้วเราจะได้ไหมแล้วถ้าไม่ได้เราจะโง่ไหมแล้วมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย ครับ คือพี่ชอบแก้โจทย์คณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆแล้วจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังฟินยังเสียวยังน้ำพุ่งอยู่เหรอ ใช่ถูกครับใช่ครับก็บน โคตร Facebook แปลก ผมน่าจะเคยพิสูจน์ไปอยู่ประมาณสัก3-4 สูตรมั้งอันนั้นก็ฟิน อย่างอันล่าสุดเนี่ยใช้เวลาทำอาทิตย์เดียวแต่ก็ถือว่าฟิน แต่ถ้านานสุดจริงๆต้องบอกว่า2 ปี มันคือสมการอะไรพี่มันเป็นโลกของวิทยาศาสตร์ หรือว่ามันเป็นสมการคณิตศาสตร์ทั้งแบบว่า ไม่ก็เป็น เพียว ส ๆ ม เลย การอนุกรมทั่วไปเงี้ย อนุกรม อย่างสมมติ ทั่วไป จะพิสูจน์ว่า1 กำลัง 2 บวก 2 กำลัง 2 3 กำลัง 2 ไปเรื่อยๆจนถึง n กำลัง 2 จะเขียนออกมาในรูปย่อเนี่ย จะเขียนยังไง แล้วก็จะมีพวกสูตรที่เขาเรียกว่าเป็นคริปโตกราฟีอะฮะคริปโตกราฟีเนี่ยมันก็จะใช้ในพวกการเข้ารหัส ครับ ถูกไหมฮะ ๆ พวกนี้มันก็จะเกี่ยวกับจำนวนเฉพาะ ผมเคยอ่าน เช่นโดยปกติเนี่ย1 สมการ 1 ตัวแปรแก้ได้ แต่ถ้า1 สมการ 2 ตัวแปรแก้ไม่ได้ เช่น x บวก y ได้ 5มันก็เป็นไปได้หลายคำตอบมาก0 บวก 5 1 บวก 4 10 ลบ 5ถูกไหมได้หมด แต่ว่าถ้า1 ตัวแปรเช่น x บวก 1 เท่ากับ 3เราก็แก้ได้ว่า x เท่ากับ 2 แน่นอน ใช่ นะครับแต่คริปโตกราฟีเนี่ยมันสามารถที่ผมทำมานะมันเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับฟิตเวย์ด้วยแล้วผมภูมิใจมากแล้วผมใช้เป็นข้อสอบรับสมัครพนักงานสายวิทย์ผมภูมิใจมากครับคือโจทย์มันคือเวฟิตคูณ63ได้ฟิต0เวฟิตคือเลข7 หลัก เวฟิตคือเลข7 หลัก คูณด้วย63ก็คือเลขอีก2 หลัก ออกมาคำตอบมันได้เป็นเลข8 หลักแต่มันมีอยู่7 ตัวหนังสือถูกไหมแต่ละตัวหนังสือเนี่ยเป็นเลขได้1 ถึง 9ไม่มี0ถ้าเกิดแก้อันนี้ได้มันก็จะคือการจะแก้อันนี้ได้ก็คือต้องรู้ค่าทั้ง7 ตัวก็หมายความว่า1 สมการ7 ตัวแปรมันจะแก้ได้มันจะเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเฉพาะเท่านั้นฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของ prime number เป็นเรื่องของคริปโตกราฟีนะครับ7 ตัวแปร1 สมการนะครับคราวนี้ไอเหตุผลที่คนมันขุดบิตคอยแล้วมันช้าลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่ามันพยายามจะนั่งเดาไอ้พวกนี้แหละไอ้ prime number นี่แหละไปเรื่อยๆการเข้ารหัสนะครับที่มันแก้ได้ยากเนี่ยเพราะว่าเขาใช้พวก prime number เนี่ยในการช่วยเข้ารหัสถ้านักคณิตศาสตร์เขาพัฒนาวิธีไปเรื่อยๆให้มันถอดรหัสได้เร็วขึ้นนะครับเช่นใช้ลอจิกบางอย่างในการแบบสมมุติว่าแบบy คูณ3เราได้เลขหลักเดียว y คูณ3แล้วได้เลขหลักเดียวถูกไหมฮะฉะนั้น y ก็จะเป็นได้แค่1 2หรือ3จะเป็น4ไม่ได้จะเป็น5ไม่ได้ใช่แทนที่คอมพิวเตอร์จะต้องไปประมวลผลแทงเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็จะแทงแค่1 2 3ไม่ต้องแทง4 5 6 7 8 9การประมวลผลก็จะเร็วขึ้น3 เท่าก็จะลดรีซอสในการทำงานของคอมพิวเตอร์ถ้ามันมีอะไรต้องมันประมวลผลมหาศาลอันนี้เป็นตัวอย่างการแอพพลายของคณิตศาสตร์Facebook ทุกอย่างที่เราเห็นที่เก็บเป็น impression เขาไม่ได้เก็บ data จริงๆแต่เขาใช้หลักทางสถิติหลักทางสถิติมันจะมีเรื่องของ central limit theorem นะครับก็คือเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะวิ่งเข้าสู่ค่ากลางหมายความว่าการสุ่มการเก็บข้อมูลจำนวน 1,000 ครั้งกับจำนวน1 ล้านครั้งถ้าเข้าโมเดลที่ถูกต้อง1 ล้านครั้งก็จะได้ค่าใกล้เคียงมากๆ1,000 ครั้งก็จะได้ค่าใกล้เคียงมากๆกับ1 ล้านครั้งไม่จำเป็นต้องเก็บ actual 1 ล้านครั้งเพราะไม่ทำให้เกิดนัยสำคัญมันคือสถิติอนุมานเช่นถ้าผมอยากจะรู้ว่าคนไทยสูงเฉลี่ยกี่เซนติเมตรผมก็มี2 วิธี1ผมก็ไปวัดทุกคนในประเทศไทยกับ2ผมก็วัดคน 200,000 คนsample เล็กๆถูกไหมฮะผมก็ใช้ sample ในการอนุมาน population แต่ว่าถ้า sample 1 คนก็น้อยเกินไป10 คนก็ยังน้อยอยู่แต่มันจะมีนะตัวเลขหนึ่งมันก็จะเป็นอนุกรมลูกเข้าหมายความว่าสุ่มมากกว่านี้ก็ไม่ได้ผลที่แม่นยำไปมากกว่าเดิมสักเท่าไหร่แล้วเราก็ควรจะพอที่ตรงนั้นครับฉะนั้นแอพพลายคณิตศาสตร์มีเยอะมากครับชื่อแบบว่าเป็นสายแบบว่าสายกี๊กเลยเนี่ยมีคณิตศาสตร์ซ่อนอยู่เต็มไปหมดพี่แอดบอกว่าสมัยก่อนทำนาปีละ2 ครั้ง
ตอนนี้ทำนาครั้งละ2 ปี ปีละ2 ครั้งหมายถึง2 ยกกำลัง 1 ครั้งละ2 ปีคือ2 ยกกำลังลบ 1 2 กำลัง 1คือปีละ2 ครั้งไงถูกไหมครั้งละ2 ปีก็เท่ากับว่าปีหนึ่งทำครึ่งครั้งไงนี่เขาซ่อนอันนี้เอาไว้2 กำลัง 1กับ2 ยกกำลังลบ 1แกนึกซึ้งมากแต่แกร้องแบบบ้านๆสมัยก่อนแกร้องเพลงแมงกะไซคนจนวกวนเล่นหวยคนรวยๆเข้าไปเล่นหุ้นแกก็จะบอกว่าหุ้นมันเป็นพนันหวยก็เป็นพนันแต่ว่าผมก็ชอบอ่านทฤษฎีการคำนวณราคาหุ้นมากนะมันจะมีศาสตร์หนึ่งเรียกว่า quantitative finance แล้วมันจะมีโมเดลในการประเมินราคาออปชันของหุ้นไม่ใช่ราคาหุ้นนะราคาออปชันของหุ้นว่าถ้าหุ้นตัวนี้มีผลตอบแทนเฉลี่ยเท่านี้มีความผันผวนเท่านี้เวลาใน6 เดือนข้างหน้าเนี้ยสิทธิในการซื้อหุ้นออปชันนะครับเป็นสิทธินะครับแต่ไม่ใช่บังคับนะเป็นสิทธินะครับสิทธิในการซื้อขายสิทธิในการซื้อขายเนี่ยควรจะตีราคาเท่าไหร่มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า back show model แล้ว back show model ก็จะมีที่มานะครับของคน3 คนที่เขาคิดอันเนี้ยในปี 1979แล้วมันก็จะมีเหตุผลว่าทำไมเขาเลือกใช้ทฤษฎีแบบนี้ทำไมเขาทำแบบนั้นแบบนี้มันมีเหตุผลทางตัวเลขด้วยแล้วก็มีเหตุผลทางด้าน apply ด้วยว่าเลือกวิธีนี้เพราะว่าง่ายครับแล้วมันก็เท่ผมคิดว่าคนเนี้ยเขาก็ได้รางวัลโนเบลนะแต่ว่า1 ใน 3 คนเสียไปก่อนด้วยโรคมะเร็งแล้วมันฮาตรงไหนรู้ไหมยังไง1 ใน 3 คนเนี้ยซึ่งก็เป็นคนที่ผมศรัทธามากนะแกก็ทำ hedge fund ของแกเองแล้วแกก็เจ๊งอ้าวครับใช่ถูกไหมครับฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าคือผมไม่ได้ชอบคณิตเพราะว่ามันเป็นการคำนวณทางธุรกิจหรือมันเป็นอะไรหรอกแต่ผมชอบมันเพราะว่ามันเป็นความสวยงามมันelegant มันงดงามแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเส้นทางของการสนุกสนานแล้วก็เซลล์ไปกับคณิตศาสตร์เนี่ยกับเส้นทางของการเพาะกล้ามเพื่อจะไปจีบสาวเนี่ยสุดท้ายแล้วความเซลล์ทางด้านกายภาพมนุษย์จะชนะนะพี่ดูเส้นทางชีวิตพี่สิใช่ไหมล่ะสุดท้ายแล้วไอ้แก้ไขสูตรมันอาจจะไม่ได้เสียวเท่ากับมีคนดูดกระดอเลยพี่ ก็มันอาจจะเป็นจริงบางช่วงเวลามั้งบางช่วงเวลานะเป็นจริงบางช่วงเวลาตอนที่โดนดูดแล้วยังไม่แตกก็อาจจะจริงแต่พอแตกแล้วไอ้นั่นก็อาจจะเสียวกว่าครับผมว่าเรื่องพี่บุ๋มมีอะไรจะสอบถามพี่แดนนี่เกี่ยวกับตัวทางธุรกิจเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าคนละอยากรอถามเรื่องออกกำลังกายหรือว่าเรื่องโปรตีนอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นแบบว่าพี่บุ๋มมีคำถามอะไรในพาร์ทของธุรกิจไหมเพิ่มเติมก็ไม่มีแล้วนะคือพี่แดนนี่ก็เล่ามาค่อนข้างเคลียร์นะว่าแบบความเป็นมาเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงอะไรเงี้ยผู้ชายอนาคตก็มีเล่าไปแล้วผู้ชายวัย40ทุกวันนี้ปี1986พี่แดนนี่ดูแลตัวเองใช้เนี่ยเมนเทนความเป็นสุขภาพดีวันนี้เนี่ยมันเหลือกิจกรรมอะไรบ้างที่ยังคงทำอยู่แล้วก็อยากจะแนะนำอะไรที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องทำก็ได้เป็นความคิดที่ผิดๆอะไรเงี้ยโดยคร่าวๆตอนนี้พี่เมนเทนยังไงบ้างฮะชีวิตร่างกายสุขภาพก็เล่นเวทแล้วก็คาร์ดิโอครับก็เล่นเวทที่ประมาณ4 วันแล้วก็คาร์ดิโอวันละ30 นาที4 วันต่ออาทิตย์เหมือนกันแล้วก็คุมอาหารก็เรียกว่าเป็นพื้นฐานเลยนะแต่ว่าต้องทำสม่ำเสมอมันต้องทำสม่ำเสมอครับใช่ครับมีหยุดไหมพี่ยาวมาเลยชีวิตอยู่กับการเล่นเวทมีช่วงผ่าตัดหยุดเนี่ยผมผ่าตัดมาประมาณสัก10 กว่าที่ได้อ๋อผมเห็นในข่าวพี่ให้มันลงในข่าวว่าพี่แดนนี่ฟิตเวย์เนี่ยเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแล้วก็ฉีกขาดทั่วร่างกายใช่ผมผ่ามา17 ครั้งอ่ะเดี๋ยวนะพี่ช่วงนึงผมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับพวกการผ่าเนี่ยนะคือผมเคยเห็นประโยคเนี้ยครั้งเดียวคือข่าวคุณทักษิณชินวัตรคือไอ้เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นพี่อีกคนนึงเนี่ยที่เป็นเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยแต่ว่าอันนี้พี่เป็นจริงๆถูกไหมเป็นครับเป็นจริงแล้วมันเป็นยังไงพี่ลักษณะมันยังไงนะคือปกติเนี่ยผมมีที่มันขาดแบบขาดทีเดียวไปเลยนะไอ้แบบนี้รักษาง่ายเช่นเราเล่นใช่ไหมแล้วเราพลาดแล้วมันขาดปึ๊กไปเลยไอ้แบบเนี้ยมันเป็น acute มันไม่เป็น chronic คือมันต่อง่ายนะครับไอ้พวกเปื่อยยุ่ยเนี่ยมันจะเกิดจากการค่อยๆสะสมมันขาดนิดเดียวแล้วร่างกายมันก็ซ่อมใหม่คราวนี้เวลามันซ่อมใหม่เนี่ยมันไม่ได้กลับมาเป็นเนื้อเอ็นละมันก็จะเป็นแคลเซียมมาโปะครับแล้วมันก็ขาดอีกแล้วมันก็โปะอีกขาดอีกโปะอีกขาดอีกก็โปะอีกอย่างเงี้ย
นะครับ แล้วผมก็ทำแบบเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆจนในเอ็นผมเนี่ยมันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเนื้อตายครับ ถ้าศัพท์หมอเขาเรียกว่า necrosis อะครับมันก็จะมี necrosis อยู่ในเนื้อเอ็นเยอะ อือฮึ แล้วผมก็เลยต้องไปทำการตัดไอ้เนื้อตรงนี้ออกเนี่ย แล้วก็เอาเอ็นใหม่เนี่ยใส่เข้าไป คราวนี้ถามว่าเอ็นเอามาจากไหน เอามาจากศพครับ ผมก็ต้องไปซื้อแล้วก็นำเข้าไอเอ็นเนี้ยมา เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็จะมีบริจาคร่างกายนะครับ สมมุติว่ามีคนรถชนอะไรก็เสียชีวิตขึ้นมาเขาก็จะเอาเอ็นอาจจะเป็นเอ็นที่แฮมสตริงหรือไม่ก็เอ็นที่น่องนะครับตัดแล้วก็ฉายรังสีโดสอ่อนเก็บเอาไว้ แล้วเราก็เอาเอ็นเนี้ยเข้ามาแปะเนี่ยศอกซ้ายผมก็มีเอ็นอันนั้นอยู่ เดี๋ยวพี่สาเหตุของการที่พี่เป็นเอ็นเปื่อยยุ่ยทั้งร่างกายมันเกิดจากอะไรที่ว่าคนมันจะได้แบบว่า เวทอย่างเดียว เพราะเราออกกำลังกายมันเลยเป็น ใช่เวทอย่างเดียว ผมมาเล่นแบบเล่นหนักมากคือผมชอบเล่นหนักๆแล้วก็ผมเชื่อว่ายิ่งเจ็บเท่าไหร่ ยิ่งจะเป็นวิถีลูกผู้ชายอะผมมีความคิดเรื่องวิถีลูกผู้ชายรุนแรงมาก ว่าความทรมานความซัฟเฟอร์ ความเจ็บเนี่ย มันจะเป็นตัวที่จะตัดสินระหว่างคนที่จะมีกล้ามกับไม่มีกล้าม โนเพโนเกน มันจะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ว่าคอนเซ็ปต์มันสุดโต่งกว่านั้นอีกเพราะว่าที่ผมว่ามันสุดโต่งกว่านั้นเพราะว่าผมรู้อยู่ว่าไอ้สิ่งที่ผมทำอ่ะมันผิดหลักหมดเลย อ้าว แต่ว่าถ้าไม่ทำมันก็ไม่ใช่ลูกผู้ชาย what คือถ้าเป็นลูกผู้ชายเนี่ย ถ้าเจ็บเนี่ยนะครับ มันก็ต้องอดทนต่อไงแต่ลูกผู้ชายมันคงไม่หยุดอยู่บ้านแล้วเอาน้ำแข็งมาประคบเนี่ยความคิดมันจะเป็นประมาณเนี้ยแล้วผมก็จะไปให้หมอเนี่ยฉีดโคร์ติโซนให้ไปจิ้มเข็มไปอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะให้สามารถที่จะไปยกได้ แล้วก็ทำแบบเนี้ยคราวเนี้ยผมทำแบบนี้ไปแล้วเอ็นเข่าผมขาดใช่ไหมพอเอ็นเข่าผมขาดเนี่ย ผมก็ไปเย็บเอ็นเข่าแต่ว่าเอ็นศอกผมยังดีอยู่ไงเอ็นศอกยังดีอยู่ก็ผมก็ไปเล่นจนเอ็นศอกมันพังพอศอกพังเข่าพังแล้วคราวนี้ผมก็ยังเหลือไหล่อยู่ผมก็ไปเล่นจนไหล่มันพังเชี่ยเลยวอริเออร์ถึงจุดหนึ่งปุ๊บผมก็พังหมดทุกอย่างเส้นประสาทก็ยืดอะไรเงี้ยคือหลังก็เบี้ยวมันพังหมดทุกอย่างปุ๊บผมก็เลยเหมือนกับแบบว่าประมาณสักช่วงปี2020ครับผมก็เลยคิดแล้วว่าผมน่าต้องหยุดวิถีนี้แล้วแหละมันถึงเวลาละใช่คือหมายถึงว่าหลังจากประมาณ5 ปีอ่ะผมก็คิดแล้วว่าแม่งน่าจะต้องเหมือนใจเย็นลงอย่างเงี้ยคือลูกผู้ชายไม่น่าจะต้องพรูฟกันทางนี้แล้วผมก็ไม่ได้คิดได้แบบนั้นนะไม่ได้คิดแบบนั้นสภาพร่างกายมันไปไม่ได้คือผมไม่ได้คิดได้นะคือผมไม่ได้คิดได้แต่ว่ามันเหมือนเรียกว่าโดนบังคับด้วยร่างกายถูกใช่ก็คือผมขยับคือผมลงบันไดผมก็ยังเจ็บอ่ะคือผมลงบันไดนี่ผมลงไม่ได้นะลงสลับขาไม่ได้นะผมต้องค่อยๆลงทีละขาอย่างเงี้ยแล้วผมก็เล่นเวทไม่ได้เลย3 ปีเนี่ยฉะนั้นมันเหมือนว่าผมไม่ได้คิดได้ มันแค่ต้องมันต้องหยุดอ่ะคือเดี๋ยวนะพี่ไม่แต่ว่าพี่พูดอันนี้ทำความเข้าใจก่อนคือจริงๆแล้วการออกกำลังกายถ้าไม่ได้ออกกำลังกายหนักเกินไปแล้วมีการพักผ่อนมันก็ไม่เป็นใช่ไหมฮะก็ไม่เป็นใช่ยุ่ยคือจริงๆแล้วการบาดเจ็บก็เป็นเรื่องปกติในการออกกำลังกายคือการที่จะเป็นแบบผมได้เนี่ยต้องโง่แบบมันต้องโง่จริงๆเลยคือการออกกำลังกายไม่ได้ทำให้คนบาดเจ็บได้ขนาดนั้นไม่สามารถได้คนที่เป็นแบบนี้มีน้อยมากคือเป็นเหมือนถ้าเกิดว่าดูแมดแม็กฟิลลี่โหลดก็เหมือนกับไอ้พวกวอร์บอยที่แม่งฉีดแบบฉีดใส่ปากตัวเองมันเป็นการพิสูจน์กับตัวผมเองข้างในอ่ะมันไม่มีใครบังคับไงมันเป็นการพิสูจน์กับตัวผมเองข้างในว่าถ้าผมไม่ทำเนี่ยผมก็จะรู้สึกผิดทั้งคืนแล้วก็นอนไม่หลับว่าเรามันขี้ขลาดเรามันไม่กล้ากลับไปยกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไอ้ความเจ็บแค่นี้ทำไมทนไม่ได้มันพี่ครับผมขอถามอันนี้เป็นความรู้ไอ้ลักษณะแบบเนี้ยมันนับว่าเป็นปัญหาทางจิตแบบว่าผมเคยได้ยินคำว่า muscle dysmorphia อะไรสักอย่างหนึ่งเป็นแบบว่าคล้ายๆมันจะคนละแบบอันนั้นมันจะเหมือนแบบอาจจะเหมือนแบบอาจจะกลัวว่าตัวเล็กหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ผมไม่ได้เป็นแบบนั้นคือผมไม่ได้สนใจขนาดกล้ามผมไม่ได้สนใจขนาดกล้ามผมไม่ได้สนใจน้ำหนักที่ยกได้แต่ผมตั้งคำถามว่ามันได้สู้ได้แลกทุกอย่างเท่าที่มีแล้วหรือยังถ้าได้แลกทุกอย่างเท่าที่มีแล้วโอเคลูกผู้ชาย
ต่อให้แขนจะเล็กลง แต่ถ้าได้แลกทุกอย่างแล้ว เจ๋ง แต่ถ้าเกิดค่อยๆเล่นแบบพอดีสติมูเลตกล้ามเนื้อให้มันได้ตามทฤษฎีไอ้แบบนี้ถ้าภาษาผมนะตุ๊ด อย่างนี้ไม่ใช่เป็นผู้ชาย ภาษาผมในหัวนะ คือผมบอกตุ๊ดครับแต่ผมก็เกรงใจเพศที่ 3มาก แต่ในหัวมันตุ๊ด โดนนะ ผมก็นั่ง โดนนะ ถามว่าเป็นตุ๊ดเป็นอะไรหรือเปล่า ใช่ เนี่ยในหัวผมมันเป็นอย่างนั้นเลย ใช่ ครับ แล้วมันก็รู้สึกแย่มากแล้วมัน แล้ว ก็จะว ปั น จจุบัน อยู่อย่างเงี้ย ปัจจุบันเป็นยังไงฮะ ตอนนี้เหรอฮะปรงฮะ ปรงแล้วนะ ผมก็ไม่ได้เล่นหนักครับ ก็คือออกกำลังกายตามปกติเท่าที่ออก อ ได้ อกกำลังกายตามปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ หาย ไม่ ป่ว ได้ ยแล้ มี ว ไม่ได้มีวิถีแบบนั้นแล้ว ใช่ คือตอนนั้นเนี่ยผมมันมีปัญหามาก ผมก็เลยต้องเบี่ยงมา ตอนที่ผ่าตัดเนี่ย ผมก็เบี่ยงมาอินกับควอนไฟแนนซ์ อ๋อ เหมือน โอเค มันต้องชิฟต์อะถูกป่ะมันต้องชิฟต์ ครับ คือตอนนั้นคือผมก็เจ็บ ผมก็ไม่ได้อยากเล่น แต่ผมก็มีปัญหาว่าผมจัดการกับความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ที่รู้สึกว่าตัวเองตุ๊ด ใช่ไหม ผมก็เลยต้องหาอะไรบางอย่างมาเบี่ยง ผมก็เลยไปพยายามอินกับทางควอนไฟแนนซ์อะไรก็ได้ที่มันได้ใช้ความเข้มข้นความอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากจุดนั้นมันก็ค่อยๆที่จะทำใจได้ ทุกวันนี้ก็คือเหลือแต่เมนเทนอย่างเดียวไม่ได้แบบว่าต้องเอาให้แบบว่าชีวิตกูหาไม่กูต้องแบบว่าสละพีชีพจนกว่ากูจะยกไม่ไหวจนกว่ากล้ามเนื้อมันจะปริขาด คือผมชอบพี่หลงลงลายนะชอบพี่หลงลงลายก็คือเหมือนไปฟังเพลงแกแล้วก็เหมือนกับว่า ก็คิดได้ว่าสุดท้ายเหมือนกับว่าลูกผู้ชายที่แท้จริงมันต้องต่อสู้ทางจิตหมายความว่าคือเราไม่ต้องยึดติดกับการมีกล้าม กับการพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชาย แต่ว่าเราสามารถที่จะจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้เนี่ย อันเนี้ยคือลูกผู้ชายที่แท้จริงครับคือเพลงพี่หลงแกจะมีความลึกซึ้งนะแต่ต้องเป็นอัลบั้มแบบดิบๆนะแล้วผมก็จ้างแกแต่งเพลงด้วยนะจ้างแกแต่งเพลงไว้ฟังเองใช่ โอ้โหก็คือไม่ได้แบบว่าปล่อยให้ใครฟังเราก็ฟังของเราเองชิวๆเพราะเราชอบ ผมฟังผมคนเดียวแกก็อาจจะมีอัปโหลดขึ้นไปบ้างบางเพลงใช่ครับก็แกก็บางเพลงแกก็เขียนดีมากอะไรเงี้ยผมชอบมากเลยอย่างเช่นแบบน้ำบริสุทธิ์มนุษย์กับดื่มไม่ได้คืออะไรคือเขาก็แค่จะเล่าว่าเวลาที่จะเล่าแฟกต์อะไรเพียวๆแล้วมันไม่มีอะไรกิฟต์แรปปิ้งหรือไม่มีอะไรผสมเลยมนุษย์ก็รับไม่ได้บางที มันก็เนี่ย แฟกต์มันเฮิร์ตเกินไป ถามว่าแอปพลายกับรายการบิ๊กบ่วงยังไงก็รายการบิ๊กบ่วงก็เลยต้องมีอย่างอื่นผสมไงที่ไม่ใช่แค่น้ำบริสุทธิ์อย่างที่ผมบอกว่าการวิเคราะห์เรื่องของสหรัฐอิหร่านนั่นก็เป็นน้ำถูกไหมไอความไม่บริสุทธิ์ก็คือเอาเติมกระเจียวเข้าไปหน่อยมนุษย์ก็จะชอบรสชาตินี้มันลงตัวแล้วมันก็ทำให้ผมคิดได้ว่าเวย์โปรตีนของผมแต่ก่อนผมจะไม่ยอมเสียตังค์กับกระป๋องเลยเพราะว่ากระป๋องอันหนึ่งมันประมาณแบบ60 บาทไอตัวกระป๋องเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าผมสามารถเอา10 บาทเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นถุงซึ่งมัน20 บาทแล้วก็เอา40 บาทเนี่ยไปลดราคาให้ลูกค้าได้แต่ว่าพอพี่หลงนี่แหละบอกผมว่าแดนนี่น้ำบริสุทธิ์มนุษย์กับดื่มไม่ได้แดนนี่ต้องทำใจแดนนี่ต้องเปลี่ยนเป็นกระป๋องแดนนี่ต้องยอมจ่ายลิขสิทธิ์บากิเพราะน้ำบริสุทธิ์คือผงเวเฉยๆมันเป็นแฟกต์คือฉลากมันจะเป็นบากิจะเป็นก็อดซิลล่าเนี่ยมันไม่เพิ่มโปรตีนก็จริงแต่ว่าแฟกต์โปรตีนที่แดนนี่อยากจะนำเสนอมากๆมนุษย์ดื่มไม่ได้มันต้องปรุงนิดนึงต้องปรุงให้แบบว่าเขาเข้ามาหยิบจับให้เขาเข้ามาให้คอนเนคกับเขาได้ใช่ครับแต่ถามว่ามันออปติมอลไหมเพราะมันตีในตัวผมไงในเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยเราก็จะบอกว่าแบบนี้ไม่ออปติมอลมันจะมีเขาเรียกว่า modern economic theory อย่างเงี้ยไม่ออปติมอล modern economic theory ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างในโลกนี้ต้องเป็นเหตุเป็นผลหมดคนทุกคนจะซื้อสินค้าในราคาที่ยุติธรรมเท่านั้นจะไม่มีใครยอมจ่ายสินค้าราคาเกินจริงแต่ว่าทฤษฎีเนี้ยคนที่คิดออกมาเนี่ยเขาก็ได้รางวัลโนเบลนะครับแล้วมันเรียกว่าโมเดิร์นแต่ได้ปี1950 กว่านะแต่ว่ามันมีคนหนึ่งมันคิดเป็นทฤษฎี behavioral แทน
เป็นพฤติกรรมเศรษฐศาสตร์ behavioral finance ครับ คนเนี้ยคิดในปี 2000 แล้วบอกว่ามนุษย์เนี่ยโง่กว่าหมู ก็คือหมายความว่าก็บอกว่าไอ้คนที่คิดทฤษฎีไอ้ modern economic theory อันเนี้ย มันบอกว่ามันต้องใช้เวลา 20 ปีในการคิดอ่ะ ครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันบอกว่าคนทุกคนน่ะเป็นยิ่งกว่า AI อีกนะ คือสามารถเข้าถึงแฟกต์ทุกอย่างได้หมดเลย เช่นมองขวดน้ำขวดเนี้ยแล้วบอกได้เลยว่าราคายุติธรรมขวดน้ำขวดเนี้ยอยู่ที่เท่าไหร่คำว่าราคายุติธรรมเนี่ยคือเป็นการคิดแบบ inside out เลยนะ คือคิดได้ว่าต้นทุนที่แท้จริงของพลาสติกเนี้ยอยู่ที่กี่บาท น้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงคำนวณกลับมารวมภาษีราคายุติธรรมแล้วบวกกำไรให้ไม่เกิน 10% แล้วนั่นจะเป็นราคาที่จ่าย อันนี้คือ modern economic theory ทฤษฎีที่บอกโง่กับหมูเขาบอกว่าอ๋อถ้าเกิดคุณอยากจะขายน้ำขวดนี้ราคา6 บาทใช่ไหมให้คุณสร้างน้ำขวดนี้ราคา5 บาทมาตั้งข้างๆกันนะครับ แล้วคุณก็ยกตัวอย่างหาน้ำขวดที่3มาเป็นอันนี้เป็นเมาส์นี่นะเนี่ยแล้วอันเนี้ยตั้งป้ายว่า15 บาทแล้วตั้งกันตรงกลางเนี่ยว่า6 บาทแล้วตั้งกันเนี่ยว่า5 บาทในยี่ห้อเดียวกันแล้วคนจะหยิบอัน6 บาทเสมอเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่า5 บาทเว้ยแต่ถูกกว่ามันไม่แพงขนาด15 บาทแต่ข้างในเนี่ยน้ำเดียวกันได้เลยเพราะว่ามนุษย์ใช้ relative comparison หมายถึงว่าการเปรียบเทียบแบบไวๆแต่จะให้การเปรียบเทียบแบบไวๆต้องมีอะไรให้เขาอยู่ตรงหน้าและอันเนี้ยจะถูกใช้บ่อยมากเขาเรียกว่าเป็น anchoring method หมายความว่ามันถูกใช้ในพวกการสมัครsubscription สังเกตเขาจะทำราคา1 เดือนมาแพงๆทำราคา6 เดือนแล้วก็ทำราคาปีนึงมาแล้วมันจะมีราคาหนึ่งในนั้นน่ะที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ามากเลยว่ะแต่ถ้าเกิดขึ้นราคานั้นมาแค่ราคาเดียวแล้วไม่ได้เทียบราคาอื่นให้ดูเราก็จะน้อยลงไม่คุ้มค่าใช่ครับเพราะว่ามนุษย์เป็น anchoring มนุษย์ไม่ได้เป็นเหตุผลโอ้ my god ย่างโหดลองเซิร์ชดูครับ anchoring คำนี้เป็นคำที่เป็นคำที่ผมว่ามีประโยชน์มากพี่บอกเคยได้ยินไหมคือไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าพอฟังดูแล้วเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่แดนนี่ถึงแบบว่ามีธุรกิจเป็น1,000 ล้านได้เพราะมันเหมือนว่าแบบไม่ได้ใช้ทีนี้กับลูกค้านะไม่แต่ว่าหลายๆอย่างมันเหมือนเราคือดูพี่เข้าใจว่าเหมือนศึกษาแนวเรื่องของการทำธุรกิจรวมถึงเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์มาเยอะอะไรเงี้ยว่าแบบลูกค้าน่าจะแบบว่ามีพฤติกรรมประมาณไหนขายได้ประมาณไหนอะไรอย่างงี้แต่จากที่ผมฟังมาผมขออนุญาตย้อนกลับไปคือเรื่องการที่พี่มาทำตรงนี้แล้วมันก็รบกวนจิตใจพี่อยู่นานแล้วพี่ก็มียกตัวอย่างของศิลปินคนนู้นนักปราชญ์คนนี้ที่ตอนนี้ทำให้พี่แบบเหมือนกับว่าเปลี่ยนมุมมองแล้วคือผมเข้าใจถูกไหมว่าไอตอนก่อนหน้านี้เนี่ยไอความป่วยความเสพติดของพี่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นปมในจิตใจเหมือนที่หลายๆคนเขาพูดหรอว่ามันมีคนไม่ใช่ทุกคนคนจำนวนมากก็ออกกำลังปกติแต่ว่ามันมีคนจำนวนหนึ่งที่เข้ายิมไปแบบเสพติดเพราะว่ามันพยายามจะไปฟิกซ์ปมหรือว่าปัญหาในตอนเด็กหรือเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเกี่ยวข้องไหมพี่กว่ามันจะมาแกะได้ตอนโตเนี่ยผมว่ามันมีส่วนอยู่แล้วแล้วก็ผมต้องบอกว่าการเล่นกล้ามเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผสมกับการใช้ยาเนี่ยคือผมต้องบอกผมใช้อนาโบลิกก็คือใช้ฮอร์โมนเพศชายนั่นแหละนะครับคืออย่างนี้ก่อนการใช้อนาโบลิกมีหลายระดับใช้เยอะใช้น้อยใช้ปานกลางอะไรประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ใช่นักกล้ามระดับโปรที่ไปใช้เยอะนะครับคราวนี้ผมต้องบอกว่าคือพอเราเข้ายิมแล้วเรามีกล้ามเนี่ยสังคมเนี่ยจะปฏิบัติดีขึ้นกับเราโดยอัตโนมัติใช่ครับคืออย่างนี้คือสมมุติว่าคนหนึ่งเนี่ยเริ่มต้นจากหุ่นไม่ดีพอเขามีหุ่นดีใช่ไหมฮะแล้วเขาเข้าไปทำงานที่หนึ่งแล้วเขามีเจ้านายเขาก็จะถามว่าเล่นกล้ามยังไงมาสอนพี่หน่อยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเรื่องความก้าวหน้าในอาชีพการงานมันจะช่วยทำให้จากการที่เป็นคนคุยไม่เก่งก็จะมีแต่คนเข้ามาคุยเข้ามาทักมีเสน่ห์มีบุคลิกดีถูกครับหรือแม้กระทั่งการเล่นกล้ามโดยที่ไม่ได้ใช้ยาก็ตามเวทเทรนนิ่งเนี่ยไปเปิดดูได้เลยเบเนฟิตต่อ mental นะเบเนฟิตต่อทางด้านจิตใจนะคือ self confidence คือ self confidence หมายความว่าคนที่เล่นเวททุกคนน่ะสุดท้ายมันจะพัฒนาในเรื่องของ self confidence ขึ้นมา
พอมันมี self confidence แล้วสังคม validate สังคมให้การ validate ก็คือสังคมก็เหมือนกับแบบให้การยอมรับ ครับ ถูกไหมครับปฏิบัติกับเขาดีขึ้นอาจจากแต่ก่อนสมมุติว่าอ้วนไม่มีใครสนใจเลยพอมีกล้ามปุ๊บสังคมปฏิบัติเปลี่ยนไปเพศตรงข้ามปฏิบัติเปลี่ยนไปคนพวกเนี้ยก็จะมาเสพติดยิมเพราะว่ามันทำให้เขาได้ในสิ่งนั้นแต่เสพติดการออกกำลังกายจริงๆเลยอ่ะผมว่ามันแยกเป็นคนละเรื่องกัน คนละเรื่อง เพราะว่าเพาะกายเนี่ยผมต้องบอกเพาะกายเป็นกีฬาแอสเตติกนะมันเป็นกีฬาความงามมันไม่ใช่กีฬาเพอร์ฟอร์แมนซ์ อ่า เออ ฮะ กีฬา performance มันจะเป็นเหมือนแบบฟุตบอล powerlifting หรืออะไรแบบเนี้ย อ่าฮะ ครับ โอ้แล้วพี่บวงมีอะไรจะถามพี่แดนนี่เพิ่มเติมเกี่ยวกับการออกกำลังกายเพราะว่าตอนนี้พี่บวงเขากำลังฟิตร่างกายอยู่ครับก่อนหน้านี้เนี่ยพี่บวงเขาเป็นเกมเมอร์นั่งเปื่อยอยู่ในเก้าอี้ตัวเองวันๆแต่ช่วยตัวเอง 6-7 ครั้งต่อวันเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาพี่บวงเขาเพิ่งจะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็เข้ายิมตอนนี้เข้ากับจันมิงก็คือ ครับ เราก็เลยได้ลิงก์ได้คุยได้รู้จักกัน ครับ ให้ คือ คำแนะ คือน ำ หลักๆอะผมแบบว่ามาออกกำลังกายเพราะว่าหมอบอกแหละ ผมเป็นรองแชมป์ครับ เมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะผมไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากแล้วอยู่ๆผมอยากจะมาวิ่ง ผมก็ไปวิ่งเลยในหมู่บ้านเนี่ยวิ่งปรากฏว่าเป็นรองแชมป์แต่ไม่รู้ตัวว่าเป็นรองแชมป์ผมก็นึกว่ามันปวดแป๊บเดียวมันก็หายปรากฏว่ามันปวดเรื้อรังไป3 เดือน แล้วพอผมไปหาหมอเขาบอกไม่มีอะไรมากเป็นรองแชมป์อายุเยอะแล้วน้ำหนักเยอะก็ให้ลดน้ำหนัก ผมก็เลยแบบว่าเริ่มลดน้ำหนัก แต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้นะผมก็แบบว่านั่งที่บ้านมีดัมเบลอยู่อันนึงก็ยกดัมเบลที่บ้านแบบว่าซิทอัพที่บ้านวิดพื้นที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็เล่าให้ฟังในสตรีมอย่างเงี้ยครับตอนสตรีมก็เล่าให้คนดูฟังปรากฏว่าคนดูเขาใจดีเขามีอยู่คนนึงเขาเป็นเทรนเนอร์อยู่แถวบ้านผมเขาบอกเนี่ยผมฟังพี่ตลอดเลยเป็นเทรนเนอร์อยู่แถวบ้านพี่นะแล้วผมมีบัตรเข้ายิมฟรีอาทิตย์นึงถ้าสนใจแบบมาเข้ายิมแล้วเดี๋ยวผมเทรนให้ผมก็ไปเทรนกับเขาโอ้ผมจำได้เลยผมไปวันแรกเขาให้ผมแบบว่าลุกนั่งแล้วก็สควอตบาร์ครับบาร์เปล่า20 โลผมลงไปแล้วผมลุกไม่ขึ้นแค่20 โลผมลุกไม่ขึ้นเลยผมก็เลยรู้เลยว่าเป็นเรื่องปกติผมเลยรู้ตัวเลยว่าร่างกายผมอ่อนแอขนาดไหนแล้วคือที่หนักกว่านั้นที่มันทำให้ผมเห็นภาพเลยก็คือน้องเขาเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเป็นแฟนกันเขาก็แบบชอบดูผมทั้งคู่น้องผู้หญิงที่เป็นแฟนของน้องเทรนเนอร์เขาก็มาออกกำลังกายด้วยคือเขาสควอต60 โลขึ้นแบบ10 ทีแต่ผมแบบของผม20 โลผมทีเดียวผมไม่ขึ้นแล้วผมก็เลยแบบอ๋อไอ้เชี่ยร่างกายเรามันอ่อนแอมากที่ออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยมันไม่ได้ผลเลยแล้วเขาก็เทรนอยู่ผมอาทิตย์นึงผมก็เลยได้เข้าใจว่าโอ้โหการมีเทรนเนอร์เนี่ยมันสำคัญขนาดไหนเทรนเนอร์เขาจะช่วยได้เยอะรู้ลิมิตของเราทำให้เราร่างกายพัฒนาไปไวแล้วพอบทอาทิตย์นึงเนี่ยน้องมิงเนี่ยเขาก็เป็นคนดูอีกคนหนึ่งกันเขาก็บอกว่าเขาเป็นเทรนเนอร์เขาก็สนใจจะมาช่วยผมออกกำลังกายเนี่ยมันก็เลยมาเรื่อยๆครับก็ค่อยๆออกกำลังกายแล้วก็ดูเรื่องกินอาหารด้วยอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆขออนุญาตก็เลยเหมือนอยู่ในจุดที่แฮปปี้อยู่สอบถามเป็นข้อมูลเพื่อความรู้ส่วนตัวความรู้เรื่องการออกกำลังกายผมน้อยพี่แดนนี่ผมเคยเปิดไปดูคลิปตาม YouTube ว่ามันจะมี Kegel exercise ครับที่แบบว่ามันจะแบบว่ามีท่าให้เราเด้าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเพิ่มความเจียวแข็งแบบว่าโอ้โหพุ่งปลื้ดเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็มีเคยมาคุยกับพี่บวงว่าอันนี้มันเป็นมาร์เก็ตติ้งแบบว่ามันแบบว่ามันเพราะประกันมาร์เก็ตติ้งเป็นจริงฮะยังไงพี่Kegel นี่มันช่วยจริงเหรอฮะคือกล้ามเนื้อตรงนี้มันก็จะกันพวกปัสสาวะเล็ดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราฝึกตอนที่เราหนุ่มๆมันก็ทำให้น้ำพุ่งไกลขึ้นอันนี้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะพี่อันนี้ไม่ใช่เป็นแน่นอนก็มันเป็นเมคานิกกลมันแข็งแรงขึ้นมันก็ต้องยิงได้ไกลขึ้นแสดงว่าสุขภาพกายของเรากับสุขภาพทางเพศมันแปรผลมันลิงก์กันอยู่แล้วตรงกันมันยังไงก็ต้องลิงก์มันลิงก์กัน 100% อยู่แล้วฮะไม่มีที่แบบว่าโอ้โหถ่ายรูปหุ่นดีๆบึกแต่ว่าเจียวนิ่มไม่มีนะส่วนใหญ่ก็คือจะเกี๊ยวถ้าเกิดว่าข้างบนแข็งโป๊กเจียวก็ต้องไม่มีถ้าแบบนั้นเนี่ยต้องมีปัญหาจากการใช้ยาอะไรบางอย่างอ๋ออันนั้นคืออาจจะใช้ยาเยอะเกินใช่ถ้าใช้ยาเยอะเกินบางทีมันมียาบางตัวมันไปกดความรู้สึกทางเพศครับแต่ยาหลายตัวส่วนใหญ่มันจะไปกระตุ้นนะครับหลักก็คือคูณ4ถ้าใช้อยู่7ใช่ไหมเราก็ไปเลย28วันหนึ่งรอบตะกี้นี้บอกว่าชักอยู่7ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นคูณ4ถ้าไปออนไซเคิลยังไงคือคูณ4อะไรนะอันนี้ผมได้ยินมาเหมือนกันคือหลักการมันคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนใช่ไหมฮะใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นฮอร์โมนเพศชายที่ยิ่งมีเยอะเราก็จะยิ่งมีอารมณ์ทางเพศเยอะ ถูกครับ หมายความว่าถ้าสมมติปกติเราเป็นคนมีอารมณ์ทางเพศเยอะอยู่แล้วแล้วเราไปใช้ฮอร์โมนอีก มันก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ถูกครับ เฮ้ย อันนี้ก็ได้ยินมาเหมือนกัน คืออย่างนี้คือพวกคอร์สยาพวกเนี้ยเขาก็จะมีการขายกันตามเน็ตนะคือเขาก็อาจจะแบบคอร์สหนึ่งปัก10,000 20,000อะไรก็แล้วแต่ประเภทยาแล้วแต่จำนวนยาหรืออะไรเงี้ยนะแต่ว่าปัญหาที่สุดเลยนะที่ผมเคยคุยกับพวกอาจจะเป็นคนรู้จักเงี้ยที่เขาเล่นพวกเพาะกายอะไรเงี้ยเขาก็คุยกับผมแดนนี่ค่ายาแม่ง10,000 เดียวเองว่ะแต่ตอนเนี้ยแม่งที่ไปที่เดอะลอร์ดเนี่ยแสนกว่าบาทแล้วติดเดือนเนี่ยคือหมายถึงว่าพวกนี้มันจะมีค่ากินค่ายาค่าเวย์ค่ายิมไอ้ค่ายิมไม่ต้องพูดถึงเล็กน้อยถูกปะแต่ค่าที่ใหญ่สุดเนี่ยคือค่าตีกะหรี่ คือเวลาที่มันออนไซเคิลปุ๊บมันเงียบมากมันก็จะแบบ คือมันก็แบบแล้วมันอยู่แถวประชาอุทิศมั้งตอนนั้นแล้วมันไปเดอะลอร์ดไปอะไรอย่างเงี้ยเดอะลอร์ดมันแบบ มันเท่าไหร่2,500อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วตัวท็อปก็10,000อะไรอย่างเงี้ยสมัยนู้นนะถ้าเกิดว่าอยากจะประหยัดเนี่ยเอาเทคนิคเพื่อนผมไปใช้ได้นะพี่แดนนี่เพื่อนผมปีคนแค่ได้ครึ่งราคานะมึงไปเอามาจากไหนเนี่ยพี่บิ๊กไม่ใช่เหรอผมไม่ใช่ไม่ผมจะบอกว่าเรื่องเนี้ยผมมาเคยศึกษานะยังไงพี่ศึกษาด้วยเรื่องเนี้ยชีวิตมากใช่ไหมคือผมมาชอบปรัชญาชีวิตมากแล้วผมก็ไปเจออยู่ที่หนึ่งแต่ผมไปจริงนะผมไปแต่ผมไม่ได้ขึ้นนะผมไปที่หัวเฉียวกับไปที่คลองหลอดครับคลองหลอดเนี่ยขายตัวอายุ150 บาทต่อครั้งโอ้โหราคาดีเลย 150ตอนนี้ผมไม่รู้ราคาขึ้นหรือยังตอนนั้นผมไปประมาณปี2019 7 ปีฮะ2562อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับนะ150 บาทถ้าใครมาบอกสวนลุม500เนี่ยอันนี้ไม่ได้ละพรีเมียมเกินแพงไปแล้วนี่150แล้วห้องนี่101นะครับแต่ปัญหาคือสบู่ก้อนนะห้องน่ะสบู่ก้อนสบู่ก้อนนะไม่ใช่สบู่เหลวไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสราคานี้เขาว่าได้ตังค์นี่แหละครับแล้วก็ที่หัวเฉียวเนี่ยคือ300แต่ค่าห้องก็แพงค่าห้อง300มันเลยรวมเป็น600โอ้แพงห้องใช่แล้วผมมาไปนั่ง observe อะไรพี่ผมชอบศึกษาเรื่องนี้มากไป observe ว่าคนที่มาเที่ยวที่เนี้ยเขามีพฤติการยังไงเป็นยังไงแล้วผมนั่งรถวอลโว่ไปไปแบบไปที่แบบเนี้ยนึกออกไหมแล้วตัวปกติมันจะมีแต่กระบะแบบคนงานมาเป็น10แล้วผมนั่งวอลโว่ไปแล้วผมก็ลงไปคนเดียวพี่แล้วผมไปใช่แล้วก็ไปกับพี่คนขับอีกคนนึงไป2 คนบัดดี้ไปแล้วก็ลงไปโดนป้าที่เขานั่งอยู่แถวนั้นแซวว่าอะไรป่ะทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่ทำไมก็เหมือนว่าขับวอลโว่ไปไงก็เหมือนกับเขาแซวประมาณนี้ใช่คราวนี้ผมก็ไปนั่งดูคนจ่ายตังค์คือคนจ่ายตังค์เนี่ยเขากำแบงค์กำเหรียญมาเลยนะเหมือนเขาแบบคือต้องการมากคือเราเห็นป้าใช่ไหมเราแบบว่ามันจะไหวเหรอวะแต่อันนี้คือแบบคือค่าเต็มที่คือกำแบบกำเหรียญมาเลยแล้วก็จ่ายเคาะกระปุกมาเลยใช่แล้วก็ผมก็จะไปคุยกับผู้หญิงตรงนั้นหลายๆคนนะครับแล้วก็มีคนหนึ่งที่ผมไปคุยคนเนี้ยเขาพิเศษคือเขาจะนั่งเรียงเป็นแบบยังไงหัวเฉียวมันเข้าไปมันจะเป็นเหมือนลานจอดรถรูปตัวยูครับแล้วมันก็จะมีคนนั่งตามขอบตัวยูแต่มันจะมีคนหนึ่งเว้นเลยแล้วก็จะไม่มีผู้หญิงคนอื่นนั่งกับเขาเลยเขาจะนั่งของเขาคนเดียวเท่านั้นผมก็สงสัยมากว่าคนนี้เป็นอะไรผมก็เลยเข้าไปคุยกับเขาเขาก็บอกว่าสดได้แต่1,000ครับแล้วผมก็เลยไปทราบเรื่องราวมาว่าอ๋อคนนี้เขาเป็นเอดตัวซีเคทเนี่ยตัวแรงนะใช่ถูกคือผมแล้วผมก็เห็นใช่ไหมว่าที่เดอะลอร์ดเนี่ยราคา10,000ถูกปะและที่เนี่ยราคา100สิ่งที่แตกต่างระหว่าง2ที่เนี้ยคือแกนเดียวเลยคือเวลายังไงฮะก็ที่นั่นอายุ20ที่นั่นอายุ50แค่เวลามันเปลี่ยนไปราคามันก็เปลี่ยนไปแล้วคือที่ผมบอกผมชอบศึกษาเรื่องปรัชญาชีวิตนะครับพอเห็นแบบเนี้ยคือพอเราเห็นเนี่ย
150ที่คลองหลอดเนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะ อืม แก่ที่สุดที่ขายตัวเนี่ย80 กว่านะ สเปคพี่บวง คือผมจะบอกว่ามันดาร์กอ่ะมันดาร์กแล้วมันเป็นมุมของกรุงเทพที่แบบที่มันดาร์กจริงๆ แล้วก็ผมก็เลยไปที่ไปทำบุญที่บ้านหญิงอายุเยอะอะไรนะหญิงสูงอายุนะครับพอไม่ค่อยมีคนไปทำบุญที่นู่น แล้วผมก็ไปคุยกับผมก็ไปบริจาคที่นู่นนะครับ บริจาคไป500,000แล้วผมก็ขอเขาว่าผมขอคุย ผมมีความต้องการเดียวผมขอคุยกับคนที่พักที่นู่น ผมก็ไปคุย ก็จะมีแบ่งประเภทไปอันนี้แบบปกติ อันนี้แบบคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง อันนี้แบบความจำเสื่อมละคือเขาจะคุยกับเราเนี่ยใหม่เรื่องเดิมใหม่ทุกนาทีใหม่ อัลไซเมอร์ขั้นหนัก ครับหนึ่งก็วนครับหนึ่งก็วนครับหนึ่งก็วนแล้วบางคนก็จะคิดว่าผมเป็นลูกชาย อายุ92คือลูกเขาเอาเขามาทิ้ง ครับ เขาอายุ92เขาก็จะนึกว่าผมเป็นลูกชาย ก็ลุกขึ้นมากอดแล้วก็กลับลงไปนอนใหม่แล้วสักพักก็ลุกขึ้นกลับไปกอดมานอนใหม่นะครับเราก็จะมีบางคนเป็นจิตเวชแล้วก็ในเวลาเดียวกันผมก็หลังจากที่ผมไปที่นี่เสร็จใช่ไหมผมก็ไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปเซ็นทรัลเอมบาซีไม่ใช่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเอมบาซีเนี่ยมันก็จะขายพวกของแพงๆแฮร์เมดกระเป๋าใบละแบบ2 ล้าน8 ล้านถูกไหมแล้วผมก็เห็นสาวๆสวยๆใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าชีวิตเรานะมันก็แค่นี้เองประมาณเนี้ยอันนี้คือเหตุผลที่ผมไปที่แบบนี้ไปดูใช่ไป observe ใช่มันรู้สึกแบบมันรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรมันรู้สึกฟินในเชิงปรัชญามันรู้สึกฟินในเชิงปรัชญาแต่ว่าผมไม่ใช่สายปรงนะไม่ใช่สายปรงแต่มันรู้สึกฟินในเชิงปรัชญาแล้วก็รู้สึกว่ามันเรียกว่าอะไรมันได้พยายามค้นหาเหตุผลสูงสุดเชี่ยแล้วพี่แฮนเดิลยังไงกับต้องถามงี้ก่อนออกกำลังกายแบบพี่จนแบบว่าแม่งแบบแม่งแบบแม่งปรีแม่งแบบว่าตึงอย่างเงี้ยเนี่ยความต้องการทางเพศมันแฮนเดิลยากไหมถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาในปริมาณที่ไม่ใช่ปกติเพราะผู้ชายทั่วไปแค่แบบว่าหุ่นแบบผมโอ้โหกว่าจะควบคุมความหื่นของตัวเองไว้มันยากนะแล้วถ้าเกิดว่าพี่บัฟไปอย่างนั้นแล้วพี่บอกว่ามันมีการแบบว่าแปรผันตรงกันแล้วมีปัญหาในการควบคุมความอยากของตัวเองตามธรรมชาติไหมพี่เพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยค่อนข้างกำลังต่อสู้เรื่องนี้อยู่ฮะผมว่าก็ต้องช่วยตัวเองช่วยตัวเองนะต้องช่วยตัวเองครับทางเดียวนะไม่มีทางได้เป็นทางเลือกดีที่สุดทางเดียวครับก็อัตตาหิอัตโนนาโถครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่บางทีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนผู้หญิงบางคนเขาไม่ชอบให้แฟนช่วยตัวเองนะเหมือนนอกใจแบบว่าไปทำไมไม่แล้วเราล่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่บางคนมีปัญหานะมันก็ถ้าสมมติว่าไม่มีปัญหานั้นพี่มีปัญหานี้นะถ้าผู้หญิงเขายอมมันก็โอเคไงประเด็นคือเวลาเรามาช่วยตัวเองนี่คือแบบผู้หญิงเขาไม่ยอมไงใช่ไหมเขาแบบปวดหัวเหนื่อยไม่มีเวลาปัญหาอยู่นี้แต่ว่ามันก็มีวิธีเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองนะยังไงพี่ยังไงบ้างฮะช่วยแนะนำเพิ่มก็อย่างของผมก็ที่บอกไงก็คือว่าถ้าผมได้ทำคณิตหรือได้ทำกฎหมายหรือได้ทำอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ได้ใช้ energy divert ไปอีกทางหนึ่งเชี่ยคือถ้าเกิดว่าข้อสอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโอเน็ตมาแล้วบอกว่าถ้ามีอารมณ์ทางเพศเนี่ยต้องทำอะไรมันมีเตะบอลมีต่อยมวยมีคิดเลขเนี่ยพี่แดนนี่กาข้อทำคิดเลขเลยคือไอเตะบอลกับต่อยมวยผมว่าไม่ช่วยผมว่าไอเตะบอลกับต่อยมวยเนี่ยแล้วผมว่ามันไม่ช่วยนะมันทำให้มันแบบมันทำให้มันนั่นมากขึ้นก็ผมไม่ต้องบอกอะไรมากผมมียิมอยู่ใช่ไหมแล้วก็มียิมอยู่3 ยิมใช่ไหมฮะแล้วผมก็ไปเล่นเวทตอนเช้าที่ยิมผมเองแล้วสาวๆก็แต่งตัวแบบเซ็กซี่ถูกไหมมันก็คือใจผมก็พยายามจะไม่มองนะแต่ว่าธรรมชาติมันก็ห้ามไม่ได้ครับมันก็มองอย่างเงี้ยผมว่าการไปยิมไม่ได้ช่วยให้แบบควบคุมไอ้พวกอารมณ์ทางเพศอะไรเนี่ยได้ดีขึ้นเลยโดยเฉพาะไปในยิมที่มีสาวๆอยู่หรืออะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าป่วงน่าจะเห็นด้วยแหละ
ครับ เห็นด้วยครับ คือบาง ครับ ทีมัน ใช่ ก็แบบว่า นั่นแหละมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอะคือถ้าเกิดเข้าไปแล้วมันมีแต่แบบไส้กรอกล้วนอะโอเคเข้าใจได้ครับอันนั้นอะดับแน่นอน แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นไง อืม ครับ อ๋อ แล้วเขาแต่งตัวแบบเซ็กซี่จริงๆครับ ทุกวันนี้พี่แดนนี่มีครอบครัวแล้วก็คือเวลายังต้องเข้ายิมอยู่เนี่ยหรือว่าผมไม่รู้ว่าพี่สร้างยิมไว้ที่บ้านตัวเองหรือเปล่าหรือยังพี่ยังมีนิสัยไปเข้ายิมพบปะผู้คน ผมไปเล่นที่ยิมผมเองครับไปเล่นที่ยิมผมเองครับ อ๋อ อ๋อคือพี่มี เครื่ ยิ อง ม มันโดน ที่ กว่า แบบ ที่ ว่า บ้าน อืม ไปเล่นที่ยิ ยิ ม ม ผมเปิดยิมที่ลาดพร้าว101แล้วก็ที่โชว์ดีซีแล้วก็ที่พระราม2โอ้ผมไปอยู่พระราม 2แล้วเดี๋ยวเข้าไปแย่เข้าไปเยี่ยมนะพี่ อ๋อได้ เขา มาเลยฮะเดี๋ยวผมให้เมมเบอร์ฟรีเลย อุ้ยผมไม่ต้องพี่ไม่เป็นไรเกรงใจกันเดี๋ยวเขาไปเยี่ยมอยากไปทักทายแต่ว่า ครับ โดยเทคนิคของพี่ พระ แด ราม น 2 นี่ ที่ผมซื้อเป็นที่ดินผมเองแล้วสร้างเองเลยนะ ตรงไหนพี่ อืม วัดกกซอย44โอเคพี่บวงสนใจไปเล่นยิมพี่แดนนี่ว่าเอา ได้วันไหนบอก ได้เดี๋ยวนัดไปเล่นด้วยกันได้ครับ ผมจะบอกว่ายิมพระราม2เนี่ยผมภูมิใจมากเลยนะล่าสุดผมมีผลแลบยิมพระราม2ด้วย คือเรื่องอะไรฮะเรื่อง แปลก ตรวจยิม ยิ เหร ม อ มี ฮะ ผลแลบคืออย่างนี้คือไอ้ยิมเนี้ยตึกเนี้ยผมสร้างเองใช่ไหมมันสูงประมาณสัก20 กว่าเมตร4 ชั้นอะแล้วมันมีแผ่นดินไหวมาใช่ไหมครับ ตอนช่วงมีนาใช่คราวเนี้ยผมมันมีผลแลบยืนยันว่าอาคารเนี้ยใช้งานได้หลังแผ่นดินไหวและผมก็มีผลอีกอันหนึ่งที่ผมจ้างวิศวกรเขาทำเกี่ยวกับพวกการประเมินแผ่นดินไหวครับมายืนยันเป็นรายงานชิ้นที่2คือรายงานมันแยกกันชิ้นแรกบอกว่าอาคารเนี้ยปลอดภัยหลังแผ่นดินไหวกับชิ้นที่2บอกว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวอีกรอบหนึ่งอาคารนี้ก็จะทนได้ก็คือชิวๆเลย สร้างมาแบบปลอดภัยถูกครับใช่ครับก็จ่ายไปประมาณรวมๆน่าจะ400,000ได้2 รายงานครับแต่ว่ามันฟินไงมันฟินตรงที่ว่าเนี่ยที่ผมบอกว่ามันตรวจได้ทุกอย่างเลยเพราะว่าผมเห็นตึกคือตึกมันก็ไม่เป็นไรตอนนั้นมันก็แค่แบบมีฝ้ามีอะไรหล่นนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าไอ้ที่มันอยู่อ่ะกับไอ้จุดเกิดแผ่นดินไหวอ่ะคือรอยเลื่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวที่เป็นจุดกำเนิดอ่ะมันอยู่ไกลกรุงเทพเยอะไงคือกว่ามันจะมาถึงกรุงเทพเนี่ยแรงที่มันสั่นมาเนี่ยมันก็เหลือน้อยแล้วถูกไหมฮะไอ้ตึกทั้งหลายในกรุงเทพเนี่ยแรงต้านที่มันต้องใช้เนี่ยมันก็เลยไม่เยอะครับใช่ครับคราวนี้พวกนี้เขาก็จะคำนวณมาว่าโอเคตึกมันสูงประมาณกี่ชั้นรอยเลื่อนที่มันอยู่รอบๆของกรุงเทพเนี่ยที่ใกล้ที่สุดเนี่ยมีรอยเลื่อนพม่ารอยเลื่อนภาคตะวันออกรอยเลื่อนตรงนู้นรอยเลื่อนตรงนี้ถ้าจำลองสถานการณ์ที่ว่ากี่ริกเตอร์แล้วแรงสั่นสะเทือนที่มันมาถึงอาคารเนี่ยมันจะต้องมันมาถึงแล้วเนี่ยอาคารจะทนได้ไม่ได้ครับก็มีรายงานตรงนั้นที่บอกว่าอาคารทนได้หมดนะครับรายงานนี้มันอ่านแล้วมันฟินมากเลยนะมันเทพขนาดไหนรู้ป่ะยังไงมันเทพขนาดว่ามันคำนวณย้อนกลับว่าถ้าสมมุติว่ามันมีรอยเลื่อนเกิดขึ้นในรัศมี50 กิโลเมตรนะครับอาคารก็ยังจะทนได้อยู่ถ้าเท่านั้นเท่านี้ริกเตอร์แต่ณปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลทางธรณีวิทยาว่ามีรอยเลื่อนอยู่ตรงนี้คือแผ่นดินไหวจุดกำเนิดมันไม่ได้เกิดได้ทุกที่มันเกิดได้แค่ที่มีรอยเลื่อนครับนะครับครับผมก็เลยนั่นแหละเป็นความออฟเซสของผมที่สบายใจที่ครับอาคารมันปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวได้ครับสุดท้ายเนี่ยที่เราคุยกันถึงตรงนี้เนี่ยมันยังอยู่หัวข้อของการออกกำลังกายอยู่นะพี่ยังไม่ได้ให้คำแนะนำผมอีกอันนึงคือว่าแล้วสรุปไอ้คีเกิลที่ทำให้มันพุ่งปรี๊ดพุ่งปราดเนี่ยมันมีท่าไหนพี่แนะนำผมหน่อยดิผมสรุปว่าตอนแรกผมก็นึกว่า Stormac Vacuum ครับ Stormac Vacuum Stormac Vacuum คือยังไงฮะ Vacuum พี่แนะนำหน่อยก็คือเหมือนกับดึงท้องเข้าไปข้างในอ่ะดึงภาพอย่างนี้ก็ได้ฮะเหมือนฉี่อยู่แล้วก็จะกั้นฉี่อ่ะมันจะกระดิกกระเจียวตรงนั้นนะครับรู้สึกไหมครับนั่นแหละใช่แล้วก็โฮอย่างนี้ไว้แต่ว่าไม่ได้กั้นหายใจนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก20 วิครับแล้วกี่เซตทำแบบนี้เล็กลงด้วยอะไรเล็กลงนะคือเอวเล็กลงด้วยครับเอวเล็กลงด้วยเอวเล็กลงด้วยเพราะว่ามันแยกเป็น2 ส่วนเวลาที่เราเห็นคนเราเอวใหญ่ฮะ
คือเกี้ยวเท่าเดิมนะ โอเค ไม่เล็กลง ครับผม คือเมื่อกี้ เสียงมัน เมื่อ ขาด กี้ผมอธิบายก่อนพี่ไอตอนที่พี่บอกว่าเอวเล็กลงอ่ะไอคำว่าเอวมันหายไป เสียงมันหายไป พี่บิ๊กก็เลยตาโตเลยเอ้ยอะไรเล็กลง แม่งเหลือเล็กลงอย่างเดียวว่าเดี๋ยวขอคอนเฟิร์มหน่อยเชื่อเอาข้อมูลคอน ครั เฟิ บ ร์ม ครับ อ่ะ โอเคนะคือไอ้ท่าเนี้ยจริงๆมันฝึกกล้ามเนื้อมัดหนึ่งชื่อว่า TVA transverse abdominis ก็คือเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องที่มองไม่เห็นแต่อยู่ข้างใน ครับ นะครับเคยเห็นคนมีพุงเบียร์ไหม พุงเบียร์คือท้องหมาน้อยเหรอหรือไง ใช่หรือแบบคนที่แบบไม่ได้อ้วนน่ะ แต่ว่าท้องมันป่อง อ๋อโอเค ๆ อ่า เนี้ยมันคือกล้ามเนื้อตัวเนี้ยอ่อนแอมาก มันเลยปล่อยโยมา ถูกไหมฮะคราวนี้ถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้มันแข็งแรงขึ้นเนี่ย มันก็จะเล็กลง และเอวมันก็จะดูเล็กลง พวกนี้มันไม่แปลกนะครับ ที่ฝึก3 อาทิตย์แล้วก็เอวอาจจะลดลง2-3 นิ้วได้ อืม โดยที่ไขมันไม่ลดนะคือไขมันก็คือไอไขมันที่เหมือนใต้ผิวหนังเนี่ย เราเรียกว่าเป็นไขมันสีขาวไอไขมันสีขาวเนี่ยไม่ลดลงเลยนะครับ แต่เอวรอบเอวลดลง เพราะว่ากล้ามเนื้อมัดเนี้ยมันเฟิร์มขึ้นมันแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วพอไอตัวเนี้ยมันแข็งแรงขึ้นเนี่ย มันก็จะลิงก์ไปถึงเรื่องของพวกไอปัสสาวะเล็ดแก้อาการปวดหลัง แล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของน้ำที่พุ่งออกไปเนี่ย มันก็จะแรงขึ้น แล้วความแข็งนะฮะความแข็งของกระดองเนี่ยมันมาด้วยไหม strength ก็อาจจะมานะช่วยนะผมว่าช่วย อาจจะช่วยเหรอ ครับ ผมว่าช่วย แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าคนเล่นเวทส่วนใหญ่แล้วอวัยวะมันใหญ่ขึ้นมันเป็นเพราะว่าไขมันมันลดลง มันก็เลยสามารถโชว์ได้เต็มลำขึ้น คือถ้าเกิดเรายังมีไขมันอยู่มันก็จะออกมาบังกระเจียวถูกป่ะส่วนหนึ่งสมมติเรายาว6 นิ้ว มันก็อาจจะออกมาแค่ 5.5 แต่ถ้าเราลีนเข้าไปเนี่ย มันก็จะโชว์มาได้เต็มแท่งขึ้น อ๋อโดนไขมันกินจูเลยสั้นลงเล็กน้อย ใช่แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเวทนะครับ หรือว่าเราใช้ฮอร์โมนนะครับ แล้วเราโดยเฉพาะคนที่ใช้ฮอร์โมนเนี่ย มันจะมีเลือดเข้าไปในกระเจียวเนี่ยมากขึ้นมันก็ทำให้จูเนี่ยมันแข็งขึ้น แต่ว่าถ้าเรากล้ามใหญ่ ใช่ไหมเรากล้ามใหญ่ แต่กระเจียวมันเท่าเดิมไงภาพของเราเนี่ย กระเจียวมันจะดูเล็กลง เทียบเป็นอัตราส่วนกับตัวสิ่งสำคัญคือเราต้องพกสายวัดไปให้เขาดูว่า นี่เรายัง6 นิ้วอยู่นะ คือตรวจหน้างานเลย ว่ามันไม่ได้เล็กลง มันเป็น illusion optical illusion อันนี้ เราต้องมีวัดให้ดูเลย แล้วก็วัดรอบวงให้ดูว่า นี่รอบวงดีขึ้นนะ ความยาวดีขึ้นนะแต่ภาพรวมพอไหล่มันดูกว้างขึ้น เอวดูเล็กลงขาใหญ่ขึ้น ไอเนี่ยมันก็เลยดูเล็กลงนะครับ เราต้องเป็น mid buster เราต้องพกสายวัดไป พี่บิ๊กมีพกปะเนี่ย ผมเพิ่ง ผม ท พก ราบ สายวัดติดตัวตลอดเวลานะเนี่ย พกทำไมวะพี่บวงพกทำไม สายวัดรูปหัวใจด้วย พกทำไมวัดอะไรพี่บวง เราก็เผื่อว่าจากวัดนู่นวัดนี่มันก็จะได้แบบว่าสะดวกไงวัดได้ตลอด ผมไม่ต้องเอาสายวัดผมให้เขาเอามือล้วงเข้าไปจับเลยเขาจับไปเขาก็รู้แล้วว่าของมันใช้ได้หรือเปล่าเช็คของพี่บวง แต่ว่าถ้าจับแล้วมันบีแล้วมันยังนิ่มอยู่มันไม่แข็งสักทีเขาก็บอกอ้าวทำไมไม่แข็งสักทีพี่บิ๊กใช้ไม่ได้หรือเปล่าของปลอมเนี่ย รู้แป๊บเดียวน้องรอแป๊บเดียวน้องรูปวนๆแป๊บนึงน้องอย่าเพิ่งรีบไปน้องวนๆแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็มาลองแป๊บเดียวเช็คของโอ้ ไม่ยากเลยหรอกถ้านั้นพี่แนะนำสรุปแล้วพี่บวงไอ้เชี่ยKegel exercise exercise ร่างกายให้Kegel exercise 4 เซตวันละ4 เซตครับเซตละแค่20 วิทำตอนอาบน้ำก็ได้คือยังไงพี่ให้ผมยืนตรงๆแล้วก็ยืนขมิบเก่งเยี่ยวอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำท่าอื่นเนี่ยใช่ไหมแล้วเขาแมวเนี่ยเข้าไปแค่นั้นเองเขาแมวท้องเข้าไปแล้วก็เก่ง คือคนไม่รู้ว่าเรากำลัง exercise กล้ามเนื้อโคกระเจียวอยู่ถ้าเกิดว่าเรานั่งอยู่นี้ก็ทำได้ครับนั่งอยู่นี้ก็ทำได้เนี่ยผมก็ทำอยู่แล้วผมก็คุยไปด้วยได้สบายแต่ว่าเราไม่ต้องไปกั้นหายใจนะเราไม่ต้องแบบดูดข้างบนเข้าไปอย่างเงี้ยมันอยู่แค่ข้างล่างครับอกมันต้องไม่เชิดขึ้นแค่นั้นเองกราบขอบพระคุณสำหรับความรู้ฮะเดี๋ยวผมจะไปฝึกฝนแล้วไอ้ถ้าเกิดว่าเป็นสควอตทั่วไปนี่มันได้ไหมพี่มันก็ได้เหมือนกันนะถือว่ามันอยู่ใกล้ๆกันหรือว่ามันคนละจุดเลยมันไม่ได้คีเกิลสควอตทั่วไปไม่ได้มันไม่ได้ความแข็งแรงของ TVA มันได้จากตัวนี้ตรงๆครับมีท่าอื่นไหมครับเผื่อเอาไว้เป็นออปชั่นเสริมนอกจากยืนเก่งก็อย่างเงี้ยมันมีแบบท่าอื่นใช่ไหมผมก็มองว่าเป็นเรื่องของพวกการเล่นต้นขาด้านในครับ
อืม เล่นต้นขาด้านในเนี่ยมันจะมีเครื่องนะแล้วมันก็จะมีเดดลิฟท์ที่อย่างเงี้ย ไอ้ที่พับขาเข้ามาเหรอ ที่มันตรงเนี้ยไอ้ที่พับขาเข้ามานะเป็นเครื่อง แต่มันจะมีเดดลิฟท์ที่อย่างเงี้ยปึ้งแล้วมันจะได้ต้นขาด้านในนี่ โอ้ ครับ อ่า ตัวนี้มันก็จะช่วยเรื่องของกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงไอ้กรอยด้วยที่อยู่ตรงเป้า ครับทำให้มันเอ่มแข็งแรงขึ้น เดดลิฟต์ก็คือได้คีเกิล แต่ ด้วย ว่าต้องเป็นเดดลิฟท์แบบยืนขาเปิดนะ ขา อ๋อ มันต้องเปิด ยืนเปิดยืนหน้า มันเป็น ขา ท่าซูโม่เหรอฮะ ขามัน ท่า ปิด ซูโม่เดดลิฟ ขา ต์ มันปิดเหมือนเดดลิฟท์ปกติเนี่ย ได้หน้าขา มันจะไปลงที่อื่นแทนมันจะไม่ได้ต้นขาด้านในครับ อืม พอต้นขาด้านในมันแข็งแรงมันก็จะช่วยทำให้ตรงนั้นมันแข็งแรงแล้วก็คือเวลาเสร็จมันจะสุดขึ้น คือเวลาเสร็จเคยเสร็จแล้วมันรู้สึกว่ามันออกมาจากตรงรากไข่เลยไหม ผมมาจากท้องน้อยมาจากแบบเลนกระเพาะอะตรงม้ามอะพี่ผมมาแบบโอ้โหแม่งขุนออกมาแบบไกลเลยอะ คือผมว่าคุณอยู่เท่าไหร่มันก็ต้องลงไปได้ลึกกว่านั้นนะ อันนี้ถ้าเกิดแบบสมมุติว่าเล่นเสร็จอาจจะมาจากปอดเลยมั้ง ผมว่ามันอาจจะมาจากปอดเลย ใช่ เชี่ย คือมันก็จะไปได้แบบมันจะผมว่าออร์แกซัมมันจะฟิลได้มากกว่าเดิม เพราะมันไม่มีอะไรร่างกายมันแค่ดีขึ้น แล้วก็แน่นอนถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดอย่างบ่วงเนี่ยครับเพิ่งมาออกกำลังกายเนี่ยเขาจะรู้สึกได้เลยว่าเขาฟิตเร็วขึ้นมาก คือในช่วงแรกน้ำหนักที่มันยกมันจะพัฒนาได้เร็วขึ้นมากเขาเรียกว่า newbie gain newbie gain ตรงนี้มันอยู่มัน9 เดือน 9 เดือนแรกเนี่ยทำแบบทำผิดทำถูกขอให้ทำมันพัฒนาหมด แล้วก็ถ้าเกิดได้คาร์ดิโอฟิตด้วยเนี่ยยังไงชีวิตเซ็กซ์เนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม แน่นอน 100%แสดงว่าพี่แดนนี่วัย40นี่ก็เรียกว่าชีวิตเซ็กแบบว่าอิ่มหนำสำราญนะยังไม่เพราะว่าหลายคนเพื่อนๆผมนี่ก็เริ่มกระเจียวนิ่มกันหมดแล้วนะพี่แบบว่าเป็นคนยุคนั่งเล่นคอมติดเกมสูบบุหรี่นอนดึกกระเจียวเละกันหมดแล้วตอนนี้เหลว ถ้าสูบบุหรี่นี่หนักสูบบุหรี่นี่จริงๆเป็นอะไรที่แย่มาก ครับ สูบบุหรี่กับเหล้าเนี่ยแย่ แต่ว่าผมก็บอกตลอดถ้าเกิดใครกินเหล้าก็ไม่ได้ให้เลิกก็แค่แค่ลดนะฮะลดปริมาณไม่ต้องเลิก มันไม่มีอะไรร้อยคือ ถ้าจะไปบอกให้คนติดเหล้าเลิกกินเหล้าเนี่ย มันบอกไม่ได้หรอกนะครับ เราให้เขาแค่ลดนะฮะแค่ลดมันก็ลด 50% นี่มันก็ได้ผลมากกว่า 50% แล้วเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะถามพี่โบมีอะไรจะถามเพิ่มแทรกก่อนไหมผมอยากไปถามเรื่องโปรตีนเป็นความรู้แบบว่าเลือกซื้อโปรตีนแบบว่าอะไรยังไงเนี่ยผมไม่มีความรู้อยากถามเล็กๆน้อยๆพี่โบมีจะถามเรื่องอื่นไหมไม่มีนะตอนนี้ไม่มีพี่ครับในโปรตีนผงเนี่ยฟอร์มูล่ามันมีความสำคัญมากไหมต่างแบรนด์ของพี่เองเนี่ยหรือว่าสุดท้ายแล้วแค่คุณแบบว่าเปิดเผยทุกอย่างแล้วก็ promising ว่าคนซื้อเนี่ยมันหรือว่าฟอร์มูล่าสิ่งที่อยู่ในโปรตีนมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรของสำคัญของแต่ละแบรนด์อะไรอย่างงี้ด้วยมันสำคัญขนาดไหนคือเรื่องสูตรเป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ แค่ต้องเป็นของที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ตรงฉลากนอกนั้นเป็นเรื่องรสชาติมากกว่า เพราะว่าอะไรก็ตามที่ไม่อร่อยคนก็กินได้ไม่นานเพราะว่าคนส่วนใหญ่ครับฟิตเนสเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแต่ทั้งชีวิตเขาไม่ใช่ฟิตเนสดังนั้นเนี่ยแม้กระทั่งว่าบวกเองมาออกกำลังกายเนี่ยผมก็ยังแนะนำว่าก็ยังควรกินอะไรที่มันอร่อยไม่ต้องไดเอทที่เข้มเกินเพราะว่าถ้ามันตึงเกินมันจะรักษาระยะไว้ไม่ได้แล้วมันจะขาดคือผมก็เคยไดเอทเป็นปีนะไดเอทเป็นปีคือกินอาหารเดิมๆเป็นปีไม่มีหลุดแม้แต่วันเดียวไม่มีหยุดคาร์ดิโอแม้แต่วันเดียวหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถึงจุดหนึ่งคือมันก็ล้านะครับฉะนั้นโปรตีนถ้าเป็นเวย์โปรตีนก็เหมือนกันหมดทุกเจ้าในโลกนี้ไม่มีเวย์โปรตีนใครวิเศษกว่าเวย์โปรตีนใครนะครับแต่ว่าถ้าจะไปตัดกันก็ไปตัดกันที่รสชาติอย่างไรก็ตามปัญหาในวงการคือเขาไม่ใส่เวย์กันแค่นั้นเองเขาใส่อย่างอื่นเพื่อลองเพื่อตรวจว่าเป็นเวย์นี่คือปัญหาใหญ่ใช่ฉะนั้นตอบเลยความซับซ้อน formulation ไม่ซับซ้อนถูกไหมครับแต่ว่าความซื่อสัตย์คือปัญหาใช่คือผมเคยคำนวณว่าถ้าต้นทุนทางงบการเงินของผมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ580 ล้านนั่นคือต้นทุนการวัตถุดิบนะครับถ้าผมปลอมด้วยไกลซีนแบบที่คอมเมนต์เขาบอกเนี่ยนะครับ
ผมสามารถประหยัดเงินได้ปีละ500 ล้านนะแล้วถ้าเกิดผมทำเนี่ย ผมมั่นใจมากว่าถ้าผมทำนะจะจับยากมาก เพราะว่าผมเข้าใจวิธีตรวจทุกวิธี แล้วผมก็จะสามารถที่จะหลบหลีกได้สักพักหนึ่งก่อนที่จะโดนจับได้จริงๆนะครับฉะนั้นเมื่อมันทำแล้วมันได้เงินปีละ500 ล้านส่วนเกินนะแค่100 ล้านคนเขาก็ทำกันแล้ว ไม่ต้องรอ500หรอกครับ ผมไม่รู้ว่าคำถามที่ถามได้ไหมทุกวันนี้สินค้าที่มีให้เลือกอยู่ในตลาดเนี่ยโดยทั่วไปเขาตรงฉลากกันไหมมันเป็นเรื่องเข้าใจยากมากไหมกับการตรงฉลากวันนี้ หรือว่ามันเป็นยังไงฮะการที่คนเรามันไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้แล้วมันแรนดอมซื้อไปเรื่อยเนี่ยคือผมไม่ได้ต้องการที่จะพูดให้เกิด fear mongering นะฮะ fear mongering ก็คือทำให้เกิดความกลัวของยี่ห้ออื่นแล้วก็ให้คนมาซื้อยี่ห้อตัวเองแต่ว่าหลักการง่ายๆเลยว่าก็ให้ตั้งคำถามว่ายี่ห้อที่ซื้ออยู่เนี่ยเขามีผลแลบไหมและเขามีผลแลบก่อนกระแสดราม่าโปรตีนหรือเปล่านั่นคือหมายถึงว่ามีผลแลบของปีที่แล้วไหมตรวจประจำไหมกระแสดราม่าโปรตีนที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับถ้าเขาไม่มีผลแลบของปีที่แล้วก็แปลได้แค่2 อย่างนะครับ1ก็คือว่าสินค้าของเขาตกฉลากหรือ2ของที่เขาขายไปเมื่อปีที่แล้วทั้งปีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ของที่เขาขายไปมันมีปริมาณเท่าไหร่อยู่บนฉลากซึ่งถ้าใช้เกณฑ์นี้ในการวัดว่าควรซื้อไม่ควรซื้อเนี่ย 90% ของแบรนด์ในตลาดก็ไม่ต้องซื้อเลยครับแต่ถ้าถามผมว่าแบรนด์ที่ผมไปตรวจมาแล้วตกฉลากแบบรุนแรงจริงๆเลยอยู่ที่ประมาณ 30%ครับโอเคก็แต่ 30% นี่คือโกงแบบฮาร์ดคอร์เลยนะแบบน่าเกลียดเลยฮาร์ดคอร์เลยน่าเกลียดเลยคือซ้ายกับขวาเลยคือบอกมี90มี10อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไอ้เชี่ยแต่10ที่มันมีนี่เขาไม่ได้ใส่เวย์นะฮะคือต้องบอกว่าพอมันเป็นรสช็อกโกแลตโกโก้มันก็ให้โปรตีนแล้วโกโก้เขาไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่าโกโก้มันจะต้องใส่โดยประมาณสัก 15% ของน้ำหนักได้ครับไม่งั้นมันจะไม่เห็นสีโกโก้เลยถูกไหมไล่โปรตีนที่ตรวจพบทั้งหมดเป็นโปรตีนที่มาจากโกโก้ไม่ได้มาจากเวย์คำถามเรื่องเวย์โปรตีนสำหรับผู้สูงอายุอย่างคนวัยพ่อแม่ผมเพราะว่าเป็นวัยที่เกิดมาไม่รู้จักคำว่าโปรตีนผงเลยแล้วบางทีตอนนี้เราดูแลคุณพ่อคุณแม่นะฮะผู้สูงอายุในรุ่นของพ่อแม่เราเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆคนก็มีความกลัวโปรตีนแล้วก็หลายๆคนรับประทานโปรตีนไม่เพียงพอทำให้แบบมีปัญหากล้ามเนื้อสลายอะไรเงี้ยอายุมากๆนะการมาของผงโปรตีนเนี่ยผู้ใหญ่บางคนกลัวผมไม่อยากทราบว่าพอมันเข้ามาในวิถีชีวิตมนุษย์มาประมาณ20 กว่าปีเลยพี่ก็แบบว่า observe มาตั้งแต่รุ่นแรกถึงทุกวันนี้เนี่ยครับอันนี้ผมไม่รู้พี่จะสามารถตอบได้ตรงๆหรือเปล่าว่าการรับประทานเวย์โปรตีนและยะยาวทุกวันนี้ความเข้าใจมันมีผลเสียอะไรยังไงไหมพี่ที่แบบเป็นความรู้ที่เราควรรู้ประดับเอาไว้สำหรับคนที่อาจจะกินโปรตีนต่อเนื่องยาวนานไอ้เรื่องพวกนี้มันมีข้อมูลอะไรแชร์ได้ไหมพี่ครับคือในงานวิจัยครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า meta analysis คือเวลาเราพูดคำว่างานวิจัยมันจะมีระดับของงานวิจัยนะครับ meta analysis ก็คือเป็นระดับงานวิจัยที่น่าเชื่อถือที่สุดเพราะว่าเป็นงานวิจัยที่รวบรวมข้อมูลมาจากหลายๆงานวิจัยใน meta analysis เนี่ยก็บอกว่าการกินโปรตีนนะครับที่2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลต่อวันในระยะยาวใน healthy adult นะไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะครับมีแต่ผลดีนะครับผลดีในที่นี้ก็คือเขาก็มีวัดทั้ง BMI วัดรอบเอววัดคอเลสเตอรอลวัดตับวัดไตนะครับค่าทุกอย่างก็ดีกว่าคนที่ไม่ทานนะครับแล้วตัวโดยเฉพาะโฟกัสไปที่ตัวไตเลยเนี่ยไตก็ไม่มีปัญหาคนที่จะต้องระวังเรื่องโปรตีนเนี่ยจะต้องระวังเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเกรด3ขึ้นไปอันนี้คือต้องระวังสำหรับคนทานโปรตีนผงถ้าเป็นโรคไตต้องระวังครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่เป็นโรคไตไม่ต้องระวังครับแล้วก็ในโรคอย่างเช่นโรคเอดส์หรือว่าโรคมะเร็งนะครับวิธีการรักษาคนไข้ที่หมอใช้คือจ่ายเวย์ครับเพราะว่าคนไข้มะเร็งอัตราการมีชีวิตรอดเขาจะคุยกัน5 year survival rate 10 ปี survival rate อยู่ที่น้ำหนักตัวเป็นหลัก
น้ำหนักตัวในที่นี้ก็ต้องพูดถึง lean body mass มันจึงเกิดอาหารเสริมพวก Ensure ขึ้นมา Ensure ถ้าไปดูส่วนผสมนะครับส่วนผสมก็คือ whey protein บวก maltodextrin ที่เป็นแป้งฉะนั้นจะบอกว่าถ้าเขาบอกว่าเขากลัวโปรตีนผงแต่ว่าคนไทยซื้อ Ensure ให้คุณพ่อคุณแม่ตัวเองทานมา30-40 ปีแล้วใช่ฉะนั้นจะบอกว่าเขากินเวย์โดยที่เขาไม่รู้ตัวอยู่แล้ว แต่ว่า Ensure เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยที่เรียกว่าอาจจะไม่มีฟันหรือว่าติดเตียงมีปัญหาเรื่องการรับประทานอาหารใช่เพราะว่าของเขาส่วนใหญ่ในนั้นมันเป็นแป้งมันเป็นแป้งเพราะว่าเขาตั้งใจจะให้แคลอรี่กับคนที่ฟันไม่ดีหรือกับผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงถูกไหมซึ่งแป้งมันก็จำเป็นถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถจะเคี้ยวอาหารปกติได้แต่แค่กินเนื้อสัตว์เพิ่มไปที่2 กรัมต่อกิโลไม่ไหวหมายถึงว่าผู้สูงอายุนะฮะก็ให้กินแป้งตามปกติกินอาหารทั่วไปแล้วก็เสริมเป็นเวย์โปรตีนล้วนๆจะดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรับแป้งกับน้ำมันปาล์มส่วนเกินที่อยู่ตรงนั้นซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้โจมตี Ensure แต่ว่ามันเป็นแฟกต์ที่เราสามารถหมุนดูฉลาก Ensure แล้วเขาก็จะบอกว่าเขาใส่เวย์โปรตีนโดยน้ำหนักเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาใส่แป้งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาใส่น้ำมันปาล์มกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ว่าจะเป็นอาหารทางการแพทย์แม้กระทั่งใช้คำนี้นะอาหารทางการแพทย์หรืออาหารปกติแป้งก็คือแป้งคำว่าอาหารทางการแพทย์มันเป็นในเรื่องของมาตรฐานการผลิตเท่านั้นเองมาตรฐานสถานที่ผลิตนะครับแต่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงให้จากแป้งกลายเป็นแป้งที่ดีกว่าปกติหรืออะไรครับแล้วก็เราอาจจะมองว่าเวย์โปรตีนมันอยู่กับนักกล้ามมันมีผลอะไรไหมต้องบอกว่าท่านจากแอนมัมคนท้องแอนมัมเนี่ยสมัยที่ราคาเวย์ยังไม่สูงขนาดเนี้ยเขาใส่เวย์โปรตีนเป็นส่วนประกอบนะฉะนั้นต้องถามว่าเวย์โปรตีนจะต้องปลอดภัยขนาดไหนที่1อยู่ในสูตรนมเด็กทารกเอ็นฟาแลกเอ็นโกรดูเมกอะไรพวกนี้มีเวย์โปรตีนหมดแต่ยี่ห้อที่แพงจะเวย์สูงยี่ห้อที่ถูกจะเวย์ต่ำอยู่กับเด็กทารกนี่แปลว่าต้องปลอดภัยมากเพราะว่าอาหารที่ของเด็กทารกเนี่ยอย.จะเข้มงวดมากมาตรฐานจะสูงมากอยู่กับคนสูงอายุอยู่กับคนท้องได้แล้วถามว่าคนปกติเนี่ยต้องกลัวอะไรในเมื่อกลุ่มเปราะบางยังใช้กินเวย์โปรตีนเป็นยาเขาให้เวย์โปรตีนเป็นสารอาหารหลักกับกลุ่มเปราะบางเลยโอเคใช่ครับแต่ล่าสุดเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยคือราคาเวย์เนี่ยมันมีการถีบตัวขึ้นไปประมาณ6 เท่าภายในช่วงเวลาประมาณปีครึ่งราคาเวย์ดิบครับขึ้นไปประมาณ6 เท่าเพราะอะไรฮะค่าขนส่งเหรอหรือว่าเพราะว่าวัตถุดิบไม่ค่าขนส่งพวกนั้นส่วนน้อยฮะมันมีดีแมนด์เข้ามามหาศาลจากการปักปากกาพอคนปักปากกาปุ๊บกินอะไรไม่ได้แต่ต้องกินก็ต้องกินโปรตีนเพื่อรักษากล้ามเนื้อไม่งั้นก็จะโทรมมันก็เลยทำให้คนที่อ้วนมากๆที่อเมริกานะครับซึ่งอเมริกาประชากรที่น้ำหนักเกินนะอยู่ 50% นะของประชากรทั้งหมดมันก็มีคนประมาณ 12% ของประเทศอเมริกาประชากร300 ล้านคนนะ 12% เนี่ยจู่ๆ36 ล้านคนเนี้ยที่ปักปากกาเนี่ยไม่เคยกินเวย์ไม่เคยออกกำลังกายซื้อเวย์กันหมดก็มาซื้อเวย์กินกันหมดแล้วก็ต้องกินวันหนึ่ง3 ครั้งแล้วเขาก็กินอย่างอื่นไม่ลงนะแต่เวย์เนี่ยน้ำแบบมันเบามันจะไม่หนักเหมือนนมโปรตีนคือนมโปรตีนที่เราเห็นในเซเว่นอันนั้นเป็นนมนะเป็นมิลค์โปรตีนจะคนละอย่างกับเวย์มันเบามันก็เลยมีคนเนี่ยมากินเวย์เนี่ยในปริมาณที่เพิ่มขึ้นมากทั้งที่การผลิตเท่าเดิมตลาดมาต่อจากนั้นอีกคือกระแสโปรตีนเนี่ยมันก็มาว่าเฮ้ยทุกอย่างถ้าจะเฮลตี้มันต้องมีการเติมโปรตีนใช่ไหมครับที่อเมริกาเนี่ยมันก็เลยมีไฮโปรตีนเครสหมายความว่าขนมต่างๆที่เคยเป็นจังก์ฟู้ดอย่างเช่นเอ็กโก้ทวิงกี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็สารโปรตีนเพิ่มเข้าไปแล้วถ้าจะไปสารโปรตีนประเภทอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ในเชิงความรู้สึกไม่ได้ในเชิงฟีลลิ่งก็ต้องบอกว่ามาจากเวย์โปรตีน Starbucks ที่มันนอกตอนนี้ก็มีเมนูที่ให้แอดเวย์โปรตีนได้เลยและ Starbucks ก็ออกเครื่องดื่มเวย์โปรตีนของตัวเองอีกมันก็เลยทำให้แล้วหลังจากนั้นกระแสฟิตเนสที่โตขึ้นทั่วโลกอีกถูกไหมครับหมายถึงว่าแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นว่าประเทศอย่างเช่นประเทศไทยแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ผมเริ่มขายแรกๆเนี่ยคือ
ฟิตเนสน้อยมากถูกไหมฮะเดี๋ยวนี้ฟิตเนสเนี่ยขึ้นกันแบบกระจุยกระจายถูกไหมฮะเหมือนร้านกาแฟเลยเหมือนธุรกิจร้านกาแฟเลยแล้วแม้กระทั่งประเทศอย่างแบบประเทศอินโดนีเซียประเทศลาวประเทศอะไรเองคือกระแสพวกฟิตเนสเนี่ยก็มานะครับมันก็เลยทำให้มีปริมาณคนต้องการกินโปรตีนเนี่ยมหาศาลเพิ่มขึ้นเลยว้าว มันก็เลยไม่ราคาขึ้นไป6 เท่าพอราคาขึ้นไป6 เท่ามันก็เลยต้องเกิดทางเลือกก็คือซอยโปรตีนซึ่งฟิตเวย์ก็ขายเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองแต่อันเนี้ยโลนึงมันอยู่ประมาณ100 กว่าบาทกับเวย์ตอนเนี้ยมันอยู่โลละประมาณ1,000 กว่าบาทคราวนี้ที่ผมจะเล่าเมื่อคู่นี้ก็คือหมายความว่าผมเห็นล่าสุดว่าทางแอนมัมเขามีสวิตช์จากเวย์โปรตีนมาเป็นซอยโปรตีนแทนเหมือนกันไหมครับ แล้วมันต่างกันไหมครับเวย์โปรตีนกับซอยโปรตีนถ้าเอาตามทฤษฎีเขาก็บอกว่ามันก็ต่างกันประมาณ 10% หมายถึงว่าเวย์ดีกว่าซอยโปรตีนเพราะว่าเขาจะมีการวัดค่าดัชนีที่ชื่อว่าไดแอสของเวย์เนี่ยได้อยู่ที่1ไดแอสของซอยเนี่ยได้อยู่ที่ 0.9 ก็ต่างกันประมาณ 10% ถ้าคิดตรงๆก็คือกินมากขึ้นกว่ากัน 10% แต่ราคามันถูกกว่ากันมากดังนั้นก็ถ้าพูดถึงความคุ้มแน่นอนว่าซอยก็จะต้องคุ้มกว่าแต่ถ้าถามว่ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้มีข้อจำกัดทางด้านเงินเราก็ต้องบอกว่าเวยังไงก็ดีกว่าแต่ว่าพี่วงขอผมมีใครไม่มีใครปวดฉี่เลยเหรอปวดฉี่กันบ้างไหมเนี่ยไม่ปวดเลยไปฉี่ไปก่อนครับผมมีพี่บิ๊กไปฉี่ก่อนได้โอ้แต่ที่พี่แต่นี่พูดตะเกียจริงนะเพราะว่าผมอะสังเกตพอผมแบบว่าเข้ายิมใช่ไหมผมก็พยายามดูเรื่องอาหารการกินแล้วเหมือนใน Facebook กับใน YouTube อะพวกอินฟลูเอนเซอร์หลังๆอะเขาจะเริ่มทำมันจะมีอินฟลูเอนเซอร์แนวแบบว่าทำคลิปทำอาหารนะครับแบบเป็นมิลเพรปว่าทำยังไงให้แบบว่าแคลอรี่ไม่เยอะแล้วก็โปรตีนเยอะซึ่งไอ้มิลเพปพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นของคาวใช่ไหมแต่หลังๆอ่ะเหมือนเขาเน้นทำของหวานแล้วแบบเป็นของหวานที่ใช้เวย์แล้วก็คือเป็นของหวานที่กินปุ๊บมันโปรตีนเยอะมากแบบว่าเอาเวย์มาใส่แล้วก็ผสมกับไข่ใส่กล้วยเข้าไปแล้วก็เอาไปเข้าเวฟมันก็จะเป็นบราวนี่แบบสำหรับออกกำลังกายอะไรแบบเนี้ยผมเห็นเยอะมากเดี๋ยวนี้ที่บ้านผมก็ใช้ไอ้เครื่องทำไอติมนินจาครับเอามาทำกเวย์ก็กินอร่อยนะก็ใส่นมนิดหน่อยมันก็ออกมาเป็นเหมือนแบบไอติมบราวนี่ไอติมทุเรียนไอติมมะม่วงอะไรครับอร่อยมากแล้วก็พวกนี้แหละมันจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะไดเอทได้จริงในระยะยาวเพราะว่าแทนของหวานจริงๆไปได้เลยแบบ1-1ไงเพราะว่าไอไดเอทอ่ะมันทำแค่1-2 วันใครก็ทำได้แต่คำถามคือว่าจะทำยังไงให้เราสามารถทำได้ยาวแล้วผมถามอีกเรื่องนึงฮะอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเหมือนกันคือตอนที่ผมเริ่มออกกำลังกายอ่ะก็มีคนแนะนำผมว่านอกจากกินเวย์แล้วเนี่ยเป็นโปรตีนใช่ไหมให้แบบว่ากินครีเอทีนเพิ่มไปด้วยไอ้ครีเอทีนเนี่ยมันช่วยอะไรฮะในมุมของสมองกับการออกกำลังกายคือครีเอทีนเรื่องสมองเนี่ยเขาบอกว่ามันยังเป็นมัน promising คือมันดูน่าจะช่วยนะครับแต่ที่มันช่วยจริงๆเนี่ยคือเรื่องกล้ามเนื้อครับคือปกติเนี่ยในร่างกายคนเราเนี่ยมันมีระบบพลังงานอยู่ประมาณสัก3 ระบบแรกคือระบบ ATP มันคือระบบที่พลังงานจะหมดภายใน10 วิตอนที่เรายกเวทครับเวทหนักๆเลยนะแล้วเรายกเนี่ย10 วิเนี่ยคือระบบ ATP นะครับระบบที่2ก็คือที่เราเล่นประมาณสักเซตละประมาณสัก40 วิถึงนาทีเนี่ยที่เรายกเนี่ย10 ครั้งนะครับมันก็จะใช้ระบบอันหนึ่งเราเรียกว่าไกลโคไลติกแล้วก็เป็นระบบแอนาโรบิกแล้วก็อันต่อมาก็คือจะเป็นระบบแอโรบิกที่เรารู้จักกันอันนี้ก็คือการวิ่งอันนี้ก็จะใช้น้ำตาลนะครับระบบสุดท้ายก็คือ fatty acid oxidation ก็คือการเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงานหมายความว่าเมื่อตอนที่เราวิ่งเนี่ย30 นาทีแรกเนี่ยเราอาจจะใช้น้ำตาลได้แต่หลังจากนั้นน้ำตาลมันหมดร่างกายมันก็ต้องไปดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานแทนถูกไหมครับเอานี้ย้อนกลับไปที่ระบบ ATP 1-10 วิคำถามคือแล้วมัน1 วิของเรามัน1 วิหรือของเรามัน10 วิล่ะเพราะถ้าเกิดของเรามัน10 วิโอกาสที่เราจะดันน้ำหนักขึ้นได้มันก็มีแต่ถ้ามัน1 วิปุ๊บมันก็หมดน้ำหนักมันก็ลงมาถูกไหมครับครับเขาก็เลยบอกว่า
ถ้าอยากให้ระบบ ATP เรามันทำงานได้เต็มที่อ่ะมันต้องกินครีเอทีนนะครับพอกินครีเอทีนเสริมเข้าไปเนี่ยพอร่างกายสะสมครีเอทีนได้เยอะเนี่ยฮะระบบ ATP เนี่ยก็จะทำงานได้นานขึ้น โอ้ ว่าพอ ATP เนี่ยพอมันแตกตัวมันจะกลายเป็น ADP การจะให้ ADP คือไดคือ2การจะให้มันกลับมาเป็นไตรเนี่ยก็ต้องใช้ครีเอทีนเติมเข้าไปก็หมายความว่าครีเอทีนจะทำให้เรายกเวทได้หนักขึ้นนะครับพอเรายกเวทได้หนักขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้นครับทำให้แรงเราเยอะขึ้นถามว่าเยอะขึ้นแค่ไหนก็ประมาณ 10% มีในธรรมชาติไหมครับครีเอตินหรือว่ามันต้องเป็น มีครับในเนื้อวัว1กิโลมี1กรัมแต่ว่าวันหนึ่งต้องกิน10 กรัมเพื่อที่จะได้มีแรงพอในการเล่นแบบเต็มแม็กแบบ capacity นั่นหมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปกินจากอาหารธรรมชาติมันก็จะท้องอืดตายพอดีครับมันก็เลยเป็นรูปแบบซัพพลีเมนต์แล้วก็ต้องบอกว่าครีเอทีนเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่มีอยู่ประมาณสัก 14,000 โรงงานวิจัยมั้งฉะนั้นหมายถึงว่า long term study มี long term study คือการศึกษาระยะยาวว่าไม่มีผลข้างเคียงนะครับแล้วก็ได้ผลจริงแล้วก็กินเป็นครีเอทีนฟอร์มเบสิกก็คือครีเอทีนโมโนไฮเดรตแต่ว่าต้องกินเป็นรูปแบบที่ไมโครไนท์รูปแบบเล็กเพราะว่าครีเอทีนเนี่ยถ้ากินเป็นรูปแบบที่มันไม่ไมโครไนท์เนี่ยเขาจะดูดซึมได้ไม่ดีพอดูดซึมได้ไม่ดีบางทีจะมีอาการท้องเสียพอเอาไปทำให้เล็กลงเนี่ยมันจะเล็กลงกว่าเดิมประมาณ17 เท่าครีเอทีนแท้ๆเลยนะเวลาใส่ลงไปในน้ำเนี่ยมันจะไม่ละลายเลยพอเราเขย่าเราทิ้งไว้เราจะเห็นมันตกตะกอนเป็นสีขาวนั่นคือเป็นวิธีดูว่าเฮ้ยมันเป็นครีเอทีนจริงไม่จริงถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นแบบสายเลิฟโปรตีนผงมากเลยแล้วเขากินต่อเนื่องยาวๆทั้งตัวครีเอทีนด้วยตัวโปรตีนผงด้วยไม่มีผลครับไม่มีผลต่อไตแต่ว่าเวลาไปตรวจเลือดเนี่ยมันจะมีค่าบันกับครีเอทินินนะครับที่อาจจะสูงขึ้นแล้วทำให้เกิดผลบวกรวมคือไอ้ปัญหาที่คนบอกว่าเวลากินโปรตีนกินครีเอทีนแล้วไปตรวจเลือดเนี่ยแล้วหมอทักว่าค่าไตขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ค่าเนี้ยที่มันขึ้นเนี่ยพวกนี้มันเป็นสกรีนนิ่งเทสเบื้องต้นสกรีนนิ่งเทสเบื้องต้นหมายความว่าบางทีมันไม่แม่นมากแล้วมันสามารถเกิดผลบวกรวมได้เพราะว่าคนที่เขาพัฒนาวิธีตรวจค่าเลือดพวกนี้ไอ้บันกับครีเอทินีนเนี่ยนะครับเขาพัฒนาขึ้นมาบนพื้นฐานที่ว่ามนุษย์ทุกคนกินโปรตีนเท่ากันแล้วถ้ามันมีโปรตีนรั่วมาจากไตเกินเท่านี้แปลว่าไตคุณเนี่ยผิดปกติแต่ว่าตีว่าทุกคนกินเท่ากันนะถูกป่ะแต่ว่าเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยสมัยเมื่อสัก30 ปีที่แล้วของคนที่คิดวิธีนี้ออกมาเนี่ยเขาก็รู้ว่าถ้าเกิดหมอไปถามมาว่าเอ้ยวันนี้คุณที่ผ่านมา3 เดือนเนี่ยเฉลี่ยกินโปรตีนวันละกี่กรัมก็คงไม่มีใครตอบได้ถูกไหมครับดังนั้นค่าเลือดเนี้ยมันก็เลยฟิกไปว่าทุกคนกินโปรตีนเท่ากันแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นช่วงหนึ่งกดว่าไกด์ไลน์ของอย.เนี่ยหรือโภชนาการทั่วไปแบบที่เราเรียน3 เหลี่ยมถูกไหมครับมันก็จะผัดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ค่อยไปเนื้อสัตว์ถูกไหมครับแล้วก็ค่อยไปไขมันน้อยสุดคือสมัยนั้นเนี่ยก็กินโปรตีนเป็นเพียงแค่ 10% ของแคลอรี่ทั้งหมดทุกวันนี้ไกด์ไลน์เนี่ยการแนะนำยังอยู่ที่ 10% อยู่เลยนะ10 โปรตีน 60 คาร์โบแล้วที่เหลืออีก10เป็นเดี๋ยวก่อนนะ10 50 10 มันต้องบวกกันได้100มันไม่ใช่10 50 10มันอาจจะเป็นโปรตีนอยู่มาสัก10แล้วก็คาร์โบไฮเดรตอีกสัก70ไขมัน20อะไรแบบเนี้ยนะครับหมายความว่าปริมาณการกินโปรตีนเนี่ยที่เขาแนะนำเนี่ยมันน้อยมากครับไอ้ค่าเลือดพวกเนี้ยที่เขาพัฒนามามันก็เบสออนคนที่กินโปรตีนน้อยโอเคอันนั้นพอคนที่กินโปรตีนเยอะไปตรวจมันก็เลยเหมือนกับจะมีปัญหาค่าไตเกินที่สูงขึ้นเราก็เลยเรียกว่าเป็นผลบวกรวมคำว่าผลบวกรวมก็คือหมายความว่าเมื่อเราหยุดกินโปรตีนเลยเราหยุดกินโปรตีนไปสัก2 อาทิตย์แล้วกลับไปตรวจใหม่ไตเราก็จะปกติแต่ถ้าเราเป็นโรคไตจริงเราหยุดไป2 อาทิตย์เราก็จะไม่หายครับคราวนี้ในการตรวจไตเนี่ยมันก็จะมีการตรวจที่เรียกว่า GFR อีกถูกไหมฮะหมายความว่าการที่ค่าบันกับค่าครีเอทินินสูงก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นโรคไต
ถ้าจะตรวจลึกลงไปกว่านั้น มันก็ตรวจได้มันเป็นการตรวจที่แม่นยำกว่า ครับ ก็คือเขาเรียกว่าตรวจ GFR แต่การตรวจ GFR เนี่ยน่าต้องเก็บปัสสาวะทุกๆชั่วโมงเป็นเวลา24ชั่วโมงซึ่งมันไม่ practical สำหรับการตรวจร่างกายประจำปี ครับ ทุกวันนี้เขาก็เลยยังใช้การตรวจบันแล้วก็การตรวจครีเอทินินอยู่นะครับคราวนี้เหตุผลที่เราต้องไปเจอหมอเนี่ยเพราะว่าต่อให้ค่า2ค่านี้เกินเนี่ยแต่หมอสมัยเนี้ยหรือไม่ว่าสมัยไหนก็ตามเขาจะดูอาการทางคลินิกร่วมด้วยอาการทางคลินิกเช่นสมมุติว่าไตจะต้องมีอาการตรงนั้นตรงนี้บวมเท้าบวมปรากฏว่ามันไม่บวมอย่างเงี้ยถูกไหมฮะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็น่าจะมาจากเหตุผลอื่นไม่ได้มาจากการเป็นโรคไตโอเคก็สบายใจขึ้นนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะกังวลเรื่องนี้เรื่องตับเรื่องไตว่าทำงานกำจัดโปรตีนที่กินเข้ามาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมจะไม่กินโปรตีนธรรมชาติเลยชีวิตผมเนี่ยผมพึ่งโปรตีนจากผงนะแล้วผมกินแป้งกับไฟเบอร์อย่างเงี้ยยาวๆเลยเนี่ยแนะนำไหมหรือว่ามันก็ไม่แนะนำอยู่ดีเพราะว่ามันขาดผมแนะนำนะผมแนะนำ50-50กำลังสวยคือหมายความว่าตะกี้นี้2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1 กิโลใช่ไหมฮะครับสมมุติว่าน้องหนัก60ใช่ไหมฮะน้องหนักประมาณเท่าไหร่60 70ผมหนัก70 140 กรัมโปรตีนถูกไหมฮะถ้า140 กรัมโปรตีนหั่นมาครึ่งหนึ่งก็คือ70น้องรับจากอาหารธรรมชาติมันก็จะเท่ากับอกไก่ประมาณสัก3 อก4 อกประมาณนี้3.5 อก3.5 อกก็คือแบบอกไก่มื้อละอกและอีก70 กรัมก็คือเท่ากับเวย์ประมาณสัก3 ช้อนชีวิตมันก็ยังจะบาลานซ์แล้วก็แบบว่าพอไปได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดพี่บอกน้องตอนนี้ว่าน้องต้องกินอกไก่วันละ6 อกมันก็จะอยู่ยากหรือเป็น7 อกเงี้ยต่อวันน้องที่หารออกมาก็ยากนะมันก็จะไม่สามารถเมนเทนได้ในระยะยาวใช่ถ้าไข่ขาว1 ฟองมีโปรตีนอยู่4 กรัมตะกี้นี้เราคุยกัน140ใช่ไหมฮะครับฉะนั้นเนี่ยน้องก็ต้องกินตัวเนี้ยอยู่ราวๆประมาณ35 ฟองไข่ขาว35 ฟองต่อวันเพื่อให้ได้โปรตีนอยู่ที่เนี่ย140 กรัมน้องว่าน้องสามารถกิน35 ฟองต่อวันทุกวันได้ไหมไม่ไหวหรอกมันก็ไม่ได้ถูกไหมไม่ไหวใช่ไหมครับหรือว่าอกไก่ในเซเว่นที่เห็นอย่างนั้นน่ะน้องต้องกินอย่างนั้นวันหนึ่ง6 ชิ้นแล้วต้องแบ่งเป็นมื้อถูกไหมมันไม่คือโปรตีนผงเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่ใช่อาหารเคมีนะคนเข้าใจผิดคือคนเข้าใจคำว่า processed food ผิดเยอะมากแล้วก็ไปเชียร์เรื่องอาหารธรรมชาติลองอธิบายนิดหน่อยคนกลุ่มนี้คือมีปัญหากับวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการสารเคมีแต่อันนี้ H2O นะโอเคครับอันนี้ H2O นะครับคราวนี้เขาบอกว่าอาหารธรรมชาติดีงั้นก็ต้องบอกว่าเขาบอกยิ่งธรรมชาติเท่าไหร่ยิ่งดีงั้นผมบอกว่าทุกวันนี้ก็ไม่ควรที่จะไปปิ้งไก่เลยควรกินไก่สดๆเพราะอันนั้นน่ะธรรมชาติที่สุดแต่ถ้าเกิดกินเนื้อไก่สดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดูดซึมได้แค่ 50% ของโปรตีนแล้วก็จะท้องเสียถูกไหมฮะการเอาไปผ่านไฟเนี่ยเป็นโปรเซสแล้วทำให้โครงสร้างโปรตีนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันดีเนเจอร์ถูกไหมฮะเนื้อไก่มันไม่อยู่เหมือนเดิมนะนอกจากความชื้นมันจะออกแล้วถูกไหมเพราะว่าในอกไก่100 นึงเนี่ยมันมีความชื้นอยู่ประมาณ77ไอความชื้น75-77มันก็ระเหยออกแล้วโปรตีนมันก็เปลี่ยนรูปนี่ไงโปรเซสฟู้ดแล้วนะถ้ากินไก่ที่ผ่านความร้อนเท่ากับกินโปรเซสฟู้ดแล้วถามว่านมเอานมมาใช่ไหมฮะถ้าเอามาจากบัวแล้วกินเลยนมดิบเนี่ยอันตรายมากไม่ได้เชื้อมันเยอะถูกไหมฮะแต่ธรรมชาติไหมธรรมชาตินะครับมีคนทำไหมมีอันตรายมากเขาก็เลยคิดวิธีเฮ้ยเอานมไปพัชเจอร์ไลท์ดีกว่าถูกไหมใช่ที่ความร้อนเท่านี้เพื่อฆ่าเชื้อทิ้งไปอันนี้ก็เป็นโปรเซสแบบหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าในนมเนี่ยมันมีน้ำตาลนะมันมีไขมันนะเขาก็เลยเอานมเนี่ยไปผ่านสิ่งที่เรียกว่าเมมเบรนมันก็จะกรองเอาน้ำตาลตกลงไปข้างล่างไขมันตกลงไปข้างล่างเพราะน้ำตาลกับไขมันเป็นโมเลกุลเล็กโปรตีนเป็นโมเลกุลใหญ่ก็จะเหลืออยู่แต่ข้างบนคราวนี้เราก็จะได้น้ำที่มีโปรตีนสูงละพอเราได้น้ำที่มีโปรตีนสูงคำถามก็ถามต่อว่าเอ๊ะ
ถ้านมที่มันมีน้ำอยู่เยอะ มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่เยอะ มันเก็บแป๊บเดียวมันก็บูดแล้วถูกไหม ครับ เขาก็เลยไปไล่ความชื้นเนี่ยออกจากน้ำโดยการใช้ความร้อนนะครับ เรียกว่าสเปรย์ไดร์ อือฮึ แล้วก็ทำให้ไอโปรตีนที่เป็นน้ำเนี่ย กลายเป็นผงซะ แล้วก็บรรจุลงกระสอบ แล้วก็เรียกมันว่าเวย์โปรตีน แล้วคนก็บอกว่าอันเนี้ยคือโปรเซสฟู้ดแต่มันไม่ใช่โปรเซสฟู้ดมันคือฟู้ดเอนจิเนียริงมันคือฟู้ดเอนจิเนียริงแปลว่าวิศวกรรมอาหาร เข้าใจ วิศวกรรมมันก็ต้องมีโปรเซสอยู่แล้ว เข้าใจฮะ ครับ ซึ่งผมจะบอกว่าถ้าถามว่าอาหารธรรมชาติเนี่ยทำคนเป็นมะเร็งกระจุยกระจายนะ ที่ภาคอีสานเนี่ยที่คนเป็นมะเร็งท่อน้ำดีเพราะว่ากินลาบดิบไง โคตรธรรมชาติเลย คือเชือดจากวัวปุ๊บรองจานแล้วก็ซดถูกไหม คือผมว่ามันต้องแยกระหว่างความเชื่อชีวจิตกับความเชื่อทางกับสิ่งที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันก็จะมีเชื้อแต่ละตัวที่มันตายที่อุณหภูมิแต่ละอุณหภูมิไม่เท่ากัน เข้าใจพี่ อันนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งผมว่าค่อนข้างเคลียร์แล้วเพราะว่าคนทางบ้านก็ฟังแล้วก็เข้าใจได้ แต่ว่า ครับ อย่างถ้าเกิดว่าเรากินผงโปรตีนเกินลิมิตที่เขาให้เนี่ย มันจะเป็นโทษต่อร่างกายมากไหมพี่ อันนี้ถาม ถ้ากินไปถึงแบบ5 กรัมต่อกิโลต่อวันมันก็ท้องอืดแล้วก็เปลืองตังค์ฮะแต่ว่าการจะแบบกินโปรตีนให้เป็นพิษให้เสียชีวิตไปได้เลยเนี่ยมันยากมาก มัน โอเคเข้าใจ มันไม่อยู่ในระดับปกติที่เราสามารถจะทำได้นะ แล้วพวกสารเติมแต่งล่ะครับ อันนี้มีคนเขากังวลมากไหมมันเป็นประเด็นไหมในโลกของเวย์โปรตีนพวกโลหะหนักหรือว่าน้ำตาลเทียมอะไรพวกเนี้ยมัน คือโลหะหนักเนี่ยผมก็เคยทำคลิปออกมาเปรียบเทียบนะว่าปริมาณโลหะหนักที่เจอเนี่ยนะฮะคลิปต้นทางเนี่ยที่ทำเรียกว่าโลหะหนักเกินเนี่ยนะครับมันมาจากเว็บชื่อว่า Consumer Report นะครับคราวนี้ Consumer Report ที่เขาไปเทียบว่ามันเกินมา 1,000% เกินมา 2,000% เนี่ยเขาเอาไปเทียบกับกฎหมายของที่เข้มงวดที่สุดในโลกแล้วก็เป็นกฎหมายที่ใช้ไม่ได้จริงนั่นก็คือของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับผมจำตัวเลขโลหะหนักไม่ได้แล้วนะครับแต่เขาเขียนไว้ในปริมาณที่ต่ำมากต่ำขนาดไหนก็คือหมายความว่าอากาศในรัฐแคลิฟอร์เนียเองอ่ะถ้าเขาสูดเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะมันก็เกินแล้วฉะนั้นในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า alert fatigue เพราะว่าไอ้กฎหมายตัวนี้ของเขามันเรียกว่า proposition 65มันจะเขียนถึงสารอันตรายต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นรวมถึงตะกั่วแล้วมันมีปัญหาว่าปริมาณตะกั่วที่มันให้มีอยู่หลงเหลือได้ในอาหารเนี่ยมันต่ำขนาดว่าในร้านสตาร์บัคอะครับเขาก็ต้องตั้งป้ายว่าการดื่มกาแฟแก้วนี้จะทำให้คุณได้รับตะกั่วเกินปริมาณต่อวันที่รัฐกำหนดครับฉะนั้นหมายความว่ากินกาแฟก็เกิน กินอะไรก็เกินแม้กระทั่งเสื้อชั้นในของผู้หญิงอะบิกินี่อะครับปริมาณตะกั่วที่มันหลงเหลืออยู่ในชั้นในอะมันยังเกินดังนั้นชุดชั้นในที่นู่นอ่ะมันก็จะมีป้ายวอร์นิ่งว่าถ้าใส่ชุดชั้นในตัวเนี้ยคุณจะได้รับตะกั่วเกินแล้วคุณอาจจะเป็นหมันได้เพราะว่าตะกั่วที่นู่นมันจะมีการเตือน2ระดับแรกผมจำไม่ได้แล้วว่าที่เท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีคำเตือนแบบนึงแล้วถ้าไปถึงระดับนึงมันก็จะมีคำเตือนอีกแบบนึงระดับ2อ่ะตัวเลข make sense แต่ระดับ1อ่ะตัวเลขไม่ make sense เข้าใจคราวนี้หมายถึงว่าอาหารในโลกนี้ทุกอันมันก็เกินกว่าที่รัฐนี้กำหนดหมดนะครับผมก็เลยไปเอาข้อมูลผักที่ปลูกในรัฐแคลิฟอร์เนียเองแล้วมีงานวิจัยว่ามันมีตะกั่วหลงเหลืออยู่เท่าไหร่นั่นหมายความว่าถ้ากินผักในรัฐแคลิฟอร์เนียเองที่รัฐแคลิฟอร์เนียให้ขายเองตะกั่วมันก็จะเกินแล้วแต่ว่าที่นู่นเขาเหมือนกับโปรเกษตรกรฮะโปรเกษตรกรก็คือสนับสนุนเกษตรกรเขาก็เลยทำข้อยกเว้นว่าไอ้ตะกั่วเนี่ยไม่ต้องไปเขียนถ้าเป็นอาหารที่มันมาจากเกษตรครับเพราะว่าอาหารที่จะมีตะกั่วเยอะสุดก็คือพวกผักเพราะมันปักลงไปที่ดินมันก็ดูดกับตะกั่วตรงๆถูกไหมครับคราวนี้ไออาหารเสริมตอนนั้นที่มันโดนโจมตีเพราะว่ามันมีโปรตีนพืชกับโปรตีนจากนมและไอโปรตีนพืชเนี่ยตะกั่วมันเกินเยอะก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าพืชเนี่ยมันดูดขึ้นมาตรงๆจากรากไงครับแต่ว่าถ้ามาจากนมเนี่ยวัวไปกินหญ้าแล้วเนื้อวัวเนี่ยมันก็ดูดโลหะหนัก
เอาไว้ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว อืม แล้วมัน ครั ก็ บ ขับโลหะหนักทิ้งออกไปจากร่างกายอีกส่วนหนึ่ง อืม แล้วมันก็เลยหลงเหลือมาอยู่ในนมเนี่ยน้อยลง อืม เอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะคำนวณปริมาณตะกั่วในแบบไหนเนี่ย คลิปที่ผมทำออกมาก็คือ วันหนึ่งเหมือนกับว่าเราจะกินไก่ได้แค่20 กรัม หรือน้ำเปล่าได้แค่อยู่ที่ประมาณสัก100 กว่า ml มั้ง อืม ครับ ถ้าเรากิน2 อย่างรวมกันเนี่ยก็คือเกินเลย อืม กว่ากฎหมายที่รัฐแคลิฟอร์เนียกำหนดครับ แล้วเขาเป็นรัฐเดียวในโลกนี้ รัฐอื่นในอเมริกาก็ไม่กำหนดแบบนี้เขาเป็นรัฐเดียวในโลกนี้ ที่ลิมิตปริมาณตะกั่วที่จะเริ่มขึ้นป้ายเตือน ใช้คำว่าเริ่มขึ้นป้ายเตือนนะว่าถ้ากินเกินนี้อาจจะทำให้เป็นหมันเนี่ยได้ ซึ่งหลักการคิดของเขาอ่ะคือเขาหารพันมาจากโดสปกติ อืม คือที่มาของตัวเลขตอนเนี้ยตอนนั้นนะที่ผมไปแกะก็คือว่ามันเป็นตัวเลขที่มาของปริมาณตะกั่วต่อวันที่พนักงานจะได้รับสูงสุดได้ในโรงงานเขาไปคำนวณว่าถ้ามีตะกั่วอยู่เท่านี้ในคิวบิกอากาศเท่านี้ แล้วพนักงานหายใจเท่านี้คูณเป็นเวลา8 ชั่วโมงออกมาได้ค่านี้ พอได้ค่านี้เสร็จปุ๊บมันเป็นค่าของโอชาไงโอชาก็คือพวกองค์กรที่เกี่ยวกับดูเลเบอร์ฮะแล้วไอ้รัฐเนี้ยมันเอาค่าเนี้ยมาหาร 1,000 เหตุผลที่หาร 1,000 ก็บอกว่าเป็น safety factor ซึ่ง 1,000 นี่มันเป็นตัวเลขที่เอ็กซ์ตรีมมาก อันนั้นน่ะเข้าทางหายใจนะแปลว่ามันเข้าไปได้เยอะกว่านะไอ้ที่โอชาคิดอ่ะอันเนี้ยมันหาร 1,000 แล้วเป็นทางออรัลปกติทางออรัลมันจะเข้าไปได้น้อยกว่า ครับ ครับดังนั้นแคลิฟอร์เนียมันก็เลยมีความพิเศษมีความสุดโต่งแล้วมันต้องขึ้นป้ายเตือนเนี้ยแล้วมันก็ปรากฏว่าอันเนี้ยต้องขึ้นป้ายเตือนทุกสินค้าหมดเลยที่ขายที่อเมริกา ชุดชั้นในก็ต้องขึ้นป้ายเตือน ขนาดอาหารขนาดหม้อยังต้องขึ้นป้ายเตือน ภาชนะพวกแบบว่าของใช้บรรจุภัณฑ์ ใช่ภาชนะนี้ไม่มีตะกั่วแต่ต้องขึ้นป้ายเตือนว่ามีตะกั่วรู้ป่ะเพราะอะไร เพราะอะไรฮะ เพราะถ้าเกิดคุณอาจจะเอาไปทำอาหารที่มีตะกั่วก็กลัวว่าตะกั่วจากอาหารนั้นจะทำให้ข้ามไปอาหารนี้ อ๋อ เช่นคุณทำหม้อนี่มาแล้วหม้อนี้จะต้องต้มแครอทแล้วแครอทเนี่ยมันมีตะกั่วเกินดังนั้นคุณต้องแปะป้ายนี้ที่หม้อนี้สมมติคุณจะเอาหม้อนี้ต้มแครอทกับต้มน้ำคุณเล่าให้ลูกค้าฟังว่าต้มอะไรก็ได้อเนกประสงค์ แล้วไอ้คำว่าอเนกประสงค์เนี่ยรวมไปถึงแครอทแล้วแครอทเนี่ยมีปริมาณตะกั่วเนี่ยมันเกินอยู่แล้วถูกไหมฮะคุณก็ต้องขึ้นป้ายเตือนไว้ละว่าการใช้หม้อนี้อาจจะทำให้มีตะกั่วเกินคือสุดโต่งมากครับโอเคก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วก็โดยทั่วไปถ้าเกิดว่าพี่ต้องมีการตรวจอย่างเงี้ยเรื่องพวกนี้มันก็มีการชัดเจนแบบว่าวัดผมมีตรวจอยู่แล้วคือประเทศไทยเขากำหนดเกณฑ์ของประเทศไทยก็เข้มงวดกว่าของ EU เราเข้มงวดกว่า EU ประมาณ3 เท่านะครับเรากำหนด1 มิลลิกรัมต่อกิโล EU เขากำหนด3 มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับแต่ตรวจเอาเข้ามาจริงๆเนี่ยมันก็ได้กันอยู่ผมก็ได้แบบ10 มิลลิกรัมต่อกิโลอย่างเงี้ยคือไม่ใช่10 มิลลิกรัมต่อกิโลคืออยู่ที่0.1 มิลลิกรัมต่อกิโลแต่กฎหมายกำหนดอยู่ที่1มันห่างกัน10 เท่าโอเคใช่แล้วต้องบอกว่าอาหารเสริมส่วนใหญ่ไม่มีประเด็นเรื่องนี้โอเคครับคำถามสุดท้ายของผมเกี่ยวกับเรื่องของเวย์โปรตีนคือพี่คิดว่าทุกวันนี้เนี่ยอนาคตของอาหารมันกำลัง transform ไหมอีกหน่อยไอ้ที่ว่าเมื่อก่อนเราเคยดูพวกแบบไซไฟแฟนตาซีอ่ะมนุษย์ไม่ต้องมานั่งกินอาหารแบบว่าเป็นอาหารธรรมชาติแล้วอ่ะอีกหน่อยไฟเบอร์ผักคาร์โบไฮเดรตแบบเป็นผงเป็นแคปซูลหมดพี่ว่าอันนี้มันแบบว่ากาวไปหน่อยไหมหรือว่ามาแน่นอนหรืออะไรยังไงแล้วเราจะมีแบบว่าเรามองเรื่องนี้ไปไหมหรือว่ายังไงฮะมีไอเดียไหมเพราะว่าพี่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มันอาจจะต้องมีเห็นบ้างแล้วหรือเปล่าโปรดักต์ต่างชาติผมอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นแต่ว่าผมอาจจะเห็นอะไรที่เป็นวีแกนเวย์แปลกไหมวีแกนเวย์ยังไงก็คือหมายความว่าคล้ายๆกับสามารถมีอาหารเลี้ยงเชื้อเลี้ยงให้เชื้อเนี่ยกินโปรตีนแล้วก็สามารถที่จะควบคุมเชื้อเนี่ยให้ผลิตโปรตีนประเภทไหนก็ได้ที่เราต้องการหมายความว่าในเวย์โปรตีนที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราต้องการ subtraction ของมันเราต้องการตัวที่มีประโยชน์ของมันเวย์โปรตีนอาจจะไม่ใช่มีประโยชน์ 100% ที่เราต้องการในนั้นเราอาจจะต้องการแค่อัลฟาแลคโตบูมินอย่างเดียวเราอาจจะเคยได้ยินว่านมเด็กเสริมอัลฟาแลคโตบูมินหรือเราอาจจะต้องการแค่แลคโตเฟอริน
หมายถึงว่าเราต้องการโปรตีนเฉพาะบางตัวที่อยู่ในเวย์ ครับ นะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยเราแยกได้แต่มันอาจจะไม่คุ้มหรือเราแยกไม่ได้ แต่เขาบอกว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย เราสามารถที่จะเอาอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ยแล้วก็เพาะให้มันเลี้ยงเป็นสำหรับโปรตีนเฉพาะตัวนั้นๆได้เลย แล้วเรื่องของต้นทุนเขาก็มองว่าเขาก็อาจจะทำให้ได้ถูกกว่าราคาเวย์ปกติด้วยซ้ำ โอ้ก็คืออนาคต แล้ว อัน มัน ใกล้ ก็จะ นี่ก็ เป็น คือเว vegan ถูกใกล้มาละหรือยังไง มันยังอยู่ผมว่ามันยังอยู่ในขั้นที่ยังไม่ได้ทำเป็น commercial scale ได้ อ๋อยังศึกษาอยู่เหรอ มันมีคนทำกันมาแล้ว แต่ว่าราคาของมันที่มันทำออกมามันยังสูงกว่าราคาเวย์ปกติอยู่เยอะ ครับ ครับแล้วก็แล้วก็ข้อดีของมันคือมันก็จะเป็นวีแกนหมายความว่าคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยการไปกินน้ำนมวัวมันเป็นการไปทรมานสัตว์เนอะสัตว์ต้องมาแบบเหมือนต้องมาแบบ มันก็เกิดมาแล้วก็ต้องไปคั้นนมมันแล้วมันก็ต้องตายไปอะไรแบบเนี้ยครับ มันก็จะเป็นความคิดทางมอรัลในอนาคตอะไรแบบเนี้ย จริยธรรมในการผลิตอาหารในอนาคต ตอนนี้กำลังไปไกล ใช่ครั มา บ ก โอ ก็ เค พวก มี อา คน หารที่มีเชื้อ ครับ มีคนฝากถามว่า แล้วถ้าพวกโปรตีนจากแมลงอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ได้มีแบบว่าเคยดูเรื่องพวกนี้ไหม เคยดูครับแต่ว่าผมยังไม่เคยกินเคยเห็นฝรั่งฮิตอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันก็หายไปเป็นพวกโปรตีนจิ้งหรีดเราต้องบอกว่าประเทศที่ส่งออกโปรตีนจิ้งหรีดสมัยนั้นนะคือประเทศไทย ผมมาเคยมีคนที่เขาขายเวย์ผมที่อเมริกาเขาให้ผมช่วยไปหาโปรตีนจิ้งหรีดให้หน่อย ในประเทศไทย เพราะว่าโดยปกติแล้วแมลงมันมีโปรตีนสูง แต่ว่าผมก็ไม่เคยเข้าไปศึกษาแบบจริง ๆ จังๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมรีเฟอร์ได้พี่บวง เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว ผมทำงานอยู่ที่สถานทูตดูเรื่องของการเทรดการค้าระหว่างไทยและฮอลแลนด์มีอยู่สายหนึ่งที่ผมดีลอยู่ประมาณเดือนหนึ่งก็คือเขาเป็นคนฮอลแลนด์แล้วก็โทรมาแล้วเขาบอกว่ายูช่วยติดต่อฟาร์มจิ้งหรีดทั้งหมดที่มีในเมืองไทยให้หน่อย นี่คือเมื่อ12 ปีที่แล้วนะ ก็คือพอคุยไปก็คือไปทำเป็นอาหารบล็อก เหมือนกับที่เราเคยดูภาพยนตร์เรื่องอะไรวะ ไอ้รถไฟ ส โนเพียเซอร์ นะที่เป็นโปรตีนบล็อกเป็นก้อนผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอนาคตไหมพี่บวงแดกไหมโปรตีนก็กินได้อะมันก็เป็นแมลงแบบว่าแมลงสังเคราะห์แมลงเลี้ยงอะไรอย่างงี้ใช่ปะน่าดีนะ ไม่รู้ว่ามันจะมา ผม ฆ่า ไม่เคยไปดูนิวทริชั่นว่าเหมือนกับแบบกรดอะมิโนมันได้ไหมหรือมันติดอะไรแต่ว่าตอนนี้มันก็เหมือนกับแบบเงียบไปแล้วไม่ได้เป็นเมนสตรีมละ ครับ แบบผงก็แบบธรรมดาอย่างนี้คลีนกว่าเซฟกว่านะผมว่าแล้วก็ดูผลิตไม่ยุ่งยากไม่ต้องมานั่งไล่ซื้อจิ้งหรีดที่ยาก ครับ แต่ว่า แล้ว สุ ก็ ดท้าย มี ผมว่ามันจะเป็นเรื่องของแบบมันก็แบบ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ความคุ้มค่าครับว่ามันคุ้มไม่คุ้มเพราะว่าตอนเนี้ย คือถ้าจะไปทางเลือกตัวโปรตีนจิ้งหรีดใช่ไหมมันก็ต้องมีเหตุผลว่าแล้วทำไมไม่กินซอยโปรตีนล่ะเพราะว่าซอยโปรตีนราคามันยังถูกอยู่อะไรเงี้ย ครับ แล้วก็มีพีโปรตีนด้วยพีโปรตีนก็เป็นทางเลือกที่ดีนะเหมือนซอยเลยแต่ว่าซอยบางคนกินเขาก็จะคอนเซิร์นเรื่องของผู้หญิงก็คอนเซิร์นเรื่องพีคอตครับ พี่คอร์ดคืออะไรฮะ เป็นเหมือนโรคอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับรังไข่ผู้หญิงนะเขาเชื่อว่าการกินซอยมันจะไปกระตุ้นพวกนี้อะไรเงี้ยฉะนั้นในแพลนโปรตีนเนี่ยเขาก็เลยจะโฆษณาว่า no soy formula อย่างเงี้ยเป็นแพลนโปรตีนที่ปราศจากซอย แล้วผลิตภัณฑ์ของทางฟิตเวย์เนี่ยเราต้องแยกไลน์โปรดักต์ของแก๊งวีแกนด้วยไหมฮะหรือว่ามันเป็นอะไรใครก็กินได้ทั้งนั้นของแบบนี้หรือยังไงมันคือของผมก็จะมีเป็นสินค้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอย่างเช่นเป็นพีโปรตีนเป็นซอยโปรตีนอย่างเงี้ยที่มันเป็นวีแกนในตัวมันเองอยู่แล้วแต่ผมต้องบอกว่าลูกค้ากลุ่มวีแกนจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นทาร์เก็ตลูกค้าฟิตเวย์คนที่มาซื้อซอยกินหรือมาซื้อพีโปรตีนกินส่วนใหญ่เขามาซื้อเพราะว่าราคามันคุ้มค่าโอเคครับ แล้วก็มีคนหนึ่งเขาวีแกนแท้ๆเนี่ยต้องคือผมต้องบอกว่าถ้าเราเห็นใครก็ตามนะเคลมคำว่าออร์แกนิกเคลมคำนี้นะตีเกมหมดเลยเหรอโหไม่ให้สักคนเลยไม่ได้เลยเพราะว่าออร์แกนิกแท้ๆเนี่ยได้ยากมากยากสุดๆคือออร์แกนิกเนี่ยมันต้องมีฟาร์มมีการรับรองมีอะไรก็แบบ
โอ้ซับซ้อนมากนะครับ ถ้าเกิดแบบเห็นซอยโปรตีนราคาไม่แพงแล้วเป็นออร์แกนิกได้เนี่ยอันนี้แบบ คือไม่ธรรมดาครับ เนี่ยปัญหาของวงการอาหารเสริมมันจะมีปัญหาแบบนี้ด้วยคือการโอเวอร์เคลม น่าจะอยู่ทุกวงการอาหารเสริม ที่เราเห็นตรงๆนะอย่างเช่นเรื่องสารสำคัญนะเคมโอเวอร์ก็เรื่องหนึ่ง ครับ แต่อย่างเช่นบางทีเคมว่าเคมว่าเป็นออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ย หรือเคมว่าปราศจากฮอร์โมนอย่างเงี้ย แต่ว่าเราต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีไปเคมว่าปราศจากฮอร์โมนไปเคมมันโปรตีนพืชอย่างเงี้ยโปรตีนพืชมันก็ไม่มีฮอร์โมนอยู่แล้วเพราะว่าพืชมันไม่มีการใช้ฮอร์โมนกับพืชนะฮะใช่ไหมครับครับ เนี่ยแหละ มันจะมีพวกคำเคมพวกนี้ที่ผมว่ามันเป็นความอาจจะเป็นความเทาของวงการนะนี่คือสิ่งที่พี่ตัวเองไม่ทำนะคือเวลาที่เราจะเคลมอะไรเนี่ยเราพยายามจะดูให้ว่าเราสามารถพิสูจน์แฟกต์นั้นได้ไหมถ้าเราพิสูจน์ไม่ได้เราไม่เคลมโอเคครับพี่บัวมีจะถามอะไรเหรอพี่บัวเห็นยึกยักอยู่2 ทีคือมีอีกคนหนึ่งเขาก็ถามว่าเขากำลังจะลดน้ำหนักแบบเนี้ยเห็นของฟิตเวย์มันมีเหมือนเป็นสตาร์เตอร์แพ็คก็คือซื้อเป็นอันนั้นเลยได้ไหมแบบง่ายๆเลยหรือว่าแนะนำยังไงฮะซื้อสตาร์เตอร์แพ็คได้เลยครับเพราะว่าการเริ่มต้นลดน้ำหนักมันไม่มีอะไรแบบ มันไม่มีอะไรหวือหวามันเบสิกครับแค่เริ่มกินเวย์รู้สึกสตาร์เตอร์แพ็คจะมีตัวแอลคาเนทีนใช่ไหมครับมีครีเอทีนครับเวย์ครีเอทีนก็สามารถที่จะช่วยลดน้ำหนักได้เลยผมว่าวันนี้เราคุยกับพี่แดนนี่มาแบบเข้มข้นมากเลยพี่ผมอยากจะกราบขอบพระคุณมากที่พี่มาให้ความรู้แบบถึงพริกถึงขิงนั่งคุยกันแบบ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าพี่บวงกับพี่แดนนี่มีจะเติมอะไรไหมก่อนที่เราจะตัดเข้าไปพาร์ท Q&A เพราะผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะได้เวลาเหนื่อยแล้วพี่แดนนี่น่าจะคอแห้งแล้วไม่อยากจะแบบนั่งนานอ่ะผมยังได้ผมชอบมีเพื่อนคุยโอ้คุยสบายๆนะได้นะครับดีเลยผมก็ไม่มีอะไรผมก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าแบรนด์ฟิตเวย์ก็ไม่คือยังไงคือว่าเราก็เป็นแบรนด์ที่อยากจะทำสินค้าให้มันถ้าในทฤษฎีผมก็เรียกว่าค่า ROI สูงสุดสำหรับลูกค้านะครับหมายถึงว่าผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับที่ลูกค้าจ่าย1 บาทมาเนี่ยเราก็จะใช้เงินลูกค้าให้คุ้มค่าเราไม่ได้ใช้แต่ของดีแต่ใช้ของที่คุ้มด้วยเราไม่ได้มองว่าของแพงเป็นของดีนะครับแต่เรามองว่าของที่มีผลแลบนะครับในราคาที่ถูกอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันผมไปซื้อวัตถุดิบครับผมก็ไม่ได้ดูแต่ราคาที่เขาบอกแต่ผมก็ดูผลลัพธ์ของเขาด้วยแล้วก็เทียบกันชั่งน้ำหนักออกมาแล้วเราก็จะลงทุนแบบนี้ sensibly กับลูกค้าให้กับลูกค้านะครับแล้วก็สูตรสินค้าเวลาที่เราพัฒนาออกมาเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใส่ลงไปแบบมั่วๆเพื่อเอาการเคลมอย่างเดียวแต่เราจะดูวัตถุประสงค์ของสินค้านั้นตัวนี้ต้องการจะขายเรื่องโปรตีนเราก็จะใส่ที่เกี่ยวกับแต่โปรตีนแต่เราจะไม่เอาโปรตีนไปใส่กับคอลลาเจนแล้วก็ไปแอดอันนู้นแอดอันนี้เพื่อให้ฟังดูว่ามีหลายๆอย่างแต่เป็นคนละวัตถุประสงค์กันแล้วโดสไม่ถึงแบบนี้เราไม่ทำเพราะแบบนี้เท่ากับไม่จริงใจหรือว่าเราจะไม่มีผลิตภัณฑ์ที่แบบมี20ส่วนผสมเพราะว่าการจะกิน20ส่วนผสมให้มันได้โดสที่ได้ผลช้อนมันก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้ แต่ถ้าช้อนมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ก็แปลว่ามันมี20อยู่จริงถึงจะมี20อยู่จริงก็แปลว่ามีอยู่อย่างละนิดเราเรียกอันนี้ว่า dusting คืออยากโอเคผมเห็นว่าคนนี้ชอบคำว่าแอลคาเนทีนคนนี้ชอบคำว่าแอสตาแซนตินคนนี้ชอบคำว่า HMB ผมก็ไปหยดไว้อย่างละ 0.1 แล้วผมก็เคลมว่ามีตัวนี้ถึงเวลาคนส่วนใหญ่เขาอ่านเขาก็ดูแค่ข้างหน้าเขาไม่รู้หรอกครับว่าปริมาณอะไรเท่าไหร่ใช่ครับมันก็คือผมว่ามันก็เป็นเรื่องของการหลอกลวงลูกค้าครับอันนี้ผมก็ไม่ทำนะครับแล้วก็คนอื่นทำก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ไม่ทำเราก็เชื่อว่าเนี่ยเราทำแบบนี้เราให้ความรู้ลูกค้าแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็มี AI ละ AI ก็สามารถให้ความรู้ลูกค้าได้ว่าเฮ้ยไอการใส่แบบเนี้ย dusting เนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีครับมีนอกจากสินค้าฟิตเวย์แบรนด์ฟิตเวย์ของพี่แดนนี่แล้วตัวโปรตีนก็มีนะฮะแล้วก็ยิมก็มีอันนี้ขายของให้นึงว่าจักรวาลเรามีโปรดักต์อะไรบ้างครับตอนนี้ที่ทุกคนจะได้เข้าไปติดตามเผื่อใครติดตามสนใจมีเครื่องเหมือนกายครับยี่ห้อ Power Tech
ครับใช่ครับ แล้วก็จะมีขายรับเปิดยิมด้วย รับ หมาย เปิ ถึ ด งว่า ยิม ใครอยากจะเปิดยิมเราก็ไปเซตอัพยิมให้ขายแพ็กเกจยิมให้ โอ้เป็นแฟรนไช ครั ส์ บ เหรอหรือยังไงฮะ เป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมฮะ หรือว่ายังไง อ๋อ ฮะ ไม่ได้เป็นแฟรนไชส์ ขาย ครับ พี่ ขา ชาย ย ขาด เดียว เฉย ขายขาด ๆขายขาดเฉยๆขายขาดครับ แฟรนไชส์จะมีที่ฟิตเวย์ยิมอุดร ครับ ครับ อันนั้นเคยทำแฟรนไชส์ไปทั้งหมด2 อัน เป็นที่ฟิตเวย์ยิมอุดร คือแฟรนไชส์ก็ทำแต่ว่า คือจะทำแฟรนไชส์ต้องขอเคมีที่เข้ากันจริง อื ครับ ครับ ม ๆ เพราะว่าตอนนี้ทำกับน้องโอ๊ตที่ฟิตเวย์ยิมอุดรก็ไม่มีปัญหาอะไร แกเปิด 2 อันแล้วนะ ครับที่อุดรและที่ขอนแก่น ครับ ของพี่ 3 ที่ในกรุงเทพ ของผม 3 ที่ในกรุงเทพ 1 ที่ในเชียงราย 1 ที่ใน อืม เชียงราย แล้วที่ ครับ พี่ ใช่ แดนนี่ไปเล่นประจำคือ ที่ 101 ครับ ลาดพร้าว 101 ลาดพร้าว 101 ไปเจอพี่แดนนี่ได้นะ ใครสนใจไปขอคำแนะนำ ใช่ ไปถ่ายรูป ไปจับมือจับก้ามบีบๆ ขออนุญาตคอนเซนต์ก่อนนะฮะ บีบ ได้หมด ๆ ได้นะ ครับได้ ก่อน ครับได้หมดครับได้หมด สุดยอด ก่อนที่จะเข้าไป Q&A ครับคำถามสุดท้ายจากของผม ถ้าการออกกำลังกายตามความเข้าใจของเด็กป .4 คือการไปออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแบบว่ามีการทำงานแล้วเราก็กินโปรตีนเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วกล้ามเราก็ใหญ่ขึ้น อันนี้ถ้าเกิดว่าความเข้าใจอะไรเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมสามารถทำให้กล้ามเนื้อจูอักเสบแล้วทานโปรตีนแล้วจูใหญ่ขึ้นเนี่ย มันเวิร์กอย่างนี้ไหมพี่ หลักการนี้ อันนี้ชีววิทยาคำถาม ไม่น่าเวิร์กนะ เพราะ ผมว่ามันน่าจะเป็นกล้ามเนื้อคนละแบบกับไอ้กล้ามเนื้อลายนะ คำตอบถูกต้องนะฮะ อันนั้นมันได้ผลกับแค่กล้ามเนื้อลายนะ อ๋อ ครับถ้าเอาดัมเบลไปห้อยนี่มันน่าจะมีปัญหาเรื่องเลือดนะ อืมเพราะฉะนั้นทำให้ น่า เจียว จะมี แบบ ปัญ ว่า หากับเส้นเลือดได้ ทำให้กล้ามเนื้อเจียวปวดแบบว่าพี่บวงใช้งานหนักเนี่ยแล้วกะหวังว่ากินเวย์โปรตีนไปให้มันขยายใหญ่ เป็นความคิดที่ผิดนะฮะ เป็น ผมไม่ได้มีความคิด ผมไม่ได้มีความคิดแบบนั้นแต่แรกแล้ว ไม่ ว่าถ้ากินเวย์โปรตีนเยอะนะครับ อาจจะทำให้น้ำเยอะได้ อันนี้เกี่ยว เอ๊ะอันนี้ เออ ความเชื่อหรือวิทยาศาสตร์นะเกี่ยววะ วิทยาศาสตร์คืออย่างนี้ คือเคยเห็นเรื่องของพวกคลินิกทำลูกไหมฮะ ครับ ครับ คลินิกทำลูกเนี่ยเขาจะจ่ายอาหารเสริมตัวหนึ่งนะ ชื่อว่า BCA BCA เนี่ยจะเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่สุดเลยในเวย์คือคนทุกคนกินโปรตีนเพราะต้องการ BCA โดยเฉพาะตัวที่ชื่อว่าลูซีนที่อยู่ใน BCA ครับ นะครับแต่ตัวนี้รสชาติจะขมหน่อยนะฮะแต่ว่ากินตัวเนี้ยปริมาณอสุจิจะเยอะขึ้น แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นด้วย เพราะเวลาพวกนี้เขาวัดจำนวนตัวอสุจิแล้ววัดเปอร์เซ็นต์ที่วิ่งด้วย ครับ โห ก็อาจจะติดลูกง่ายขึ้น น้ำข้นขึ้นวอลลุ่มน้ำเยอะขึ้น ครับ เฮ้ยใครไปทดลองเอาไปใช้ลองดูได้นะ แต่ว่าพี่บวงไม่จำเป็นมากเพราะว่าอสุจิพี่บวงปกติซิ่งมอไซค์อยู่แล้วฮะไม่วิ่ง ของพี่บวงนี่ไม่แบบเบาอ๋อ เพราะว่าต้องระวังว่าถ้าเกิดไม่ได้วางแผนนี้ก็อาจจะได้ได้หนี้ก้อนโตมานะได้เด็กมา โอ้โหพี่บวงผมบอกให้ว่าไลฟ์ที่แล้วเราคุยกันไปให้เป็นนี่พี่บวงนี่เขาเป็นคนที่ดุมากดุแบบว่าร้องขอชีวิตอะแต่ว่าเราไม่คุยเรื่องประเด็นนั้นฮะแต่ไงก็วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตขอบพระคุณพี่แดนนี่ฟิตเวย์ที่มาพูดคุยอย่างสนุกสนาน ยินดีครับ ให้ความรู้เยอะแยะมากมาย ผมขออนุญาตตัดเข้าQ&A ถามคำถามเดี๋ยวเราอ่านสักประมาณ15 นาที20 นาทีโดยประมาณดูว่าทางบ้านมีคำถามอะไรยังไงนะพี่บวงขออนุญาตเข้า Q&A ครับ ยินดีครับ มาฮะสบายๆพี่ดื่มน้ำหน่อยก็ได้นะพี่จัดยา ครับ มานี่ไม่เยี่ยวก็ไม่เยี่ยวน้ำก็ไม่กินโหดเลย อันนี้มีคนถามเข้ามาว่า พอดีช่วงนี้ผมกินครีเอทีนหลังออกกำลังกายประมาณ4 ทุ่มแล้วทุกครั้งที่กินก็จะทำให้นอนไม่หลับ หรือว่าหลับตื่นอันนี้มันเป็นอาการไวต่อครีเอทีนไหมครับ ไม่กล้ากินตอนกลางคืนเลยตอนนี้ เขาบอกว่ากินครีเอทีนแล้วเขาหลับบ่อยขึ้นใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ฮะ กินครีเอทีนแล้วมีปัญหาเรื่องการนอนหลับครับ โดยเฉพาะกินตอนกลางคืน อืม มันเกี่ยวไหม่เอ่ย อันนี้ ผมไม่เคยได้ยินนะเคยได้ยินแต่ว่าคนกินครีเอทีนช่วงแรกๆจะมีปวดหัวแล้วก็มีง่วง เพราะว่าครีเอทีนมันดูดน้ำเข้าเซลล์ แล้วมันทำให้บางทีรู้สึกปวดหัว หรือบางทีกินแล้วรู้สึกแบบมันง่วง แต่ว่า
ผมไม่เคยได้ยินว่า กินแล้วทำให้นอนไม่หลับ ฟิต ครับ เว เพราะ ย์ ว่า จะ ครีเอ ทำโปร ทีน ตีนขวดขายไหมครับ ทำครับอ๋อจะบอกว่านี่เดี๋ยวเรากำลังจะลอนช์อันนี้ ร้อนมากครับ ลอนช์นะบอกอันนี้ที่แรก โอ้ ครับ แบม ไอโซเบียโรเซ่ นี่คือเบียร์เหรอฮะ what อันนี้คือเบียร์โรเซ่ครับรสเบียร์โรเซ่แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ เวอร์ชันก่อนนะ อ๋อไม่มีแอลกอฮอล์ เดี๋ยวนั้นมันคือเครื่องดื่ม ค ไหม รับไม่ พี่ มีแอลกอฮอล์ มันยังไงนะ 10 กรัมโปรตีน โอ้โห เครื่องดื่มโปรตีนรสโรเซ่เบียร์ กิน ครับ เบียร์แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ได้โปรตีน เฮ้ย ใช่ได้โปรตีน10 กรัม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเข้าพรรษา เข้าพรรษา อ๋อ ก็เป็นไงต้องงด งดแอลกอฮอล์ก็ ง หม ด ด เหล้า เลย เข้าพรรษา เบียร์โรเซ่ ถูก แบม ก็เติมอันนี้แทน อ่า ครับ เพราะว่าพี่หลงบอกว่าอะไรฮะน้ำบริสุทธิ์มนุษย์ดื่มไม่ได้ อ๋อ เชี่ย บอกให้งดเหล้ามันงดไม่ได้มันก็ต้องนั่นนะครับ เพราะว่าผม ก็ เคย กิน ออก เหล้า ตัวนี้ ไป ไป ซะ ก่อนหน้านี้ละผมเคยออกตัวนี้ไปก่อนหน้านี้ละขายดีนะไอเนี้ยรสชาติเหมือนเบียร์จริง อันนี้คืออะไรนะฮะ ผมอ่านไม่ชัดเดี๋ยวภาพมันเบลอ ๆเป็นโปรตีนผงเบียร์ครับ โปรตีนผงรสเบียร์กลิ่นเบียร์ กินเบียร์เลย หุ้ย เหมือนเลย อยากลอง ไโซ อยาก ดานี่ ผมอยากลองตัวนี้ ผมอยากลองตัวนี้ผมอยากลองตัวนี้ ผมรับประกันได้เลยเหมือนแน่ เฮ้ย เหมือนแน่นอน เชื่อเดี๋ยวโอ้ยไปเยี่ยมนะ ผมไปเยี่ยมที่ลาดพร้าว101 ผมอยากลองตัวนี้มาก ได้ครับได้ยินดีครับครับ โอเคนะ สินค้ามา เดี๋ยวนะบอกจำหน่ายเนี่ย ช่วงไหนมีบอกไหมหรือว่าต้องรออีกแป๊บหนึ่ง เราขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวนะครับ ขึ้นหน้าเพจฟิตเวย์แล้วครับ โอ้ ซื้อได้ โอเค แต่ เท่าไหร่นะพี่ ไม่เกิน60แบบนี้ครับปองนี่มา60 กระป๋องหนึงที่มัน60 บาทนะฮะ กระป๋องหนึ่งอยู่ที่มา60 บาทกับกระป๋องใหญ่กระป๋องยาวนะป๋องยาว ครับ330 ml 330 ml ได้โปรตีนเท่าไหร่นะอีกทีหนึ่ง 10 กรัมครับ10 กรัม 10 กรัม เป็นโปรตีนใส โปรตีนใส อืม คือยังไงฮะ คือปกติโปรตีนมันจะเป็นนมขุ่นๆนะฮะเหมือนที่ในเซเว่นอันนี้มันก็จะใสๆเหมือนโซดาครับมีแก๊ส อ๋อเป็นน้ำใสโอ้โคตรเจ๋งโปรดักต์ใหม่เชี่ยน่าลองน่าเล่นเลย ในนี้มันอาจจะดูไม่ใส ต้องไปลอง แต่ว่า นี่เทออกมาแล้ว โอ้ ใสเวย์ อันนี้ไม่เหมือนโฮกาเดนโรเซ่เลย ใช่ โปรดักต์ใหม่สุดๆโคตรเจ๋งพี่ นี่คือผมชอบกินโฮกาเดนโรเซ่มาก แต่ว่าผมเป็นคนที่คออ่อน ผมไม่ชอบกินแอลกอฮอล์เอาจริงๆคือกินแอลกอฮอล์แล้วปวดหัวอันนี้เราไปลอง โรเซ่แต่มาเป็นเวอร์ชันโปรตีนถูกใจพี่บวงมากผมบอกเลย ครับ เดี๋ยวต้องส่งให้พี่บวงกินครับ ดีเลยครับดีเลยฮะ ผม เยี่ยม ลอง อืม คำถามต่อไปฮะ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อันนี้คือมีจำหน่ายคือซื้อจากในเว็บอย่างเดียวใช่ไหมครับ ไม่ได้มีตามร้าน ทยอยลงช้อปปี้ เดี๋ยวก็จะมีทยอยลง Shopee TikTok เป็นออนไลน์ครับ อ๋อเริ่มจากอันนี้ไปก่อนนะ ดูลอง ครับ ตลาดไปก่อนเฮ้ยโอ้โห ใช่ครับใช่ เดี๋ยวผมเป็นลูกค้าล็อตแรกเลยพี่ ครับ น่าสนใจมาก ได้ครับขอบคุณมากเลยครับ การถ่ายรูปอาหารแต่ละมื้อแล้วอัพให้ Chat GPT คำนวณค่าโภชนาการให้ เช่น โปรตีนคาร์บเท่าไหร่พวกนี้เนี่ย มีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนครับ ใช้ได้ไหมเทคนิคนี้ ผมไม่เคยทำเลยอะก็ ผมไม่เคยทำนะแล้วผมก็มองว่าโปรแกรมอาหารอาจจะไม่ต้องคำนวณอะไรเป๊ะขนาดนั้นนะครับ ครับ เอาแบบที่มันง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียสอย่างนี้ดีกว่า ครับ คร่าวๆ ก็ คร่าว ถ้าเกิดเราคร่าวๆแล้วก็เหมือนแบบเวลาเริ่มไม่ต้องเริ่ม100%มากนะฮะ ๆ ก็คือเริ่มจากแก้การคุมอาหาร3 มื้อ แล้วก็คุมแค่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็หลุดกินได้ ครับ แล้วก็ทุกมื้อก็มีข้าวมีไก่มีผักครับ ประมาณนี้ครับ คือการคุมอาหารที่ดีอ่ะคือการที่เรารู้ว่าเวลาเดินเข้าไปในแมคโดนัลด์เรากินเมนูอะไรได้ แต่การคุมอาหารที่ผิดคือการที่บอกว่าฉันจะไม่เข้าแมคโดนัลด์อีกตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าอันนั้นเป็นอะไรที่ทำไม่ได้ เช่นจะไปกิน KFC ไง KFC กินได้นะ แค่เอาไก่แกะหนังออกแล้วก็เปลี่ยนชีวิตไปคนละโลกแล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะคือผมก็จะขอน้ำร้อนเขาแล้วผมก็จะเอาไก่นั่นจุ่มลงไปในน้ำร้อน เพื่อล้าง แล้วก็จะ น้ำมั ล้าน ง เหรอ มันออกไปล้างมันออก แต่ว่ารสชาติมันก็ยังได้อยู่นะเราล้างแค่แป๊บเดียวอ่ะแต่ว่ามันที่ออกไปเนี่ยมันเยอะมากเลย
นะครับ แต่แบบเนี้ยเราก็สามารถ enjoy การกิน KFC ได้ครับ ไม่ต้องไปกินอกไก่จืดๆหรืออะไรเงี้ย แต่มันไม่มีหนังกรอบๆนะพี่แล้วมันก็เศร้าอยู่อ่ะ ก็กินได้บ้างแต่ว่าที่ผมบอกก็คือแค่ว่าเรายึดหลักแค่เนี้ยฮะเคยกินเท่าไหร่100ก็ลดเหลือครึ่งนึง Q&A ได้ข่าวว่าพี่แดนนี่กำลังจะเปิดโรงงานยาขอความเห็นต่ออุตสาหกรรมยาหน่อยครับ อันนี้คนนี้ข่าวเขาแม่นนะ แม่นเหรอ แม่นกำลังจะเปิดโรงงานยาครับ เฮ้ยนี่โปรดักต์ใหม่ของ Line Fitbay หรือแยกบริษัทหรือยังไงพี่เปิดเผยได้ไหม เป็นอีกบริษัทนึงครับแต่เป็นอีกบริษัทหนึ่งชื่อว่า TRT Pharmaceutical ก็คือเป็นเรื่องของตัวเทสโทสเตอโรนที่พูดได้ฟังตะกี้เนี่ยฮะที่ว่ามีการฉีดนะครับ ผมเปิดโรงงานยาเม็ดกับยาฉีด ที่ว่าเพิ่มกำลังวังชาแล้วก็เพิ่มความกระสัน ใช่ ด้วยนะฮะ ใช่ พี่บวง ใช่ครับครับ โอเค ผม ฮะ ผมว่าของผมไม่จำเป็นต้องเพิ่มแล้วนะมันเยอะอยู่แล้ว ผมไม่ค่อยจัดการไม่ค่อยได้แล้ว ครับ มันแยกนะมันมีฮอร์โมนที่ทำให้มีอารมณ์ทางเพศกับฮอร์โมนสร้างกล้ามคนละตัว อ๋อ อีกสักนิดอีกสักหน่อย Q&A มีแพลนที่จะแยกช้อนนอกกระปุกเวย์บ้างไหมครับ ซื้อมาช้อนชอบอยู่ก้นกระปุก ขุดหายาก บางทีกว่าจะหาเจอเลอะไปหมด นี่เขาไม่พิมพ์ไอหมัก ครั นะ บ แต่ว่าประมาณนั้นนะฟิลยังไงฮะ ยังไม่มีแผนครับยังไม่มีแผน ยังไม่มีแพลนเหรอ ยังไม่มีแผนครับ ถ้าอธิบายเหตุผลได้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ว่าทำไม ทำไมฮะ สาเหตุมันเกิดจากอะไรไอ้ปัญหาเนี่ย ครับ คือเรื่องช้อนเนี่ยมันเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายนะเนี่ยผมมีตัวอย่างขวดอยู่ ครับ มีช้อนไหมอันนี้ขอช้อนหน่อยช้อนให้พี่ครับ คืออย่างนี้คือเขาบอกคนชอบบอกว่าให้เอาช้อนไปติดไว้ที่ใต้ฝาใช่ไหม ฮะ ฝานะ คือคนเขาเสนอเยอะ แต่ว่าคือแกะนี้พี่แป๊บนึง ปัญหาแบบว่าหาโลกแตกนะคือเขาต้องเข้าใจว่าไอ้ขวดเนี้ยมันจะมีซีนปิดตรงนี้ถูกไหมฮะ ครับ ครับ แล้วพอซีนปิดเนี่ยฝามันปิดพอฝามันปิดปุ๊บเนี่ยมันไม่มีช่องว่างที่จะให้ช้อนที่ใหญ่ขนาดเนี้ยไปอยู่ตรงนี้ได้ ก็คือ ถูกไหมครับคราวนี้มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ ก็คือว่ามันมีโมพลาสติกอะครับที่ออกแบบมาให้ตรงเนี้ยมีที่วางช้อนได้แต่ว่าเราต้องใส่ในเนี้ยพลาสติกลงไปอีกชิ้นหนึ่ง ครับ นะครับ แล้วเราก็สามารถวางช้อนตรงนี้ได้แล้วเราก็ซีนปิดแล้วเราก็ปิดฝาได้ครับ แล้วปก ครา ติ วนี้ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำมันไม่ได้เป็นเรื่องต้นทุนเพราะว่าพวกนี้ต้นทุนไม่แพงนะครับ แต่มันเป็นในเชิงของความปลอดภัยคืออย่างนี้ คือเวลาที่เรามีการแอดจำนวนชิ้นของพลาสติกลงไปในถังเนี่ยนะครับ มันจะเกิดความเสี่ยงขึ้นในทุกๆชิ้นที่เราแอดเข้าไปครับ เพราะว่าไอตัวที่มันจะล็อกอยู่ตรงนี้ได้อะมันต้องแน่นถูกไหมฮะครับฉะนั้นมันต้องมีการสีกันของพลาสติกเพื่อใส่ให้มันลงล็อกกลึกคราวนี้จังหวะที่มันใส่ลงล็อกกลึกปุ๊บเนี่ยมันอาจจะพลาสติกมันเกิดการเฉือนเนื้อกันเองแล้วทำให้พลาสติกนั้นเนี่ยมันหล่นลงไปอยู่ในนี้อาจจะเกิดเนี่ยสมมุติว่าเกิดโอกาสเกิดแค่1 ในแสนแต่ฟิตเวย์เนี่ยขายเดือนละประมาณ 120,000 ออเดอร์ก็แปลว่าทุกๆเดือนเนี่ยจะมีลูกค้า1 เคสที่ได้แดกเศษพลาสติก ได้พลาสติกปนเปื้อนลงไปเข้าท้องแล้วเผลอกินเข้าไปนะครับซึ่งกินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้อันตรายเพราะว่าพวกนี้เป็นพลาสติกฟู้ดเกรดครับนะครับฟู้ดเกรดแปลว่าร่างกายไม่ย่อยนะครับแต่มันก็เป็นเชิงความเสี่ยงในเชิงของเขาเรียกว่าเชิงของฟิสิกอลเพราะว่าตัวเคมีของพลาสติกเนี่ยไม่อันตรายแต่ว่าความคมของพลาสติกเนี่ยถ้ารูปแบบที่มันลงไปเป็นคมเนี่ยก็เป็นความอันตรายโอเคครับทราบเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วมองว่ามันไม่คุ้มก็ให้หาช้อนกันต่อไปครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโยนช้อนลงไปก่อนแล้วเติมผงหรือว่าจะเติมผงก่อนแล้วโยนช้อนยังไงช้อนมันจะมุดลงไปอยู่ข้างล่างอยู่แล้วยังไงช้อนมันก็ลงไปข้างล่างเราใส่ช้อนลงทีหลังอยู่แล้ว
โอ้มันมีจิตวิญญาณของการแบบว่าเราต้องแบบทรมานมนุษย์เพื่อซื้อไป ชอบมุดครับ มันชอบมุดนะครับ มันชอบมุดเพราะว่าพวกนี้มันจะแต่ว่าบางคนเขาก็ได้ช้อนแบบที่อยู่ข้างบนก็มีนะครับแปลว่าอะไรบ้างคนพวกนี้อาจจะอยู่ใกล้ๆอยู่ในกรุงเทพอยู่ไม่ไกลอ๋อรถมันสั่นสะเทือนแล้วช้อนมันก็มุดลงไปเรื่อยๆขน มัน ส่ง ก็ มา สั่นไม่เยอะโรงงานผมอยู่สมุทรปราการเนี้ยถ้าอยู่สมุทรปราการมันก็แป๊บเดียวอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครอยู่แบบเชียงรายอยู่ไกลอันนี้ช้อนลงข้างล่างแน่นอนเพราะว่าคนส่งผลมันก็ขับเราอาจจะใช้เทคนิคของ Apple บริษัท Apple นะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าบ่นมากก็อีกหน่อยก็ซื้อช้อนแยกมาเลยจบลูกจบราวสั่งช้อนแยกไปดิไม่ต้องแถมไปพี่ให้ซื้อไปแล้วก็ตะกี้ผมเห็นคำถามหนึ่งอันนี้เป็นคำถามที่ผมก็สงสัยเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าพี่แดนนี่พอจะมีความรู้เรื่องพวกอาหารที่เป็นอาหารถุงหรือเป็นอาหารที่เอาไว้เวฟอะไรเงี้ยครับที่เขาจะชอบเขียนว่าไม่ใส่วัตถุกันเสียอันเนี้ยมันปลอดภัยไหมเพราะว่าบางคนเขามองว่าทำมาใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นนานๆแล้วเอาออกมาเวฟสุดท้ายมันก็ต้องมีวัตถุกันเสียบ้างไม่งั้นเขาจะขายยังไงผมเองอาจจะไม่ได้รู้ส่วนผสมแต่ว่าผมอธิบายหลักการให้ฟังได้ว่าไอ้พวกที่มันอยู่ในถุงพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นถุงฟอยล์เพราะว่าถุงฟอยล์ครับคือพวกแพคเกจจิ้งเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าออกซิเจน transmission rate ก็คือวัดอัตราการผ่านออกซิเจนที่เข้าไปอยู่ในนั้นได้ถ้าถุงพวกนี้มันมีออกซิเจน transmission rate ที่ต่ำหมายความว่าออกซิเจนผ่านเข้าไปได้ยากแล้วความชื้นผ่านเข้าไปได้ยากนะครับแล้วมีแวคคุมก็คือในนั้นเป็นสุญญากาศนะครับมันก็จะถนอมอาหารได้นานขึ้นครับหรือวิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งที่เราเห็นกันประจำก็จะเป็นการใช้ก๊าซไนโตรเจนคือเราจะเห็นขนมกรอบที่มันป่องๆนะฮะอันนั้นก็คือเป็นการใช้ก๊าซไนโตรเจนครับครับก็เรียกว่าก็อาจจะไม่จำเป็นแบบนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่พวกวัตถุกันเสียครับเพราะอย่างในเวย์โปรตีนของเราก็ไม่ได้มีแอด preservative นะครับเพราะว่าของเราเนี่ยมันเสียยากมากเนื่องจากว่าสิ่งที่จะทำให้ของเสียง่ายไม่ง่ายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชื้นของที่เป็นผงเนี่ยความชื้นมันต่ำอยู่แล้วมันก็เลยเสียได้ยากนะครับเมื่อเทียบกับของที่มีความชื้นสูงผมอยากจะขออนุญาต2คำถามสุดท้ายก่อนเราจะจากลากันไปสำหรับวันนี้อยู่มาอย่างยาวนานนะครับผมเอาคำถามดีๆอันนี้คำถามจากพี่ศิลป์ครับพี่ชายสุดที่รักของพี่บวงนะพี่ศิลป์ฝากถามว่าเด็กรุ่นใหม่เสพโซเชียลและข่าวเยอะขึ้นมีข้อคิดให้ไปโฟกัสตามแพชชั่นทำงานทำธุรกิจยังไงบ้างครับดูถ้าแดนนี่ไม่เสียเวลากับเรื่องโซเชียลเยอะเท่าไหร่ก็อย่ามี Facebook บนมือถืออย่ามี TikTok บนมือถืออย่ามี Instagram บนมือถือครับผมไม่มีนะว้าวผมไม่มีครับมันมีแล้วมันหยุดไม่ได้มันห้ามไม่ได้เพราะนี่มันดูดจริงๆนะใช่ครับเราไม่แข็งกว่ามันหรอกครับมันแข็งกว่าเราครับเพราะว่ามันไม่รู้ตัวมันก็มาเผลอไถแล้วอย่างเงี้ยครับก็คือพี่มี account แต่ว่าพี่ไม่ให้มีบนมือถือเอาว่ากลับมาบังคับให้ตัวเองมาเล่นคอมที่บ้านประมาณนี้เหรอนี่คือวิธีการจัดการของพี่ครับหรือบางทีถ้าเกิดช่วงไหนที่ผมจะต้องออน Facebook เยอะๆผมก็มีมือถือใน Facebook แยกอีกเครื่องนึงไปเลยครับแล้วเครื่องนั้นเราไม่ได้ใช้ประจำอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะเผลอสวิตช์ไปไถก็นั่นแล้วก็ผมไม่เล่นไลน์เลยเพราะไลน์มันจะมีข่าวไงแล้วแบบว่าผมเคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งแล้วแบบว่ามันชอบเผลอไปดูข่าวข่าวประเทศไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์ดึงดูดมากเลยโดยเฉพาะข่าวแนวแบบไทยรัฐแบบเดี๋ยวตัดเก่งนะเมียถึงผัวตัดเจียวแช่ไว้ในหม้อหุงข้าว What ผมจำได้เลยมันมีข่าวแบบมันเป็นข่าวที่แบบทำให้เรารู้ว่ามีประโยชน์แต่เราก็ห้ามตัวเราเข้าไปดูไม่ได้เนี่ยมันก็จะเขียนแบบประมาณว่าเนี่ยร้อยตำรวจเอกอะไรไปที่เกิดเหตุนะครับพอเปิดหม้อหุงข้าวขึ้นมาถึงขนาดร้อยตำรวจเอกถึงกับขนาดว่ากระโดดกุมเป้าปึ๊บเพราะว่าเห็นองคชาตอยู่ในหม้อหุงข้าวโอ้โหละเอียดดีเทลจำได้เยอะนะเนี่ยมันคือผมจำติดตามากเลยมันแล้วเนี่ยคือข่าวค่ายเนี้ยคือไทยรัฐไงเขาชอบเขียนข่าวแนวเนี้ย
เดี๋ยวนี้มันก็จะมีข่าวแนวนี้เยอะนะแบบอันนู้นยิงอันนั้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหหนัก แล้วมันทำให้เราแบบ เสียเวลาไหม เรารู้มีประโยชน์แต่เราก็อยากจะกดเข้าไปดูอ่ะ อื ผมก็เลยไม่เล่นไลน์แล้วก็เล่น WhatsApp แทนแล้วก็Facebook เนี่ยผมมี account แต่ว่าผมก็ไม่เล่น Instagram นี่ผมแทบไม่เคยเล่นเลยนะครับแล้วก็ TikTok นี่ผมก็ไม่เล่นเพราะว่ามันดูดมากน่ากลัวมากพวกนี้น่ากลัวแล้วก็ผมมองว่าต่อไปในอนาคตมันจะต้องมีกฎหมายมากำกับพวกนี้ซึ่งตอนนี้เขาก็เริ่มมีแล้ว หลายๆประเทศเรื่องโรงเรียนต้องห้ามใช้อะไร เรื่องโรงเรียนแต่ว่าพวกนี้จริงๆนะมันคือยาเสพติดนะอันนี้มันคือยาเสพติดแต่มันเป็นยาเสพติดรูปแบบใหม่คือสมัยปี1910อะฮะโคคาโคล่าเนี่ยมันคือโคเคนนะใช่ไหมใช่แล้วคนก็กินกันแบบถูกกฎหมายใช่ไหมแล้วผมก็มองว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้โซเชียลพวกเนี้ยไอ้การไถการที่เราติดอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นยาเสพติดแบบหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยมันยังถูกกฎหมายอยู่กฎหมายมันยังแค่ไปไม่ถึงใช่แล้วเรายังไม่มองว่าอันนี้เป็นยาเสพติดเรายังมีความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ายาอยู่แค่ว่ามันเป็นอะไรเป็นเม็ดเป็นอะไรมันต้องเป็นสารที่มันเข้าไปในร่างกายใช่เลยอันนี้มันแบบมันเข้าไปผ่านทางตาครับผมมองมันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากคำแนะนำดีมากพี่แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่แล้วแม่งไม่มี Facebook แบบว่าFacebook ล่มแล้วนอนทีแม่งลงไปนอนชักกักครับมันเสพติดจริงๆแล้วผมว่ามันทำให้มันเป็นอย่างผมเองผมก็เป็นเหมือนเป็นสมาธิสั้นในตัวนะถ้าผมยิ่งเล่นพวกเนี้ยอาการผมจะยิ่งแย่อาการไหนฮะอาการสมาธิสั้นของผมนี่แหละผมเป็น ADHD อ่ะADHD ก็คือเหมือน attention deficit hyper disorder อย่างเงี้ยครับพวกนี้เวลาที่มันเล่นโซเชียลอย่างเงี้ยมันจะยิ่งอาการมันจะยิ่งแย่ลงเพราะมันปกติมันสมาธิสั้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมันยิ่งไปเสพพวกเนี้ยมันก็ยิ่งรู้สึกแบบลอยไปกับตรงนั้นเลยโหครับมือถือพี่แดนนี่ก็คือมี WhatsApp เอาไว้ติดต่องานแล้วก็มีสูตรคณิตศาสตร์ไว้แก้เผื่อวันไหนช่วงไหนเกิดการหื่นกามขึ้นมาก็นั่งแก้มีแอปไปแก้เดี๋ยวให้ดูเชี่ยนั่งฟินน้ำแตกโพอยู่ในหัวตัวเองนะโคตรดีอ่ะพี่บวงผมเอาคำถามผมแล้วพี่บวงคำถามสุดท้ายส่งพี่แดนนี่ไปนอนรอดูนะฮะพี่แดนนี่เคยดูเรื่องโปรตีนเชื้อวัวบ้างไหมครับพวกนี้มันทำงานยังไงเคยสงสัยเรื่องการกินเนื้อมนุษย์เนื้อหมาแล้วเจอเขาบอกว่าเลิกกินกันเพราะความรู้นี้ไม่เคยได้ยินเลยนะผมคือยังไงนี่ผมไม่รู้เรื่องวัวบ้าเยอะนะแต่รู้แค่ว่าอยเขาเข้มอยู่ช่วงหนึ่งเขาจะมีเขาเรียกว่า BSA อะครับ BSA มันก็เกี่ยวกับโบวีนเกี่ยวอะไรกับเชื้อวัวบ้าเนี่ยแหละเวลานำเข้าพวกเปลือกเจลาตินนะฮะแคปซูลนะที่ผมขายอ่ะมันไม่ได้มาจากหมูนะเพราะว่าถ้ามาจากหมูมันจะไม่เป็นฮาลาลผมก็ต้องนำเข้าที่มันมาจากวัวแล้วก็จำได้ว่าอย.เขาก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับไอ้เรื่องเชื้อวัวบ้าเนี่ยทราบแค่นี้แต่ว่าไอ้เรื่องที่มาจากหมาหรืออะไรนี้ผมไม่ทราบครับแล้วก็สุดท้ายนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะพี่บิ๊กทำไมอ่ะคือช่องแชทเขาเรียกร้องมากเลยให้แบบว่ามีการเรทกระเจียวอันนี้คือยังไงจริงๆเรื่องแบบนี้มันเราจะไปผลักดันจะไปฟอร์สให้แขกรับเชิญทุกคนเขามาตอบไม่ได้บางคนเขาก็รู้สึกแบบอึดอัดใจเฮียทำไมคะแนนจูตัวเองอะมันต้องเป็นเรื่องที่ให้เขาแบบว่าเต็มใจนะพี่เนอะของแบบนี้มันไม่ควรจะต้องน้องผมเขาเล่าให้ว่าด็อกเตอร์อะไรมาเลทกับเจียวที่นี่ใช่ไหมด็อกเตอร์อะไรนะที่แกด็อกเตอร์โสพลนะฮะใช่ไหมด็อกเตอร์มาเชิญด็อกเตอร์มาพูดคุยแต่ไม่ได้ถามเรื่องจูกับแกครับแกรุ่นพ่อผมแล้วก็เกิดปีเดียวกันน่ะว่าแกเลทนะเขาบอกแกเลทนะน้องเขาบอกแกเลทนะไม่ได้เลทไม่ได้ถามพี่ไม่ได้ถามใช่ไหมแต่ว่าถ้าคนอื่นเนี่ยแขกรับเชิญคนอื่นเนี่ยมีการเลททุกคนก็ส่วนใหญ่ที่ถ้าเป็นแบบวัยแบบคนเจน Y คุยกันรู้เรื่องก็มีแบบว่าให้คะแนนกันแบบจริงใจบ้างเพราะว่าผมไม่ได้อยากจะมาผลักดันไอ้ค่านิยมชายแท้ที่ชอบมานั่งอวดกับเจ้าโตกันหรอกแต่ว่าเรากำลังพูดถึงความสวยงามพี่คือเล็กมันก็สวยได้เล็กมันก็น่าดูดได้พี่ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะคุยไปในมุมนี้มากกว่าถ้าครับก็แล้วสเกลมันเป็นยังไงแล้วมันมีเรทแล้วเรทขนาดเรทno เราเลยว่าในมุมของความสมบูรณ์และสวยงามในเรื่องของอาร์ติสต์หรือดีไซน์เนี่ยจูเราเนี่ย
เต็ม10เนี่ยความสวยงามมันอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเทียบกับจูที่10คือสวยที่สุดในโลก เห็นแล้วแบบพี่หงุดหงิดอ่ะพี่เห็นแล้วแบบพี่หงุดหงิดตัวเองพี่โกรธตัวเองพี่เห็นนี่แล้วแบบพี่คุ้นคิด พี่โทรไปถามแม่พี่แบบว่านอนไม่หลับอ่ะอันนี้คือ10ส่วนแบบถ้า1ก็คือเชี่ยดูไม่ได้อ่ะดูไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะมันไม่เป็นทรงแล้วอ่ะของพี่เนี่ยอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่จากใจนะผมว่า9เต็ม10แดนนี่ฟิตเว ผ ย์ มว่ามันคือผมว่าแอสเตติกมันสวยมากครับ คือหัวเนี่ยมันบานแล้วก็ลงมามันก็จะเป็นเชฟแบบมันไม่ได้ตรงมันก็เริ่มจากหัวบานแล้วก็เชฟมันก็จะลงมาเหมือนตัววีนิดนึงมันจะลงมาเหมือนตัววีหน่อยใช่แล้วก็ อะไรคือตัววีพี่เดี๋ยวนะ ก็ลงมาแบบนี้ไงลงมาแบบนี้ไง หัวมันบานแล้วก็ลงมาแท่งมันก็จะค่อยๆเรียวลงมาอ๋อเป็นเหมือนไม้เบสบอลก็คือมันจะโคนตอบโคนมันตอบคนอัตราส่วนอาจจะไม่ถึงขนาดกับไม้เบสบอลแต่ว่าคือไอ้ท่อนตรงข้างล่างกับหัวเนี่ยไซส์เนี่ยมันห่างกันประมาณนึงอันนึกภาพออกมันจะมีความเป็นแอสเธติกสูงดอกเห็ดเหมือนดอกเห็ดแล้วมีแบบว่าเบี้ยวไหมหรือว่าตรงสมมาตรผมไม่เบี้ยวผมโค้งขึ้นสวยอย่างนี้9คะแนนนะพี่บวงไอ้เชี่ยโค้งขึ้นเพราะว่าพับเก็บขึ้นเหมือนตอนแบบช้างมันร้องแล้วมันแบบงวงมันโค้งขึ้นใช่อย่างนั้นเลยครับคนที่เอาจูพับเก็บขึ้นเนี่ยแสดงว่าจูไม่ยาวหรือเปล่ามันไม่มีปัญหาตอนแบบว่าใส่กางเกงแล้วหัวมันโผล่แบบถ้าได้มีถ้ามันแข็งมันก็มีปัญหาดิต้องระวังโอ้โหแต่สะดือมันแต่สะดือแล้วแดนนี่ฟิตเวย์นะแบมนี่บิ๊กจะลดทรงนะเชี่ยไม่ได้พูดเล่นอันนี้มันเป็นเชื้อฝรั่งไหมพี่เกี่ยวไหมกับความเป็นลูกครึ่งอเมริกันหรือมันไม่เกี่ยวเพราะเราออกกำลังกายหรือยังไงมันยังไงผมก็เป็นมาตั้งแต่เด็กนะนี่ผมก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามาจากความเป็นลูกครึ่งหรืออะไรก็แล้วผมว่าวันนี้เราคุยกันของปากของคอผมขออนุญาตพี่ขอไอคอนิกแบมฟิตเวย์1 รอบพี่เป็นการลาผู้ชมเดี๋ยวผมลาไปเลยฮะครับแล้วยืนยันคำเดิมครับเพราะพี่ห่วงแม่งโคตรเถื่อนคัดย่าสวัสดีครับขอบคุณครับพี่แดนนี่ขอบคุณพี่บวงขอบคุณมากครับสนุกมากพี่ดีใจที่ได้มีโอกาสรู้จักแล้วผมว่าภายในเร็วๆนี้เดือนนี้ผมจะหาโอกาสเวลาเข้าไปทักทายตัวจริงนะพี่ขอบคุณพี่แดนนี่มากครับขอบมากพี่บวงสวัสดีทุกคนราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ